อย่างที่ได้อู้ไปเนาะญาติโยมบนก็ไปธุระเชียงใหม่แวะเวียนนะผ่านมาร่วมทำบุญก็เป็นบุญเป็นกุศลเนอะอนุโมทนาตะบุญกุศลตานในครั้งนี้เนาะ2 3 4 5ทดสอบ1 2 3 4 2 3 4 5 6 7 8 9ทดสอบ1 22 3 4 5 6 7 8 9ทดสอบเช็ค1 2 2 3 4ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9
เช็ค122 3 4 5 6 7 8 92 3 4 5ตรวจสอบ1 2
ตตานุโมทนาขอบพระคุณครับพ่อแม่สัตธามพี่น้องท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลที่พระศรีสองเมืองตัตตินีนะครับซึ่งต่างคณะสงฆ์ต่างคณะสงฆ์อำเภอเวียงปะเป้าคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ร่วมโดยช่วยกันนะครับในการจัดก่อสร้างลางแผงพระธาตุเจดีย์ขึ้นก็ตามตีพี่น้องหมู่เฮาเราท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบนะครับเพราะฉะนั้นบรรดาพี่น้องท่านทั้งหลายตีได้มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันในครั้งนี้นะครับก็ขอบคุณอนุโมทนาในกุศลและเจตนาของบรรดาพ่อแม่ศรัทธาพี่น้องท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่านนะครับ2 3 4ทดสอบ1 2ทดสอบ
1 2ขอโอกาสกับครูบาอาจารย์เจ้าแล้วก็ขอธรรมสวัสดีกับลูกพระหลานเนนตลอดถึงคฤหัสถ์ญาติโยมผู้ที่มีจิตอาสาช่วยการช่วยงานตั้งครูบาอาจารย์โดยเสริมบุญบารมีร่วมกันเนาะทีมงานของตั้งท่านพระเลขาและก็ท่านเจ้าครูบาเจ้าสมานเนาะประดับประดาความงามวันนี้ก็ลูกพระหลานเนนถ้ามันฮ้อนก็พักยั้งไอ้กำก็ตลอดถึงศรัทธาเนาะที่ได้เดินขึ้นดอยนางแก้วขึ้นมาหลายคณะตั้งแต่ช่วงเจ้ามาร่วมบุญกุศลวันนี้ถือว่าเป็นวันเดือน6เพ็งเดือนเพ็งนี้ก็มีงานบุญหลายที่ตามปกติก็จะมีที่วัดสันกูทองตัวยท่านครูบาท่านเจ้าเพิ่นก็โยงน้ำสารสลงคือเสร็จพิธีในช่วงเจ้าเบตตาบารมีธรรมครูบาท่านเจ้า40,000เพิ่นก็มากำกับกำกาทั้งเพะเนาะคืนนี้ก็จะนอนด้วยกันเนี่ย แล้วก็ครูบาอาจารย์แดมหลายตนหลายองค์ตอนนี้ตุลุงก็ลองมาลองไมค์ก่อนก็เดี๋ยวจะได้ออกรายการที่นี่ ภาคภาษายองพร้อมด้วยอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตะปัญโยเปิดก็มาเข้ากรรมนิมนต์ละหลายวันละมาก่อนเนาะก็เป็นที่ไปที่แปลงเสร็จสับเรียบร้อยเป็นดีเป็นงามเนาะสำหรับแวดฐานพระธาตุเจ้าเจดีย์ในตอนนี้นะประดับประดาดอกไม้สดตามต้นไม้โดยแล้วก็ก็จะมีเอาเตียนมาปัก108 เล่มสถานญาติโยมหรือว่า200ป่ายมั่วเนาะเต่ากับโหวัดจ้ะเพราะว่าจะได้นิมนต์แล้วก็เรียนเชิญครูบาอาจารย์ตลอดถึงญาติโยมได้จุดนะเป็นประธานในการจุดเหมือนกันคู่คนเนาะ อันนี้ก็เป็นนั้นวัฒนธรรมก็ได้ต้องการฟังอย่าง เวลาย่ำถึงแล้วหรอประกาศเนอะรถถ่ายทอดทีมงานของวัดฝ่ายหินขอขยับขยื่นเคลื่อนย้ายกำเนอเพราะว่ารถทางในจะออกเนอะ รถทางในจะออกขอโชเฟอร์สารถีคนขับรถเนอะที่อยู่ทางลุ่มทางบนทางใดก็ดีเพราะว่าตอนนี้พี่นันนิวเพื่อจะขยับรถเปิ้นอยู่ทางในออกมาได้ขอความกรุณาโชเฟอร์ก็เดียวขอให้ท่านขยับขยืดรถของท่านตัวเนาะก็เดียวกันเนอะตัวพี่หนุ่มตุลุงยังแต่งตัวบาเรียบร้อย จะออกรายการเลยดูเดี๋ยวไปใส่
ข
1 2 3 4ตัวพี่หนุ่มเนี่ยตอนนี้พร้อมที่จะออกรายการแล้วมอนิเตอร์ตั้งหลังนั้นหลีน้อยก็ได้เนอะดีเจเดี๋ยวก็ลดเพลงน้อยมอนิเตอร์ตั้งหลังนี่เขาผ่อนน้อยก็ได้วันนี้ตุลุงจะออกรายการกันเนอะเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่จะได้เดี๋ยวกันฟังแผ่นสปอร์ตสักหน่อยก่อนวันนี้ไม่มีเพลงนำรายการ ก็เดี๋ยวไม่มีเพลงนำรายการแต่มีซอขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะตีปึงกราบแนบไต่ไวสาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระตันเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระภิกษุสามเณรเจ้าจุโตนจุองค์กุวัดวาอารามพร้อมถึงสำนักตีผักสงฆ์โดยเนอะขอความเจริญในธรรมเจริญปอน
มายังบรรดาปอออกไม่ออกศรัทธาสาธุชนนักศีลนักบุญทั้งหลายที่ฟังกันอยู่ตั้งบ้านตั้งจองตั้งหอตั้งเฮินเนาะภาคบ่าย3นี่ก็มาพบมาปะกับรายการสารธรรมยามบ่าย ซึ่งก็วันนี้นอกสถานตีเนาะภาคสนามตุลุงจัดอยู่ที่ดอยนางแก้วทำกลางของครูบาอาจารย์ประสงค์องค์สัมมาเนรเป็นปฏิบัติปัดโปตั้งวัดตั้งสถานตีเนาะแปลงดอกแปลงดวงกันหลายสถานนะบางตุนนั่นตุลุงก็มูจักเปิ้นก็มูจักตุลุงวัดตุนี่อู่ภาษาอย่าง อันนี้เป็นภาษายองเนอะยองละปูนวันนี้จัดนอกสถานตีลูกพระละเน้นก็มีหลายศรัทธาญาโยมทั้งหลายเปิดมาแปลงดอกแปลงดงมาปักจอปักตุงปักเตนกันเนาะทีมงานของครูบาสมานวัดป่าแงะก็ดีแล้วก็ท่านประจารเลขาเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าปากกันมากันหนักหลายเนอะขอบคุณเนอะในไมตรีจิตครูบาอาจารย์ได้โจยกันเนาะแล้วก็มาแถมคณะหนึ่งก็ขึ้นไปทางบุญพลเนอะบุญศาลาบุญเนาะเดี๋ยวครูบาเจ้าสีหมื่นจะได้ไปปั้นป้อนก้าอีนะแต่ครูบาเปิดมาพร้อมกับจ่าโยมเอากระถางดอกไม้มาจัดงามเนอะ วันนี้ก็มาพบมาปะกันในวันนี้ก็เป็นวันพัดแล้วกันเนาะ วันพัดตีหยังตี16วันนี้เนาะ17เนาะ17วันนี้เป็นวันสำคัญศีลใหญ่ศีลหลงเป็นวันศีลเดิน6ปิงวันนี้บางพองก็เยี่ยมหันครูบาดอยเขาเองนะก็ครูบาดอยเปิ่นมีงานเนาะทรงน้ำพระธาตุแล้วก็ตั้งประเนนเปิ่นก็ไม่ได้มามีการมีงานจังหวัดเนาะจัดกันภายในสดาญาโยมทั้งหลายเนาะครูบาเจ้าสีหมื่นก็วันนี้เหมือนกันนะวัดสันกู่ทองแต่ว่าเปิ่นก็จัดภายในเสร็จแล้วเปิ่นก็มารวมตังดอยนางแก้วหมอนภาษี2 เมืองวันนี้ก็จะนอนด้วยกันเนี่ยนะสดาญาโยมเนาะนอนกันหลายก็หลายตุนจงตอนเจ้าก็มีญาติโยมเนาะเปิ่นมาถวายภัตตาหารเจ้าข้าวต้มก้าจังหันต่างๆพี่น้องต่างปางน้ำทุที่เปิ่นอยู่ไก่เนี่ยคุณลาวบอง หลายๆตีแหลต่างก็ต้องขอบคุณนะกองทัพเดินด้วยท้องฉะนั้นก็เป็นวันศีลใหญ่ศีลหลงด้วยเดิน6ปิงมีหลายวัดเนาะวัดพระธาตุเจ้าดอยตุงกับวันนี้เด้องานสงน้ำพระธาตุเปิ่นนะงานสงน้ำพระธาตุหลายวัดหลายว่าสายตั้งงานตั้งเมืองลีก็ที่วัดบ้านปางนะตำบลศรีวิชัยอำเภอลีปดมาตังลุมมีก็มีอำเภอบ้านห้องก็มีวัดของห้วยการวัดห้วยการพระครูสิริสุตตาภิรัตน์มาดังนี้ก็จะเป็นวัดป่ารกฟ้า วัดป่ารกฟ้านี้ก็โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสุนทรปัญญารัตน์อันนี้ก็เป็นครูบาอาจารย์ตุลุงน้ำตุนหนึ่งนะเป็นพิจเจ้าคณะตำบลหนองยวงนะวัดป่ารกฟ้าโพดมาต่างนี้ก็วัดดงเหนือเวียงหนองหล่องเหมือนกันเนอะตำบลวังผางโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูกันตะสุตานุกิจอาจารย์มหาเสนอเนาะพดมาตังพี่ล้อพดมาตังวัดสิริมังคลาจารย์วัดสายของหลวงปู่ทองเฮาเนาะโดยท่านเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูธรรมธรปัทวนอาภโยก็วันนี้เหมือนกันโอ้หลายเนอะ6ปิงนี่นะพดไปตังเมืองฝางก็วัดเทพอำนวยเนาะแล้วก็หลายตีหลายต่างวันนี้ก็เป็นวันมงคลศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็กินทานกันไปเนาะในท่านาติวาถึงเวลาประเพณีสงน้ำพระธาตุก้าอีนะจัดกันไปในก็มีศรัทธาก็มาสนับสนุนส่งเสริมกันเหมือนกับตีมอนภาษี2 เมืองนี่ได้จัดกันมาเนี่ยเกือบ2 ปีแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเกือบ2 ปีเพราะว่าตั้งแต่เปิ้นแปลงหนตั้ง4 เลนนะดูรถพองก็เสี่ยงไปเป็นกั้นนะ
เดี๋ยวนี้ก็เป็นบริบูรณ์ดีก็จะยินดีต้อนรับเนอบรรดาศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทั้งบ้านต่างจองนะหลายบ้านหลายจองหลายตำบลอำเภอจังหวัดนะที่เพิ่นจะมาโฮมกินโฮมทานกันในวันนี้เป็นต้นไปวันนี้นะถือไปก็เป็นวันห่างบรรดาเด้อเนาะ โดยเฉพาะก็พระเนรเฮานี่โดยการควบคุมดูแลจากท่านพระอาจารย์พระเลขาเฮาท่านครูบาสมานเนาะได้ช่วยกันพอก้อยดูแลแล้วก็ชงเจ้าก็จุดเจ้าเฮาเนี่ยนะได้ช่วยกันยกโต๊ะยกตังกัน ตังเก้าอี้ใหม่เนี่ยมาตั้งนอกแล้วก็ตั้งปางตั้งปุณนะก็จะเป็นตีฉันเพนเนาะครูบาอาจารย์กันต่อไปโดยอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเป็นพิ้นแม่งานอย่างตุ้ลุงได้กึศถึงอ่ะ จะเยี่ยอย่างต่อเนี่ยเดี๋ยวก็จะรับไว้นะก็เดี๋ยวก็เอาเดี๋ยวไปตอนนั้นไปตอนนั้นแจกจ่ายงานเนาะแสดงมันต้องมีแม่งานเนาะมีแม่งานก็งานของเขาสำเร็จลุล่วงไปโดยดีต้องอาศัยแล้ววันพุกนี้เป็นวันที่18เนอะสถาญาติโยมทั้งหลายก็จะเป็นวันเริ่มงานแล้วนะตั้งแต่18 นาฬิกาเป็นต้นไปนี่ก็จะมีงานเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันแล้วครูบามหาเถระเพิ่นก็จะมีประสงค์เป็นพระมหาเถราจารย์นางอธิษฐานจิตนางปกปุกเสกแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็จะได้สวดมนต์ตันสวดมนต์ตันเนี่ยมันดึงตันตีตันติ๊กเนอะสถานเนอะตีเฮามันได้นะนักเลิศที่เฮาได้การตุลุงเดี๋ยวเขาล้มพิธีนี่ก็ยังแควนหน่อยยุคในสมัยนี่มันมีผ่าแมทเอาสวดได้มันได้มั่วเจริญพรโยมเนอะโยมพันนิตาพรหมมินพร้อมกับคณะมาแล้วนะเจริญพรขืนตังบุญเนอะตุลุงก็ออกรายการตัวแล้วก็ตักตายตัว เจริญพรเนอะเจ้าเอาวางนี่ก่อนก็ได้เนาะอันนี้ก็ทางแม่ครูมีไหนก็เดี๋ยวก็มาต้อนรับเจริญพรเจ้าโอ้ขอบคุณหลายๆเนอะนะนะแจกปิ้นอย่างไปอย่างเนาะโอ้วันนี้ก็เปิดมาลมขอบคุณพระครูอยู่บนมั้งกะเดี๋ยวไปเกณฑ์บนมาเนาะไปเกณฑ์บนมาแม่ครูมาช่วยเปิ้ลนิกรรมนะเปิ้ลก็จะได้เก็บเป็นอย่างบางอย่างช่วยกันเก็บเอามาร่วมแล้วเขาก็เอาก็ขออนุโมทนากับสถานนักศีลนักบุญสาธุชนญาติโยมทั้งหลายที่เปิ้นมาโฮมบุญกุศลด้วยกันเนาะตั้งบุญนั้นก็มาปิ้นคณะกำลังขึ้นดอยมาแถมก็มี นั่นก็งานนี้บางทีนี่ก็มันมีไผปิ้นเจ้าภาพนะมีตึงลมหมูไผปิ้นเจ้าอาวาสก็ปิ้นตึงมดไหนตุลุงดอยวานะปิ้นตึงมดมันจะตีวัดมีกรรมการยังสักอย่างนะช่วยกันเป็นงานหนาหมูมากำมาจูกันเนาะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสายบุญวันพุกวันฮือเนี่ยก็จะมากันหลักกันหลายสายบุญสายกุศลที่เพิ่นจะเอารถตู่กันมาตั้งเมืองเป่าเมืองฝางตั้งเขตอำเภอจอมต้องดอยหล่อเวียงน้องหล่องเมืองลี่นี่นะตั้งองค์ขลงในเมืองโดยแล้วก็ตั้งสายตั้งปุนตัวเนอตั้งอำเภอเมืองอำเภอแมทาตั้งแม่ครูทองคำที่วงคำเสาหินเขาตั้งปุนโดยตั้งปอบุญธรรมชัยกาตั้งหมูเปิงเนี่ยมันว่ามาสามกันหลด2 กันหลดกันเนาะ2 กันหลดตู่นะก็มากันทยอยกันมานะสดาญาโยมเนาะอันนี้ยังอันนี้เอาไว้เกินยังในถวายเดี๋ยวรอมันขึ้นบนเนาะท่านพระครูเนาะเดี๋ยวรอสักกรรมจะนั่นจะได้ญาติโยมเด้อดีมาใหม่ก็ดีจะขึ้นไปกราบไปไหวภาษี2 เมืองเปิ้นติดคำงามซะนะเด้อแต่ติดคำงามขนาดนะจะนั่นก็ไปพอไปก้อยกันได้โอ้ตุลุงวันนี้ก็ผักสนามถึงเยี่ยนมันจะมีสมาธินะ
แล้วจางอู่มยั่งเนี่ยก็เดี๋ยวจะคือทันมหามาปีน ตุลุงนี่พักสนามนี่มันปอตะหือนะมันไม่นิ่งจิตมันไม่นิ่ง ต่อไปจะเล่าเรื่องอันนี้ก่อนเนาะสดาเนาะวันนี้ขอเสนอเรื่องมิตรแท้เนี่ยไม่แพ้ใจมิตรแท้อย่างเดียวมิตรแท้สี่มิตรนี่สี่มิตรแท้มีสี่พิจารณาบอกไอ้โยมคืนไปทั้งบุญใดนะโยมเด้อโยมที่มาใหม่ก็ดี เครื่องเสียงนานดิวเหนียวเสียงโมนลืมเสียงตัวเก่ากรรมเดียวจะอู่เริงมิตรแท้สี่คือสี่เปิลตายนะเปิลตายเปิลปิ้นเปิลตีคอยจวยเหลือเปิลอย่างจริงใจจริงใจโดยบ่หวังสิ่งใดมาปิ้นผลตอบแทนเนอะปิ้นมิตรเกี่ยวสหายคำตีวางดีมีสิ่งดีๆนะที่ทำด้วยความจริงใจนะที่ความจริงใจมีอย่างพ้องขอหนึ่งเนี่ยขอหนึ่งในก็มิตรอุปการะมิตรอุปการะก็คือคุ้มครองคอยคุ้มครองป้องกันเปิลตีเปิลของตนทั้งปิ้นตีปึงของเปิลได้นะและก็เปิลตีปึงได้ป้องกันยังพองป้องกันเปิลตีผู้ที่ประมาทถ้าเปิลที่ประมาทเฮาก็ตักเตือนนะแล้วก็ป้องกันทรัพย์สมบัติของเปิลที่ประมาท เปิลที่ประมาทก็กินง่ายใจโอ้ยนะประมาทแล้วก็จะได้ตักเตือนนี่นะแล้วก็เมื่อมีภัยนะเมื่อมีภัยก็ปิ้นตีปึงพำนักใดนะมันจะว่าปุตตูเป็นหลุมตีกันเนี่ยเป็นหลุมตีหนีคนเดียวไว้นะมันใจแล้วก็เมื่อมีทุละก็จวยออกสับเกินกว่าที่ออกปากอันมีมีอย่างจะได้ออกเรื่อยๆนะถ้าคือร้อยเนิ่นจริงๆออกร้อยปลายนะแม่แต่ชีวิตก็ยังสละได้นี่อันนี้มิตรที่หนึ่งนะมิตรอุปการะข้อที่สองเนอะญาติโยมทั้งหลายข้อที่สองมิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ไม่ใช่สมาเนอะมิตรร่วมสุขร่วมทุกข์มันประมานะอยู่อย่างพอดีอายย่ะคุณผอตุลุงจะร้ายทางนอกเนี่ยเขาอายไม่ใช่เหรอ มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์เปิลสนิทมิตรหรือญาติมิตรนะได้วางใจกันคอยจอยเหลือเกิดกูลนะบอกความลับแก่เปิลก็คือต่างฝ่ายต่างเผยความลับของกันและกันคือเปิลได้ฟังนะคือเปิดอกเผยความในจิตในใจคือการฟังถ้าความลับนั้นมีจุดอ่อนหรือว่าปิ้นปุ้มด่อยก็จวยแก้ไขแล้วก็ปิ้นการความไว้วางใจซึ่งกันและกันโดยนี่แล้วก็ปิดความลับนะไม่เปิดวอห้าปิดความลับของเปิลบ่หือคนอื่นหู้นี่แล้วก็ไม่ทิ้งยามวิบัติเนี่ยไปละวางกันยามวิบัติเวลาว่ายามวิบัติอย่างได้อย่างหนึ่งมาก็จอยเหลือเฟื่อไฟเมื่อเวลาที่ว่าเปิลตกตุกได้ยากคอยจอยเหลือบัลละทิ้งนะบัลละทิ้งแม่ชีวิตก็อาจจะแทนได้โทษใครแก่ไปกันแทนใดนะอันนี้เป็นข้อที่สองเนอะสดาญาโยมทั้งหลายนะข้อที่สองต่อไปเป็นข้อที่สามมิตรแนะนำประโยชน์นี่มิตรแนะนำประโยชน์เปิลตีคอยแนะนำแต่ก่อนในทางที่ดีมีลักษณะเหมือนครูนี่เหมือนครูห้ามไม่ให้ทำชั่วแนะนำทำแต่ความดีอันนี้ข้อที่สามเนอะนะมิตรแนะนำประโยชน์เนาะแล้วก็ทำให้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเนี่ยทำแต่สิ่งที่บ่เคยทำนะแสดงบอกไปสู่เป็นว่าบอกไปสู่อนาคตอันสดใสนี่เพื่อนประเภทสหายเป็นว่า
เพิ่นประเภทสหายมีลักษณะปัญญานะเปิ้นของเขานี่มีลักษณะที่มีปัญญานะสดาอย่าชมทั้งหลายต่อไปปิ้นข้อที่สี่นี่ข้อที่สี่อันนี้มิตรแท้นะถือว่ามิตรแท้มิตรมีความรักใคร่นี่มิตรมีความรักใคร่ก็ได้แก่เปิ้นประเภทสหายมีลักษณะสำคัญสี่ประการคือตุกก็ตุกโดยนี่แปลว่าบ่ยินดีในความบ่ยินดีโดยความเสื่อมของเปิ่นเนี่ยสุขก็สุขโดยเนี่ยยินดีในความเจริญของเปิ่นโดยแล้วก็โตเถงปู่ติมาติเตียนเปิ่นก็คือหมายถึงว่าเมื่อหันคนอื่นติเตียนเปิ่นของเฮาเพราะว่าจะต่อหน้าหรือรับหลังก็ตามเถอะนะก็จวยอู่จ๋าจี้แจงหือเปิ้นเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยเปิดบ่หือเปิ้นเสียหายรับรองคุณอู่สรรเสริญเปิ้นเนี่ยอู่สรรเสริญเปิ้นเหมือนหมายถึงเมื่อถึงคุณอู่จ๋าชมเชยเปิ้นก็อู่จ๋าสนับสนุนด้วยนี่อันนี้นะจะได้เนาะข้อที่สี่นี่นะมิตรแต่สี่อย่างจบลงไปซะนะต่อไปจะเป็นมิตรเทียมนะมิตรบาดแต้นะมิตรปอกหลอกข้อที่หนึ่งก่อนแม่เนาะมิตรปลอกลอกมิตรปอกหลอกนะเป็นคุณพระเพตีบัจใจมิตรแต่แสดงตัวว่าเป็นมิตรนะว่าเป็นเพลินคิงนะกะเวลาเปิ้นหลุมตีกันมันหนีตัวหลอดก่อนเนี่ยมันจะบัดช่วยกันแต่ซึ่งหวังผลประโยชน์จากคุณตีครบตัวเนี่ยสมมติว่าเปิ้นมีเงินมีคำมีงานทำเปิ้นได้ตกตีดีแต่งไปเป็นมิตรเปิ้นนี่นะเนาะคิดเอาแต่ฝ่ายเดียวนี่มิตรอย่างนี้นะมิตรอย่างอี้ใจมันได้คิดเอาแต่ฝ่ายเดียวเวลาเป็นคุณตีเซน้อยแต่คิดจะเอาหนักอะไรกำให้หนัก แล้วก็เมื่อมีภัยแก่ตัวบ่ยอมช่วยเหลือไผเนี่ยไม่ยอมช่วยเหลือใครแต่เมื่อประสบปัญหาจึงแก่งมาแสดงตัวเป็นมิตรนี่นะบินคุ้นคบเปินเพราะหันแก่ประโยชน์ตัวของตัวเองเนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเอ้ยมิตรปอกหลอกมิตรบัดแต้ก็คือมิตรปอกหลอกต่อไปสองเนอะข้อที่สองมิตรดีแต่พูดมีกะอู่ได้นะนี่นะอู่ในสิ่งที่บ่ปินประโยชน์จะนะบ่ปินประโยชน์สักอย่างเนี่ยเก็บเอาของตีลงแล้วมาปราศัยมาอู่คือคุณกรรมบะเก่าเพราะว่านุงผ้าตุ่มผ้าลายม้าเห่าคุณกรรมขี้เก่าคือคุณมาพิษกันเนาะคือพวกที่คอยเล็กล่องความสนใจนะเล็กล่องความสนใจส่วนใหญ่แล้วจะเอาเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตมาอู่สมัยมันก่อนนะบ่เฮ้ยเอาเรื่องเก่ากินเขากันมีหาตายแล้วไงเดี๋ยววายไปเลยอ่างเอาของที่ยังแบบมีมาปาใสยังมีมาปาใสเนาะคือพวกตีสอบอู่ในเรื่องของอนาคตอู่ในทำนองการพยากรณ์ทำโตเป็นผู้รอบลู่สงเคราะห์โดยสิ่งที่หาประโยชน์บ่ได้หาประโยชน์บ่ได้ในสิ่งที่บ่มีประโยชน์ออกปากปึงบ่ได้นะเมื่อเปิ้นต้องการปึงเพราะมีความเดือดร้อนบางอย่างก็บ่ายเบียงบ่รับผู้นะเนาะแม่ครูเอาอันนั้นไปอันนั้นนี่เปิ้นเอามาหอมเปิ้นมีน้ำผึ้งน้ำอ้อยเปิ้นเอามาหอมเอาไว้ไปเปาะหมูหมดดูทันใดก็ดีว่าออกรายการได้แต่สุมาเนาะอันนั้นเป็นอันของที่เปิ้นจะเอาโกดขอติบเนาะเปิ้นเอามาหอมพี่น้องบันทิว่าต้องเอาขี่รถเครื่องมาโอ้ใจถึงขี่รถเครื่องมาแล้วเอาใส่ใต้รถมาไปเพราะมาหอมดำร้อยขอบคุณพี่น้องบันทิเนอะ
ถึงไหนแล้วข้อที่สามคนหัวประจบนี่มันเป็นอย่างไรคนหัวประจบปินคุ้นตีคอยตามใจเปินว่ะนะเปินปินผู้นำส่วนตัวในปินผู้ตามการเปินวามอย่างก็ดีหมดอ่ะแต่แม่นะแม่ยังเปินวานะเนี่ยเพราะหวังผลประโยชน์เรียกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเปินวาอย่างก็คอยตามมันคนหัวประจบเนี่ยจะทำเปินจะทำชั่วก็แต่ก็ดีเนี่ยเปินจะทำดีก็ดีอันใดก็ดีไปหมดอ่ะหลวงพอดีอะครับตัวโอ้ยฝนตกแต่ว่าในลมแห้งขนาดต้นลำไยแม่ฮักไป3 ต้นดีกันกูบาไหนม่วงกูบาดีตอนหน้าก็เก่าสรรเสริญนี่ถ้ารับหลังก่อนนินตาเปินอันนี้คนหัวประจบมันนี่บดีนะข้อที่3ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายข้อที่4นู่แต้มข้อเดียวเนี่ยท่านมหานู่ชักชวนคนชักชวนในทางฉิบหายนี่คบเปินคบฝูงเปิดอาศัยเปินปิ้นเคืองมือหาความสุขสนุกเพลินนี่จักโยนเปินดื่มไอดื่มน้ำเมาในตังเฮาว่าไอขับไปตังเมืองฝังตังไม่อายเพราะไอเวิงก็แต้กันเนาะก็มันเมามาในบ่รู้มันถูกขึ้นได้เวิงหมดอ่ะพอเล่งนรงว่าเนี่ยตอนนี้เขาว่าไอเวิงว่าตุลุงชักชวนนะเป็นว่าชักชวนดื่มน้ำเมาสุราแล้วก็เมลัยเนี่ยปิ้นตีตั้งแห่งความประมาทนะชักชวนเที่ยวกลางคืนชักชวนมัวเมาในการหลิ่นชักชวนหลิ่นการพนันเนี่ยโอ้อันนี้นี่ลำบากเนอะศรัทธาญาติโยมแต่ว่าหลิ่นการพนันนะการพนันเนี่ยมันถึงบดีสักอย่างความเหลือนั้นเป็นตาหัวร้อยเป็น60เนี่ยจ้ะโอ้ขอบคุณเนอะมาติ๊กฟังไผ่พระครูอย่างเดี๋ยวตุลุงคนนึกว่าคือตุลุงเนี่ยไม่ใช่ตุลุงมีแล้วเนาะอันนี้อย่างพระครูเดี๋ยวก่อนโมเฮขนาดอย่างมั้งเนาะนั่นเดี๋ยวเพื่อจะมานอนเมื่อใดเกมปะหุ่มไว้หน่อยแม่ครูเนอะ8 คูณกันนะดูมันจะหนาวเหรอเนาะพอหนาวจะโอเคได้เลยคณะแห่จะมานอนใน4 คูณคณะตัดสินจากเชียงใหม่นะจะมานอนวันนี้อบอุ่นเนอะอบอุ่นวันนี้คุณมานอนหลายเฮ้ยตอนนี้เมตตาพระเมตธรรมครูบาอาจารย์มาทำแล้วใบสานะครับเด้อครูบาเด้อใบสาขึ้นนบุญดูเอาหมากเอาปูมาจะหลายเนี่ยขันตังกันเนาะใบสาครับแน่เอาโคกแฟนตาสไปร์เมโลคล่องคลอชื่นใจเอาแจกนะมั้งฮอตตองเนี่ยไม่ใส่luônเลยอ่ะเกณฑ์นี่เดี๋ยวเอาแจกกันเนาะชาโอ้ไม่ถึงฉลามไม่ถึงเอ็มลอยไม่ถึงโสมดูหลายอย่างตุลุงมาเนี่ยละตัวปี1เจ้าหมูมะเนี่ยงาดำแล้วดูนุกเข่าได้ปูลายต่อแต่เอางามาตุ๊กตันใดก็เดียวมาหรอเอางามาแล้วงานุกเข่าแม่อยู่บ้านไหนแม่อยู่บ้านไหนแม่อยู่บ้านไหนอยู่บ้านหมอเนาะโอ้ขึ้นแล้วนี่ก็บ้านหมอโอ้ใบสาหลวงพ่อครับใบสานิมนต์เลยครับเนาะนิมนต์โอ้ครูบาอาจารย์เป็นมากันหลายเนาะแม่ครูเดี๋ยวเก็บตัวนี้กันเด้ออันนี้เดี๋ยวเก็บงาเป็นไว้ครับเอาเตปุ่นเนาะจะเอาปอนมาเอาเนาะเอาหอมนั่นนี่โอ้มอกันโอ้งานุกเข่าก็เดียวเอาหมอแม่ครูเก็บเนาะโอ้จดชื่อเอ๊กแม่อุไรอยู่บ้านไหน
มาหอมงานิ้มใจนิ้มใจนิ้มใจเถอะอันนี้ทั้งพาครูนะเอามาทำแล้วโคขันตังมาแล้วเอาขึ้นไปบุญเนาะโคขันตังก่อนจะได้คือท่านมหามาอุดต่อตุลุงจะเปิดสายสังหาสายเนอะพี่น้องทั้งบ้านฟังกันอยู่เมืองฝางฟังอยู่ก่อกระเดียวตุลุงจะลองฟังเสียงพี่น้องทั้งบ้านฟังอยู่ก่อราตรีนี้ยังยาวไกลตั้งแต่วันพุธในวันคำเนอะตั้งองค์ขลงในเมืองเนี่ยนะแต่ได้ความเมตตาจากท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจเปิ้นได้มอบหมายถวายเวลาแล้วก็ถ่ายทอดเสียงตลอดเนาะตึงภาคกลางวันและภาคกลางคืนฉะนั้นเราขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจนะวัดฝายหินทีมงานก็เปิดก่อนนำโดยตุปิหนุ่มก็มาแล้ว ลูกเนนนัดได้มาว่ากักโตรู้บิดเสียดายเป็นกักโตฉะนั้นก็วันนี้ก็พระจะโทรมาก็089 955 6506 โทรกันเข้ามาเนาะแม่จะห้อมกะไม่ใช่กะจกขยันจะห้อมกะจะห้อมยอดถาดเต็มแล้วแม่จืมยังจะห้อมตัวใด2โอ้ครูบา40,000กะตุลุงไปหูเริงยังเนาะเดี๋ยวไปดูครูบา40,000ให้จองพระพุทธรูปจะตั้งใบปันมันแหลกตุลุงมินิ20 บาทเจริญปอนแม่อยู่ไหนรักการแม่สาวเจริญปอนแม่อยู่ไหนเจ้าเจริญปอนนมัสการเจ้าฟังอยู่เด้อเจ้าฟังอยู่เนาะเป็นฝนเป็นลมก่อนนี่มีฝนตอนนี้เป่งเรื่องเนอะอุ้ยตั้งมองฝังนี่มืดทึบแต่เมืองฝังตกเนาะฝนกำลังมาเจ้าฟังอยู่นะเจ้าเพื่อกำลังใจนะเจ้าโอ้อันนี้แม่จันสมกะโอ้พักสนามนี่จับใจความเสียงบ้าขดายเนี่ยขอโทษด้วยนึกน่ากะโอ้จับขอบคุณเนอะขอบคุณนึกเจ้ากำลังใจนะเจ้านมัสการเจ้าโอ้ขอบคุณสาธุแม่จันสมเนอะหลังกาดแม่สาวเอาเจริญปอนกราบไหว้ตาครับหลวงลุงโอ้สามเณรเอารักปัญโยนันไหวสาครับนิมนต์ครับโอ้คนฟังอยู่เนาะมิตรแท้ถ้าเป็นมิตรแท้กันก็ดีถ้าเป็นมิตรเทียมก็ยุ่งเนาะครับเนาะหลวงลุงเนาะวันนี้เปิ้นก็วันนี้เริ่มเนาะวันนี้ลองไฟได้เนาะวันนี้ครับวันนี้ลองไฟครับวันนี้ลองไฟวันนะครับวันคือว่าวันที่19ว่าผมจะขึ้นไปโอ้ดีกะ19ป้ากันครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้มีงานขาวดำเนาะครับก็ทีว่าจะไปปลูกงานขาวดำสมาขวางเพื่อจะเสียวันพรุ่งครับปักไปปากกันเนาะครับเนาะไปปักกัน19เนาะครับผมสาธุครับเนาะสามเณรเอารักปัญโยนันเนี่ยตั้งปูนรอตั้งงานหอมบุญฟังอยู่เจริญปอนนมัสการไหนมาของอันทุกไอ้นันนุ่งอยู่ห้านกะอันนุ่งนั้นอยู่ไหนอยู่วัดไผ่หินเนี่ยใครมาวัดไผ่หินฝากเหรียญมาสักหลังมอเนาะหลังมอเอาปัจจัยฝากเข้าไปได้กะก็ได้5-6 เหรียญขอบคุณไปนานเด้อวันนั้นฟังประดิษฐ์เบิร์ก็จะถ่ายทอดไปถึงวันนะบุญก็เป็นสวดมนต์แหลมเนาะแม่ไอ้ถ้าปลูกเสกแล้วลำบากพี่นันลงมาขนาดแล้วติดต่อก็ปินอันตุปิหนุ่มเนาะครับสาธุวิศวะก็ได้ได้สำหรับรายจือที่หอมตุลุงมานั่นนะพวกเจ้าก็น่าจะประกาศนะแต่เจ้าตุลุงเจริญปอนแม่อยู่ไหนมันดงดีน้ำรัดกระจ่าแม่ดงดีบ้านน้ำลัดเนาะฟังเจ้าแล้วเนาะชัดเจนดีเนาะแม่เจ้า
ดีแล้วดีแล้วขอบคุณหลายๆเนอะแม่ดวงดีเนอะดวงดีสมชื่อจ้าสาธุสาธุแม่ดวงดีบ้านน้ำเล็ดน้ำลัดเนาะเจริญปอนเจ้าตุลุงอยู่ตั้งแม่พันนะเจ้าฟังอยู่เนอะฝนก็จะตกก็อันตุลุงไงฟ้าห้องนะตกดีตกงามตกดีตกงามเนาะเจ้าปุ้นบัดตกกับเจ้าตอนนี้มีฟาร์มได้นั่นตกเหรอเจ้ายินดีหลายๆเนอะเจ้ากับไอ้สาเจ้าที่ถูกประตูเจ้า0899556506เข้ามาใหม่เนอะตุลุงบันนังนี่แหละก็เดี๋ยวจะสัมภาษณ์มาก่อนเจริญปอนไว้สาตุลุงโยมแม่อยู่ตั้งใดตกเนอะโอ้แม่บุญนะเจ้าแม่บุญกกาดกล่อมเนาะจัดเจนดีนะเจ้าจัดเจนดีเนาะสาธุสาธุเนอะฟังทุกวันเจ้าบุตรก็ฟังทั้งได้สาธุสาธุโทษทีมงานเนาะทีมงานของงานคุณโยมพิสมัยเจริญปอนเจ้าไว้สาเจ้าตุลุงจากเวียงป่าเป่าเจ้าแม่จันก็แม่กันธนีเจ้าแม่กันธนีโอ้เป้ามาแล้วเป้ามาขันแนงนะดูวันถูกจะขึ้นไปนอนตัวนะเจ้ามาเริ่มพุป้ากันด้วยเจ้าไปผูกจะพุป้ากันอยู่เจ้าอันนี้ท่านมหาจดไว้แล้วแม่บัวจิ๋นเนาะนรสิงห์พร้อมด้วยขอบโคนตำบุญดอยแก้ว12ปราณีนรสิงห์8มีนาคมนะทำบุญไปเรียบร้อยเนาะขอบคุณเนาะสาธุสาธุใส่หันเลยก็เดี๋ยวก็ท่านมหาจะได้มาต่อตุลุงเลยเนาะเอาละทักทายมือพอก่อนถึงจะปักกันถึงวันเดี๋ยวตุลุงมาหน่อยแนะนำตัวหน่อยเพิ่นได้มาแล้วเดี๋ยวท่านมหาก็จะได้มาต่อนะท่านตุลุงอยู่วัดไหนอีกน้องนิมนต์นะครับครับผมอยู่ที่สำนักสงฆ์ปางน้ำทุนะครับก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาแวะเยี่ยมเยือนนะครับที่พระเจ้าสีสองเมืองวันนี้ตะกี้ก็ไปกิจธุระนะไปติดธุระกิจนิมนต์ที่วัดแม่หวานพอดีก็วันนี้เป็นวันเดือน6 เพ็งนะครับคนเมืองเฮาเพิ่นบอกว่าเดือน6 เพ็งเพราะว่าแต่ละที่แต่ละต่างนั้นเพิ่นก็มีการส่งน้ำพระธาตุนะมีการส่งน้ำพระธาตุกันแต่ละที่ละต่างแต่ก็บ่เหมือนกันนะบางครั้งก็เดือน8พ่องเดือน7พ่องนะก็จะมีการส่งน้ำพระธาตุกันในช่วงนี้กันตลอดนะพอจะอ่านก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสดีนะที่ได้มาเยี่ยมเยือนท่านมหาสมชาติแล้วก็ตุลุงยองนะอันนี้ก็รู้จักกันดีก็เลยมาแวะเยี่ยมเยือนนะวันนี้เป็นวันพระวันศีลนะฮะเพื่อนบอกว่าเพื่อนบอกว่ามีคำข้าวเป็นไว้หล่อตุลุงยองเพื่อนว่าวันพระวันศีลนะกินตาลยาละสละซับได้ปอกวนนะบุญเก่ามากำจำได้กึดหวนตึงมดตึงมวลเพราะบุญช่วยสร้างปีเดือนเปลี่ยนผันอย่ามัวแต่อ้างการงานโป่งวางพ่องเตอะเพราะปีเดือนวันมันเหลือบ่เยอะรีบสร้างบุญไว้เตอะนาแล้วจะผิดพลาดประมาทลาสาไผไหนจักมาช่วยเฮานั้นได้นะอันนี้เป็นคำข้าวนะครับท่านมหากล่าวแต่ถ้าใส่ทำนองนี่จะเป็นข้าวจอยเนาะจอยสักหน่อยดีว่ะได้เนาะวันพระวันศีลกินตาลยาละสละซับได้ปอกวนบุญเก่ามากำจำได้กึดหวนตึงหมดตึงมวนเพราะบุญโจยสร้างปีเดือนเปลี่ยนผ่านอย่ามัวแต่อ้างการงานปุ่งวางพ่องเตอะเพราะปีเดือนวันมันเหลือบ่เยอะรีบสร้างบุญไว้เตอะนาแล้วจะผิดพลาด
ประมาทลาสาภายในจักมาช่วยเฮานั้นได้ภายในจักมาช่วยเฮานั้นได้กว่าจะหูคิงก็ยังว่านั่นเนาะครับท่านมหา ครับเอาละครับขอคืนไม้ให้ท่านมหานะฮะอุตจ่าต่อครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับโอ้หลวงป่ออยู่ใกล้นี่นะอยู่ปังน้ำทุนี่ก็มาแอวหากันถึงวันแต่ว่าก็มาวันนี้ก็มาใจแหมก่อไผ่บ่มาแอวหา เข้ารายการแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก่อนน้อมไว้สาก่อนเนอะขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้า3ประการน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันต์เจ้าอริยสงฆ์เจ้าจุตนจุองค์ได้แผ่ปารมีมาปกเก่าเกษาปกห่มหักษายังครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระเปื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ปกห่มหักษาอย่างศรัทธาสาธุชนคนเฒ่าคนแก่อีป่ออีแม่ตลอดถึงลูกหลานญาติกาวงวานครอบครัวคลื่นสีขาวพี่น้องหมู่เฮาจุผู้จุคนที่สนใจใฝ่ในธรรมสนใจใฝ่ในการสร้างกองบุญกองกุศลเอาแล้วพบกันวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันดีๆของพี่น้องหมู่เฮาของศรัทธาเจ้าข้าทั้งหลายที่ได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันในภาวะที่เกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นในบ้านในเมืองของเฮาโดยเฉพาะโรคระบาดเนาะศรัทธาทั้งหลายโควิด -19 เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่ครูบาอาจารย์จะมาขึ้นล่ำตำสร้างที่นี่แล้วก็ปรึกษาหารือกันตั้งแต่แรกว่าจะเนี้ยจะใดดีจะยุดจะยั้งงดเว้นไปก่อนดีก็จะหรือว่าในเมื่อตั้งใจแล้วก็สืบกำกึดยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธานำพาประชาชนตามอุดมคติที่ครูบาอาจารย์แต่ก่อนเก่าเปิ่นกึดร่ำตำสร้างไว้ก็จะทยอยกันเนี้ยไปดีก่อนสุดท้ายครูบาอาจารย์เปิ่นก็มีความเห็นตกลงกันว่าในเมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันก็เกิดของมันไปโรคระบาดมันก็เกิดของมันไปบุญกุศลเขาก็จะต้องสร้างกันไปเป็นกำลังใจให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเปิ่นได้สร้างสมปุญญาบารมีถ้ายิ่งมีปัญหาอย่างเฮาบ่ขึ้นบ่สร้างบ่เนี้ยอย่างกันก็จะซ้ำให้กันนะสุดท้ายเปิ่นก็เลยปากันมายกมาร่างมาสร้างมาแปลงที่นี่ศรัทธาก็เริ่มกันตั้งแต่เดือนประมาณเดือนนี้ละเนาะในปีที่ผ่านมาเหมือนประมาณเดือนมีนานี่ละที่อาตมาได้มาร่วมงานกับครูบาอาจารย์ตอนนั้นศรัทธาที่ว่าเริ่มงานก็หมายความว่าเริ่มจากการรื้อถอนเนาะรื้อถอนส่วนที่เป็นศาลาส่วนที่เป็นศาลาพระเจ้าสีสองเมืองซึ่งอยู่ที่ตอนนี้ก็คืออยู่ตรงบริเวณที่เปิ่นสร้างพระราชสีสีสองเมืองนี่เองหรือศาลาย้ายพระเจ้ามาประดิษฐานบริเวณศาลาใหม่ที่เปิ่นสร้างขึ้นในจุดที่จะสร้างพระธาตุเจดีย์ในสมัยก่อนแต่ก็บ่ได้สร้างสกรรมละไว้ห้างไว้นี่ร้างไว้นี่เนาะก็เลยเอาบริเวณเก่าเดิมที่จะแปลงพระเจดีย์นั้นเนาะเปิ่นก็เพี้ยวพัดปัดกวาดกันเรียบร้อยแล้วเอามาแปลงศาลาเหียศาลาก็ยกร่างสร้างแปลงกันจดเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยประดิษฐานพระเจ้าพระพุทธรูปสีสองเมืองเป็นที่เรียบร้อยศรัทธาเจ้าข้าหมู่เฮาทั้งหลายหลังจากนั้นเนาะเปิ่นก็เริ่มในการวางศิลาฤกษ์วางศิลาฤกษ์เพื่อจะสร้างพระธาตุสีสองเมืองซึ่งมีอยู่3องค์ด้วยกันศรัทธาองค์ที่1เนาะก็คือองค์ที่เป็นสัญลักษณ์ของตั้งเมืองเชียงใหม่ได้แบบร่างแบบอย่างมาจากวัดพระธาตุดอยสุเทพซึ่งเป็นพระธาตุกู่บ้านกู่เมืองของพี่น้องตังเชียงใหม่เฮา
ก็เอายกร่างรูปแบบเปิ่นมาจำลองเนาะถ้าเปิ่นว่าภาษาบ้านเฮาอู้กันง่ายๆก็คือจำลองแบบมาพระธาตุดอยสุมาจากพระธาตุดอยสุเทพแล้วก็อีก2 องค์เนาะก็เป็นจำลองมาจากพระธาตุดอยตุงพระธาตุดอยตุงเปิ่นมี2 องค์ฉะนั้นก็จะต้องจำลองมาถึง2 องค์ซะตารวมกันหมดแล้วก็เป็น3 องค์วางศิลาฤกษ์เรียบร้อยเปิ่นก็ดำเนินการสร้างมาเรื่อยๆแต่ใช้ระยะเวลาที่รวดเร็วพอสมควรศรัทธาทั้งหลายรวดเร็วโดยความที่ช่างเปิ่นชำนาญเนาะชำนาญงานเปิ่นฮับเหมาไปแล้วเปิ่นก็มาเริ่มดำเนินการบ่ได้หยุดบ่ได้ยั้งเลยใช้เวลาประมาณ3 เดือน2-3 เดือนก็เสร็จตั้งแต่เริ่มฐานรากขึ้นมาจนถึงการก่อขึ้นไปก่อฉาบเรียบร้อยเนาะโอ้เจริญปอนครูบามานี่ก็ได้ป่ะจะปั่นปอนให้รวดกันเนี่ยพี่น้องตั้งบ้านก็ฟังตัวเนาะอันนี้บรรยากาศสดๆเนอะศรัทธาทั้งหลายตอนนี้ก็มีโยมพ่อเปิ่นมาร่วมบุญเพื่อจะร่วมบุญกับพระธาตุสีสองเมืองของเฮาที่นี่ก็จะปั่นปอนให้เปิ่นศรัทธาฟังอู้ไปโดยฟังปั่นปอนไปโดยกันแล้วกันเนอะสาธุดิลิจะในวันนี้ก็เป็นวันดีสริสุปมะมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายมูลศรัทธาป่อประพัดเนาะป่อเนาะประพัดแม่นภาแม่นก็นามสกุลชุ่มใจเนาะเมืองอย่างครับเมืองศาสตร์อีเนาะเมืองศาสตร์นี่อยู่ทางใดอีกป่ะเมืองเชียงใหม่เนาะโอ้อำเภอเมืองเชียงใหม่และมูลศรัทธาโยมแม่คำนวณชุ่มใจพร้อมกับครอบครัวลูกหลานญาติกาวงวานจุผู้จุคนจากเมืองศาสตร์เชียงใหม่ได้น้อมนำมาจัตุปัจจัยทายธรรมเพื่อถวายสมทบในการบูรณะปฏิสังสรณ์ก่อร่างสร้างแปลงยังเสนาสนะตลอดถึงพระธาตุเจ้าสรีสีสองเมืองทุกสิ่งทุกอย่างที่ก่อร่างสร้างแปลงบนพระธาตุสีสองเมืองก็ขอเอาปัจจัยส่วนนี้ให้หอมกับครูบาอาจารย์บัดนี้ตนตัวแห่งผู้ข้าได้รับมอบหมายจากครูบาอาจารย์ให้มาทำหน้าที่ต้อนรับขับสู่ดูแลปฏิฆะรับเอาแล้วก็ขอยื่นโยงต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้า3 ประการองค์พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าได้เมตตาแผ่ปารมีมาปกเก่าเกษาปกปักรักษายังตนตัวของพระประพัฒแม่นภาชุ่มใจพร้อมกับแม่คำนวณชุ่มใจและครอบครัวของท่านเจ้าทั้งหลายที่มาร่วมบุญในวันนี้ให้ท่านเจ้ามีความสุขมีความเจริญพญาติอปาดก็ดีข้อเกณฑ์เวรภัยก็ดีความกังวลอันตรายในจิตในใจของโยมพ่อโยมแม่โยมลูกโยมหลานญาติกาวงวานของท่านก็ดีให้มาลายหายไปให้กลิ้งกาดออกจากตนจากตัวเหมือนน้ำที่กลิ้งกาดลงจากใบบัวใบบอนแม้นว่าท่านปรารถนาจะอุทิศผลบุญทานบุญกุศลที่ทำเอาไว้นี้เอาไปไว้ไปนาก็ดีอุทิศไปเฮือเจ้ากรรมในเวรเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชตลอดถึงญาติทั้งหลายที่ล่วงลับมรณาไปสู่ปรโลกไปนาเฮือท่านเจ้าได้กินได้บริโภคได้พ้นจากที่ยากได้พรากจากที่ทุกข์ได้ถึงสุขเป็นที่แล้วคือมังแก้วยอดเนรปานบุญสมปานที่ท่านได้สั่งสมมาก็ดีที่ครูบาอาจารย์ได้มาขึ้นร่ำทำสร้างก่อร่างสร้างแปลงเสนาสนะตลอดถึงมาสร้างพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองที่นี่ก็ขอให้เป็นปุญญาปารมีที่โยมพ่อโยมแม่และครอบครัวของท่านจะพึงได้จะพึงมีทุกอย่างทุกประการให้มาเพิ่มมาเติมกันหนุนจนเจอให้ท่านมีอายุวันณะสุขภาละปฏิภาณท่านอาสารสมบัติให้ได้การกงลุ่งเรืองจุเนืองจุประการดังสลิสปัญโยพระพุทธเจ้าประทานปอนอันประเสริฐเอาไว้ว่าชยสิทธิทะนางลาพังโสถิงพระขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจะยัสวาสตาวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิพวันตุเตอายุวันโนสุขังพลังนิปานังปรมังสุขังอนุโมทนาบุญกับอีปอเนื้ออีปอจอมตู้เขาจิใจอีปอจอมตู้พร้อมนะมาจากเมืองศาสตร์มาคนเดียวก็บอกโอ้ใจถึงได้ ขับรถจากเชียงใหม่มาคนเดียวสถานเนี้ยชะตานาบุญของครูบาอาจารย์เนาะที่แต่ละรูปละองค์ก็มีความตั้งจิตตั้งใจในการที่จะสืบกำกึดยึดเจตนาของครูบาอาจารย์แต่ก่อนเก่าท่านพระสุนทรปริยัติวิกรมหลวงพ่อพระเทพพระเทพหลวงพ่ออดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เนาะสถานเนาะก็ได้ร่วมกันขึ้นกันสร้างมา
แล้วก็หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าในรุ่นหลังๆก็มาหานว่าโอ้กำคืดของครูบาอาจารย์เป็นกำคืดที่ดีเป็นกำคืดที่จะนำพาประชาชนเปิ้นฮื้อได้ถ่ายถอนออกมาจากความลุ่มหล่นงมงายแล้วก็มานับถือพระรัตนตรัยอย่างถูกต้องก็เลยได้ก่อร่างสร้างแปลงทีแรกเปิ้นสร้างศาลาพระศรีสองเมืองก่อนมีพระเจ้าศรีสองเมืองประดิษฐานไว้ที่นี่แล้วก็มีความเจตนาตั้งใจจะสร้างพระธาตุเป็นพระธาตุศรีสองเมืองเหมือนกันแต่ว่าก็บัดสร้างฮือเสร็จฮือแล้วสกรรมสถาปัญหาอุปสรรคตอนนั้นก็มีแต่ว่ามาถึงณปัจจุบันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีแสงสว่างเกิดขึ้นครูบาอาจารย์ในรุ่นหลังก็ได้มาคึดร่ำตำสร้างหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดตลอดครูบาถึงครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์ก็มีความคิดความเห็นตรงกันที่จะเริ่มก่อร่างสร้างแปลงบูรณะปฏิสังขรณ์อย่างที่อาตมาได้บอกเมื่อตะกี้เริ่มจากการย้ายพระพุทธรูปพระศรีสองเมืองแล้วก็สร้างศาลาใหม่จากนั้นก็ได้ลงวางศิลาฤกษ์ก็สร้างพระธาตุจนพระธาตุเสร็จเรียบร้อยแล้วศรัทธาตอนนี้ตลอดถึงได้ตาลเสนาสนะต่างๆเนาะได้สร้างที่เก็บของได้ซื้อเก้าอี้ใหม่โต๊ะใหม่เป็นโต๊ะสแตนเดร์ดเก้าอี้ก็เป็นเก้าอี้ชุดใหม่ซึ่งก็ด้วยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันมาจากการที่ครูบาอาจารย์เปิ้นได้ดำริเริ่มแล้วก็ประชาสัมพันธ์บอกกล่าวข่าวบุญไปในเครือข่ายคลื่นสีขาวเมื่อครูบาอาจารย์เปิ้นประกาศไปอุจาไปทุกวันศรัทธาญาติโยมที่ฟังจากคลื่นสีขาวของเฮาบอกว่าจากท่านผู้อำนวยการท่านพระครูอภิวัตนวิกรมก็ดีตุลุงยองก็ดีท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ของเฮานี่นะแล้วก็ตุลุงครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ติดจัดรายการในเครือข่ายคลื่นสีขาวเปิ้นก็นำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปไปจากันในสถานีวิทยุไปเล่าไปบอกคือสถาญาติโยมฟังว่าโอ้ตอนนี้ขาดเก้าอี้ต่ออันนะขาดโต๊ะเก้าอี้นี่เนอะก็มีสถาญาติโยมได้จับจองกันมาเป็นเจ้าภาพเจ้าสถาจนได้ครบทุกอย่างตามที่ครูบาอาจารย์ที่เปิ้นจำเป็นจะต้องใช้เนาะสถาก็ได้เรียบร้อยกดตานกันเรียบร้อยละเนาะตานเก้าอี้เมื่อวันที่14กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพร้อมกับเจ้าฟ้าใบระกาปันลมอย่างต่างๆที่เป็นส่วนประดับประดายังศาลาพระศรีสองเมืองพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการที่จะได้เฉลิมฉลองสมโภชยังพระธาตุศรีสองเมืองตลอดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ก่อร่างสร้างแปลงขึ้นร่ำตำสร้างที่นี่บอกว่าจะเป็นห้องน้ำเนาะสถาห้องน้ำก็เริ่มสร้างตั้งแต่มาบูรณะปฏิสังขรณ์ก็สร้างห้องน้ำควบคู่กันไปความจริงสร้างแล้วก็ตานไปเรื่อยๆนะอันนี้สร้างแล้วก็ตานสร้างนี้แล้วก็ตานแต่ว่าหลังจากนั้นเนาะหลังจากนั้นก็คือเสร็จสิ้นกระบวนความทุกอย่างทุกประการแล้วก็จะได้อันตานอีกครั้งหนึ่งฉลองสมโภชอีกครั้งหนึ่งก็คือครั้งนี้ละวันนี้วันที่17เดือนมีนาเป็นวันที่กำลังห่างดาตะเตรียมสถานที่ต่างๆตีตะกี้ตุลุงยองก็ได้ไปสถาว่าโอ้ครูบาอาจารย์แต่ละวัดละวาในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดที่ได้ทำหน้าที่เนาะในการได้รับมอบหมายจากทางครูบาอาจารย์พระสังฆเถระชั้นผู้ใหญ่เปิ่นได้มอบหมายหน้าที่ให้เป็นอย่างตำบลนี้ให้ตำบลนี้พระรูปนี้มีความชำนาญในด้านนี้ช่วยกันพอกันก้อยด้านนี้เนอะอีนะก็มอบหมายกันเป็นอย่างซึ่งตอนนี้แต่ละฝ่ายก็ได้ดำเนินการตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเนาะส่วนคนที่บ่ได้มีหน้าที่ได้รับมอบหมายก็ช่วยเปิ้นเนาะอย่างอาตมาอย่างตุลุงยองอย่างท่านพระอาจารย์อรุณครูบาอาจารย์อีกหลายรูปศรัทธาก็อาศัยว่ามาช่วยเปิ้นเนาะมาเตรียมมาเติมเปิ้นเนาะยมแม่อนุสกรรมก่อนเนาะก็เดี๋ยวจะเปิดสายให้โทรเข้ามาเนาะตอนนี้ขออนุญาตไปก่อนเนาะเจริญพรนะอีแม่เนาะ
ตอนนี้จัดรายการโยโย่แม่ก็เดี๋ยวก็โทรมาอีแม่บ่ได้ฟังรายการก็เนี่ยเนาะฟังรายการไปตัวก่อนก็เดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้โทรมาแต่ละรูปพระองค์เมื่อได้รับมอบหมายงานไปแล้วสถากฏเตรียมกันพ่องก็ไปเอาต้นกล้วยต้นอ้อยเนาะต่อเจ้าทุปิการนะก็ไปเตรียมมาตอนนี้เอามาตำมาประดับประดาเรียบร้อยแล้วเปิดคัดราชวัตรเรียบร้อยเนาะมีต้นอ้อยต้นกล้วยเนาะมามัดมาผูกตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ประดับประดานะประดับประดาตกแต่งดอกไม้สถาดอกไม้ก็เป็นครูบาอาจารย์ในพื้นที่ของเฮาเนี่ยที่เปิ่นมีความชำนิชำนาญมีประสบการณ์ในการจัดงานมาหลายครั้งหลายคราวก็ใช้บริการของครูบาอาจารย์ของเฮานี่ละราคากลุ่มกับดอกไม้สถาส่วนฝีมือว่าอู้ถึงกันละเนาะสุดยอดของระดับฝีมือว่าคิดค่ามือคิดกับดอกไม้ต่ออันโอ้ถ้าเป็นการจ้างการฮับเหมาเสี่ยงหลายตังลักแสนพุทธสถานมาพอเอาเนอะดอกไม้ที่ใจประดับประดาที่นี่เป็นดอกที่โอ้เปิ่นไปซื้อหามาอย่างมีคุณภาพนะเป็นดอกเอื้องที่เปิ่นใจประดับแล้วก็กุ้มในหลายวันสถานประดับประดารอบพระธาตุนะพระธาตุ4ด้านโอ้ปัจจัยสเล็กสน้อยเนอะ3 องค์สถานความกว้างก็ประมาณสักกี่เมตรเนี่ยเกือบจะ30เนาะสถาเกือบจะ30 เมตรบุญนะแล้วก็ประดับประดาติดต้นไม้แหมต้นไม้แต่ละต้นนี่เปิ่นก็ประดับประดาเอาดอกเอื้องขึ้นไปผูกเหมือนกับว่าต้นไม้ต้นนี้เอามีดอกเอื้องขึ้นอย่างงามวินาจัดเธอมันเข้ากับธรรมชาติอันนี้ก็เป็นหน้าที่รับผิดชอบของครูบาอาจารย์เนาะท่านพระอาจารย์จากวัดเจ้าอาวาสวัดป่าแงะและทีมงานของครูบาอาจารย์จากตังเวียงป่าเป้าเปิ้นก็ประดับประดาอยู่บะแลงนี่น่าจะเสร็จแล้วเพราะว่าดูฝีไม้ลายมือแล้วก็ปุ๊บปั๊บจากบะมีอย่างสักอย่างตอนบางไงบ่เดียวนี้เกือบจะเสร็จหมดแล้วศรัทธามาวันพุธก็จะได้หันแล้วนะเนี่ยอันนี้ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์อยู่ในเหตุการณ์จริงอาตมาภาพมาอยู่ที่นี่โอ้เขารายการมาตั้งแต่เจ้าเนี่ยบ่ได้บอกว่าเป็นไผ่ด้วยหลายคนก็คงจะจำได้ถ้าอีปออีแม่ก็มหาสมชาติเนอะพระสมชาติชาตปัญโยจากลำปางสุนทรมุนีตนเดียวองค์เดียวที่มาปอมวันนี้เนาะก็มารับใจครูบาอาจารย์เนอะศรัทธาพี่น้องวันนี้ครูบาอาจารย์จ่วยครูบาอาจารย์มาตั้งแต่วันที่13อาตมาพร้อมกับครูบาอาจารย์ที่เปิ่นมาร่วมพิธีการตานตุงมาจ่วยเปิ่นเนาะมาจ่วยเปิ่นปั่นป้อนตานตุงอย่างเรียบร้อยแล้วก็ปักตุงปักอย่างกันเสร็จสิ้นตึงฝั่งเชียงใหม่ตึงฝั่งเชียงไฮ้เรียบร้อยแล้วก็มีครูบาอาจารย์เปิ่นต้องกลับไปทำหน้าที่ของเปิ่นอาตมาก็เลยอาสาที่จะอยู่เฝ้าที่นี่กูค่ำกูคืนโอ้ก็ดีศรัทธาค่ำคืนก่อนบ่มีคนหวังดีมากวนเท่าใดเนาะแต่ค่ำคืนที่ผ่านมานี่โอ้เปิ่นมากวาดขยะประมาณ 3-4 ทุ่มวะกวาดขยะแล้วก็ยังแถมว่าจะมาช่วยนับสตุ้งสตังโดยบ่ได้รับอนุญาต ก็ดีว่าครูบาอาจารย์มาปบใส่เหี่ยก่อนเทวดาเปิ่นหู้นะเทวดาเปิ่นหู้ไผ่บ่หวังดีมาที่นี่เนี่ยเทวดาเปิ่นจะจิครูบาอาจารย์เปิ่นจะบอกครูบาอาจารย์มาเฮะใส่เหี่ยก่อนนะมาเทคใส่เหี่ยก่อนเปิ่นก็วางไว้ผมมาเพี้ยวบ่ได้วะ ถ้าเป็นคืนก่อนนี่ก็บ่หู้ไหนเนอะอาตมาไปพักอยู่ในป่าพุ่นนะละตู้บริจาคไว้ตั้งนอกนี่คืนนี้จะให้ท่านครูบา40,000นอนเฝ้าตู้บริจาคอยู่ตั้งนอกนี่สบายมากเนอะบักกว่าแล้ววันนี้นะก็หลังจากเตรียมสถานที่เรียบร้อยอย่างที่จะเป็นการเก็บตกบ่พร้อมบ่เสร็จจะใดนี่วันพุธก็คงจะไล่กันแหมรอบหนึ่งก่อนที่จะเข้าสู่พิธีในช่วงของตอนเย็นศรัทธาตอนเย็นวันพุธนะก็เป็นพิธีสำคัญเนอะเป็นพิธีสำคัญพิธีอายังเห็นว่าท่านมหาอิราศรัทธาเดี๋ยวจะว่าให้ฟังพิธีในวันพุธนี้จริงๆแล้วเนอะจริงๆแล้วก็ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้ได้บอกไปเกือบจะทุกวันเหมือนกันนะ
แต่วันนี้ก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่ก็บอกรายละเอียดเกี่ยวกับพิธีที่จะเกิดขึ้นในวันที่18วันพรุ่งนี้2565แรม1ค่ำเดือน6เหนือนี่นะเริ่มจากพิธีทางการเป็นทางการแต่ก็คือ18 นาฬิกา6 โมงเป็นต้นไป6 โมงแรงเป็นต้นไปก็จะมีตลอดทั้งคืนถึงรุ่งอรุณของวันใหม่จะมีพิธีพุทธาภิเษกเหรียญพระเจ้าสีสองเมืองเหรียญแม่นางแก้วโดยมีพระเถราจารย์10 รูปนั่งอธิษฐานจิตหรือว่านั่งปลกศรัทธาแล้วก็พระสงฆ์อีก20 รูปสวดมนต์ตันแล้วก็ยังมีพิธีสวดเบิกแบบล้านนาของเฮาพิธีกวนเข้าติ๊บ2 ตำฮา2 หม้อนะ2 จังหวัดบะฮื้อปุ่นกันศรัทธาคนละหม้อกวนแล้วก็เอามาอวดกันว่าของใครจะล้ำตำฮาใดจะล้ำกว่าตำฮาใดว่าหู้จะเป็นทีมเดียวกันก่อนนะต้อง2 ทีมเนอะเอาทีมเดียวกันมากวน2 หม้อก่อนเนี้ยเล่นบ่ได้นะเพราะฉะนั้นเอามาพอเปิ้นว่า2 หม้อเนี่ยหม้อเชียงใหม่กับหม้อเชียงไฮ้อันใดจะล้ำศรัทธากวนเข้าติ๊บนะแล้วก็มีพระสงฆ์แห่ม20 รูปเนาะสวดไข่ตาพระเจ้าสีสองเมืองเนอะศรัทธาตอนเจ้าปุ่นนะก่อนอรุณจะเบิกฟ้าแสงอรุณจะทับทอขึ้นมาบนฟากฟ้าในวันที่19ตอนเจ้าพระสงฆ์20 รูปที่อยู่ร่วมพิธีกันที่นี่ก็จะสวดไข่ตาพระเจ้าสีสองเมืองในเจ้ารุ่งอรุณของวันที่19ศรัทธาทั้งหลายอันนี้คือพิธีในส่วนของวันที่18คาบเกี่ยวกับวันที่19เนาะเพราะตี 1ก็เป็นของวันที่19แล้วศรัทธาทีนี้วันที่19จาก7 โมงไปเนาะวันที่19 มีนา2565แรม2 ค่ำเดือน6เหนือเวลา 08:00 นาฬิกาเปิดโอกาสให้ประชาชนบูชาผ้าแพรบูชาเหรียญพระเจ้าสีสองเมืองเอาละศรัทธาติถามมากันนักหนาว่าจะได้บ่ได้จะบูชาได้บ่ได้ข้าเจ้าบ่ได้จองนะป่อบ่ได้จองนะอีแม่บ่ได้จองนะจะได้บ่ได้จะไปบูชาหน้างานใดก่ออ่านประกาศนี้ฟังประกาศนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะ8 โมงเป็นต้นไปเปิดโอกาสให้ประชาชนบูชาผ้าแพรบูชาเหรียญพระสีสองเมือง2 อย่างอยากจะบูชาผ้าแพรที่จะมัดชัดที่เปิ้นจะยกขึ้นประดับติดตั้งเนาะที่ยอดพระธาตุศรัทธาก็มาบูชาผ้าแพรได้ตั้งแต่8 โมงโอ้อีแม่อนุจากเมืองพานนี่เปิ้นโทรมา2-3 เตื้อในขออนุญาตฮับกำเนื้อมีไออย่างจะได้จ๊ะอีแม่ว่าจะได้ว่ามาเลยไอ้สาเจ้าพันหาเมนูเจ้าว่าจะได้แม่แม่โอนเงินบันเนอร์เจ้าโอนเงินอีแม่หอมอย่างก็ตะเกียอันอย่างก็เรียน2 เหรียญเนาะเจ้าเรียน2 เหรียญแล้วก็แหม200คือท่านหอมผ้าป่าธรรมจักรที่ท่านโรงเรียนนั่นนะเจ้าแล้วก็แหม100นั่นคือท่านน่ะเป็นก้าทรงของมาให้แม่ตามนี้เนาะออกรายการอยู่อีแม่ตอนนี้จัดรายการสดอยู่เนอะอันอย่างก็แม่อนุบ้านเลขที่267นะเจ้าที่บอกตอนนั้นท่านจำได้ก็จำได้เดี๋ยวจะโทรถามแหมกัมกลับไปวัดดีๆก่อนจะโทรถามอีแม่แหมกัมถ้าจะส่งของก่อนสาธุบุญรักษาอีแม่จัดรายการเยอะเนี่ยจัดรายการอยู่ได้เงินอยู่เจ้าได้เงินอยู่โอเคคนอื่นฟังโทรด้วยนะเดี๋ยวจะอู้บจบสาธุแม่เจ้าฝั่งโทรแต่เนออีแม่ทั้งหลายที่ฟังรายการอยู่ก็ได้แม่อนุนี่มา3 รอบแล้วบอกฮู้จะได้กันรู้ฮับเฮียบอกเป็นอย่างอีแม่ว่ากันไปรายการสดจะเอาจะได้ก็ว่ากันมาเนอะตะกี้ข้างไว้ที่ตอนเจ้าเนี่ยอย่างพ่องตอนเจ้าวันที่19ไผ่มาถึงก่อนปูจาผ้าแพรแล้วก็ปูจาเหรียญพระสีสองเมืองส่วนคนที่จองไว้รอก่อนนะอีแม่จะเอาเหรียญนะอีแม่จองไว้นะพังเตื้อ
อันที่จองนั้นก็ครูบาอาจารย์เพิ่นรับผิดชอบเพิ่นก็จะเอาไปฮื้อบรรลุถ้ามาวุ่นวายตีหน้านี่มันก็จะยุ่งกันหมดครูบา40,000ก็จะให้แตกออกพุ่นเพราะว่างานที่เพิ่นรับผิดชอบก็สปะสปันสถาจะรับเฉพาะที่ปูจาใหม่บัจจัยที่จองเนอะเข้าใจกันตามนี้นะอีแม่จองไว้จะได้บ่ได้ก็ได้ที่เพิ่นเอาไปฮื้อพุ่นฟังประกาศต่อไปส่วนที่อำเภอเวียงป่าเป้าก็ดีพี่น้องตั้งแม่ขจารของเฮาเนี่ยตั้งปอกกำนั้นจะฮับไปฮื้อปอกผู้ใหญ่ก็ฮับไปฮื้อพี่น้องเจ้าบ้านเป็นขั้นเป็นตอนไปเนอะบ่ต้องห่วงบ่ต้องกลัวว่าจะบ่ได้แน่นอนแต่ว่าตอนปูจาวันที่19นี่หมายความว่าปูจาใหม่บ่มีการจองเนาะเอาคนที่มาเปิ่นมาปูจาหน้างานอีปออีแม่จองไว้แล้วแต่ใครได้ใครหันบ่เดียวเนี้ยไอ้นะก็ปูจาเอาไปเหรียญละ100เหมือนกันเหมือนเดิมบ่ขึ้นราคาแต่ประการใดเนอะตึงเหรียญพระศรีสองเมืองแล้วก็เหรียญแม่นางแก้วเนาะศรัทธาทั้งหลายแล้วนี้ตั้งแต่8 โมงถึงปุ้น13 นาฬิกา14 นาฬิกาปุ้นนะอันนี้จะเปิดโอกาสให้ปูจาผ้าแพรแล้วก็เหรียญพระศรีสองเมืองแล้วหลังจากนั้น14 นาฬิกา39 นาที1439เนอะศรัทธาพระสงฆ์19 รูปเจริญชัยมงคลคาถาพระเถราจารย์5 รูปอธิษฐานจิตพิธียกยอดชัดพระธาตุเจ้า42 เมืองพระธาตุเจ้าดอยตุงและพระธาตุเจ้าดอยสุเทพจำลองเสร็จแล้วก็จะเป็นพิธีถวายพระธาตุเจ้า42 เมืองและสิ่งก่อสร้างทั้งหมดทั้งมวลที่มาช่วยกันก่อร่างสร้างแปลงนี้ทั้งหมดถวายไว้ในพระพุทธศาสนาถวายไว้เป็นของสงฆ์นั่นเองศรัทธาอันนี้คือพิธีในวันที่19เสร็จจากพิธีการยกชัดการถวายพระธาตุ42 เมืองและสิ่งก่อสร้างต่างๆไว้ในพระพุทธศาสนาที่นี้แล้วเวลา 18 นาฬิกา 39 นาทีพระสงฆ์แห่ม20 รูปเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระธาตุเจ้า42 เมืองอันนี้คือพิธีวันที่19เนอะศรัทธาอันนี้เป็นพิธีสงฆ์ล้วนๆเป็นพิธีสงฆ์แล้วก็ศรัทธาญาติโยมหลายคนหลายท่านก็แห่จะมาวันที่19มาร่วมพิธีก็คงจะปั่นกันนะพ่องมาเจ้ามาร่วมพิธีตอนเจ้ามาปูจาอย่างแล้วก็กลับไปพ่องตีมาตอนบ่ายเปิ้นก็จะมาร่วมพิธีด้วยกันไปถ้าเขาจะมาออกันอยู่ที่นี่นักนาก็อย่างที่เปิ้นบอกนะถ้าคนแออัดโรคระบาดก็ยังกะมันก็จะเป็นปัญหาตึงเปิ้นตึงตัวเนาะเพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจกันโดยปกติอยู่แล้วมางานที่ดอยนางแก้วมางานที่ม่อนพระศรีสองเมืองนี่แล้วตาลเรียบร้อยแล้วกาได้อนุโมทนาบุญกันเรียบร้อยแล้วกาเปิ้นก็กลับไปกันศรัทธาทั้งหลายก็เป็นที่เข้าใจกันตลอดมาเนาะอันนี้พิธีในวันที่19นะแล้ววันที่20ลบเปิ้นเนี้ยอย่างนะก็ฟังวันที่20นะวันที่20มีนาพุทธศักราช2565แรม3 ค่ำเดือน6เหนือศรัทธาเริ่มตั้งแต่8 นาฬิกาเป็นต้นไปอาราธนาหัววัด250หัววัดในจังหวัดเชียงใหม่ในจังหวัดเชียงรายและใกล้เคียงร่วมทำบุญพร้อมทั้งขบวนแห่ผ้าห่มพระธาตุเจ้า42 เมืองของสอนจังหวัดเชียงใหม่ก็แห่มาตังฝั่งเชียงใหม่ฝั่งเชียงรายก็แห่มาฝั่งเชียงรายมาซุบกันที่ม่อนพระ42 เมืองและมาห่มผ้าพระธาตุด้วยกันนิสธาเป็นควตานเข้าเนอะจะมวนปันใดบ่ฮู้นะแต่ว่าก็ยังว่านั้นเนาะกึดอย่างไว้ล่วงหน้าก็ยังบ่แน่ใจเตื้อเหมือนกันถ้าเป็นยุคสมัยก่อนที่มันบ่มีปัญหาอย่างโรคระบาดอย่างสถานรถจะบ่มีที่จอดคนนี่จะซ้อนตีนกันบ่ได้แห่มก่อนแต่ตอนนี้ก็พอวันงานก่อนแล้วกันเนาะวันงานวันที่20แห่มกรรมนึงในวันที่20นี้ในงานมีการแสดงเล่าขานตำนานดอยนางแก้วประวัติการสร้างม่อนพระศรีสองเมืองและยกยอครูบาอาจารย์ในอดีตที่ร่วมคิดร่วมสร้างจวบจนถึงปัจจุบันจากศิลปิน
ล้านนามากมายกิจกรรมการแสดงทางด้านวัฒนธรรมล้านนาสมโพธิตลอดทั้งวันเนาะซอนี้รู้สึกว่าจะเป็นของแม่ครูแสงเอ้ยเนอะกับคณะศิลปินของเพื่อนมากมายนะสถาตั้งหลายอันนี้ก็มาเนอะมาดูมาชมกันบางพ่องก็ตั้งใจจะมาฟังซอที่นั่งตัดไรก็ได้สถาโอ้กว่าคนหลายบ่ต้องห่วงเสียงซอเนี่ยลงไปถึงฝากต่างตั้งหลายพุ่นนะไปอยู่ฝั่งต่างตั้งหลายบุญฟังก็ได้นะบริเวณม่อนพระศรีสองเมืองจะนอนจุดใดก็ได้ที่มันปลอดภัยก่อนนั่งก็อยู่กันไปเนาะวันที่20นี้เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าจึงขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องศรัทธาประชาชนพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ร่วมพิธีดังกล่าวเพื่อเป็นการบันทึกไว้เป็นครั้งประวัติศาสตร์เป็นตำนานสืบสานเจตนาครูบาอาจารย์สืบไปแล้วเพื่อนก็ฝากอนุโมทนาบุญมาขอเห่อทุกท่านทั้งหลายติได้ฟังรายการนี้ก็ดีติตั้งอกตั้งใจจะมาร่วมบุญก็ดีติตั้งใจได้แล้วก็ได้ช่วยกันแล้วได้หอมบุญได้ร่วมบุญมาตลอดติเฮาได้ก่อร่างสร้างแปลงที่นี่ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าฟ้าใบละกาเป็นเจ้าภาพมาทำสีหรือว่าปิดทองพระพุทธรูปสารูปเป็นป่าพระสิงห์สองเมืองร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างบันไดขึ้นมาทั้งสองทิศสองทางสองฝั่งนี้เป็นเจ้าภาพดอกเอื้องดอกเฟื่องฟ้าเป็นเจ้าภาพโต๊ะเป็นเจ้าภาพเก้าอี้เป็นเจ้าภาพสร้างห้องน้ำเป็นเจ้าภาพแท้งน้ำถังน้ำทุกสิ่งทุกอย่างติสร้างกันที่นี่มีศรัทธามีครูบาอาจารย์เป็นเจ้าภาพกันตึงนั้นเนาะก็ต้องขอเจริญพรอนุโมทนาบุญกับศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาตั้งหลายที่ได้ร่วมร่วมสร้างกันศรัทธาเอาการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างปารมีทำแบบนี้บ่ใจยะได้ง่ายๆบ่ใจได้สร้างได้ง่ายๆเน้อศรัทธาถ้าบ่มีบุญแท้ๆเนาะถ้าบ่มีวาสนาแท้ๆเขาก็คงบ่มีโอกาสได้มาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมก่อร่างสร้างแปลงกันแบบนี้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ได้ได้จากกันตลอดมาว่าสิ่งที่เขาสร้างกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ว่าบักกึดว่ามันจะเป็นแบบนี้เนาะเป็นแบบนี้คือแบบใดแบบที่ศรัทธาญาติโยมหลายคนเคยมาหันแล้วแบบที่ศรัทธาญาติโยมเคยหันทาง Facebook ทางไลฟ์ที่เปิดไลฟ์สดออกไปก็ดีตั้งภาพถ่ายที่เปิดถ่ายรูปกันออกไปเป็นภาพที่มันงดงามศรัทธาพระเจ้าสี่สองเมืองสารุปปิมปานี้แต่ก่อนเดิมทีก็ว่างามแล้วนะเนาะก็บัดเดียวนี้พอปิดทองไปแล้วสำงามสง่าอาตมาไล่สดไปเฮือศรัทธาญาติโยมฟังอยู่หลายๆครั้งเปิ่นก็ได้ชื่นชมเปิ่นก็บอกว่าอย่างมางามแต่งามว่ามาอย่างมางามต่อก่อนก็หันว่างามแล้วบัดเดียวพอยะแล้วอย่างมางามแต่งามว่าเนาะศรัทธาทั้งหลายอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นบุญเขาหันแล้วเกิดบุญขึ้นในจิตใจเกิดกุศลขึ้นในจิตใจเพราะความงามที่เปิ่นสร้างเปิ่นทำขึ้นนี้เป็นความตั้งใจเนาะของครูบาอาจารย์ที่จะอยากจะทำสิ่งที่เขาสร้างกันอยู่เนี้ยคือมันเป็นประวัติศาสตร์คือเป็นประวัติการเรื่องกล้าใจอย่างต่างๆจะเต่าใดนั้นบ่ใจปัญหาขอให้มันได้สิ่งที่ดีที่สุดเนาะไว้กับม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่อันนี้คือปารมีธรรมของครูบาอาจารย์ตั้งแต่เก่าก่อนตัวแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมกันสืบกำกึดยึดเจตนาของครูบาอาจารย์ที่สร้างกันณปัจจุบันนี้ตัวเอาปุญญาปารมีของแต่ละคนมาเปาะมาหอมกันศรัทธาจึงทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นติศรัทธาโยมสาธุชนทั้งหลายได้หู้ได้หันกันที่ผ่านมาตลอดเวลาแล้วบัดเดี๋ยวนี้ก็ได้หันกันอยู่ที่นี่เนาะตีไลฟ์สดอยู่นี่ก็มีตึงภาพนะภาพถ่ายออกอากาศออกไปทาง Facebook ทางวัดฝ่ายหินเปิ่นก็บันทึกออกไปศรัทธาญาติโยมสามารถติดตามทาง Facebook ไลฟ์ของวัดฝ่ายหินได้ทางคลื่นสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินคณะนี้ก็ออกอากาศไปทั่วเชียงใหม่ทั่วเชียงรายเกือบจะครอบคลุมพื้นที่
ถึง2 จังหวัดนี้แล้วก็ตั้งจังหวัดอื่นๆจังหวัดน่านจังหวัดตะกี้อีแม่เป็นโทรมาจากตังพะเยาพุ่นก็มีตังพะเยาตังเมืองน่านตังเมืองลำปางตังเมืองหลับปูนเนาะก็ฟังกันได้ฉะนั้นการออกอากาศอยู่ตรงนี้ก็คงจะไปถึงศรัทธาเท่าแก่อีปออีแม่ที่ฟังอยู่หลายที่หลายแห่งเมื่อมีการเฉลิมฉลองสมโภชที่พระธาตุสีสองเมืองทุกครั้งทุกคราวครูบาอาจารย์เปิ้นก็จัดให้มีการถ่ายทอดสดตังวิทยุเนาะแล้วก็ถ่ายทอดสดไปตัง Facebook ไลฟ์ไปตัง YouTube เพื่อจะให้ศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นให้หอมมาแล้วแต่บัดได้มาร่วมบุญโดยบัดได้มาร่วมเฉลิมฉลองโดยก็จะได้ดูจะได้หันจะได้ฟังจากที่ครูบาอาจารย์เปิ้นถ่ายทอดไปซึ่งในช่วงนี้เวลานี้อาตมาภาพก็รับหน้าที่เป็นผู้รายงานความเคลื่อนไหวอายังต่างๆที่พระธาตุสีสองเมืองอาตมาอยู่นี่ตั้งแต่วันที่13มาศรัทธาอีปอยอีแม่ทั้งหลายอยู่ตนเดียวรูปเดียวบ่แรงมาก็ง่อมจ้อยไว้อยู่ในป่าแมงก็ห้องว่องว่องแวงแวงโอ้แมงไอ้อย่างก็แมงลักนะมันก็ฮักเฮาแต่ฮักเฮามันมาคบเฮาตึงวันนะแมงลักแมงเหลียกแล้วก็แมงคุ้นปัดโตศรัทธาทั้งหลายวันนี้อยู่กันจัดนักจัดหลายนะก็โดนคบกันไปคนเล็กคนน้อยเนาะอาตมาก็ยังโดนอยู่นะมันเป็นหน้าเบิ้นศรัทธาเฮาอยู่บนแพะบนดอยส่วนมากจะมีแมงนี่เนอะแมงคุ้นแมงลักศรัทธาที่เกยแพะนะบางพ่องเปิ่นแพะคุ้นศรัทธาแพะคุ้นเวลาโดนคุ้นครบนี่บางคนนี่ปะโตแพะผื่นขึ้นเต็มตัวไปหามดหาหมอก็มีเนอะอันนี้เคยหันละอ่อนที่เปิ่นมาเข้ากิจกรรมค่ายที่โรงเรียนบ้านป่าเมี่ยงซึ่งมีแมงคุ้นอยู่นักแมงคุ้นแมงอันถึงแมงคุ้นแมงเหลียกแมงลักนี่มันนักศรัทธาก็ไปคบละอ่อนนักศึกษาเปิ่นปรากฏว่าต้องหามส่งโรงพยาบาลว่ะฉะนั้นอีปอยอีแม่ที่เดินทางมาเนอะมียาหม่องมียาอย่างติดทากันแมงนี่ครบโดยล่ะถ้ามันครบโดยมันครบแล้วก็ทากันคันโดยเกียมมาโดยเหี่ยบะอันจะว่าเฮาบอกเนอะบะเดียวนี้เขาก็โดนไปหลายดอกเหมือนกันคันจนว่าบอกว่าจะคันเท่าใดแล้วศรัทธามาอยู่ตีของเปิ้นนะต้องยอมรับความจริงว่าเฮามาอยู่ตีของเปิ้นตีของสัตว์เปิ้นอยู่ที่นี่ เฮามาอยู่ตีของเปิ้นก็บอกเป็นยังศรัทธาวันพรุ่งนี้เนาะเริ่มตั้งแต่ตอนเจ้าไปเนอะศรัทธาติดตั้งใจจะมาก็มาได้ละมาเริ่มมากันแต่ว่าถ้าตั้งใจจะมาพอเปิ้นกวนเข้าติ๊บเข้าติ๊บมา6 โมงเปิ้นจะเริ่มกวนเข้าติ๊บศรัทธาญาติโยมที่จะมีน้ำผึ้งก็ดีมีน้ำผึ้งมีน้ำอ้อยมีงามีถั่วมีข้าวจะมาห่วมที่เปิ้นจะกวนเข้าติ๊บก็เอามาถวายที่ครูบาอาจารย์เอาร่วมกันเป็นบุญใหญ่เป็นบุญกุศลที่เขาจะทำร่วมกันในคราวครั้งนี้ศรัทธาพระสงฆ์2 เมือง2 อำเภอ2 จังหวัดจะมาร่วมบุญกันที่นี่ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็นกุศลใหญ่ที่เขาจะได้ร่วมสร้างร่วมกันบันทึกประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งไว้ร่วมกันครั้งหนึ่งในชีวิตเรามีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตเรามีโอกาสได้มาร่วมบุญในการสร้างพระธาตุสีสองเมืองในการมาพัฒนาบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะสิ่งปลูกสร้างต่างๆไว้ในพระพุทธศาสนาเอาไว้ประดิษฐานไว้ที่ม่อนพระสีสองเมืองที่นี่ร่วมกันก็หวังว่าศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเนาะติดตั้งอกตั้งใจแต่บ้านแต่จองมาก็จะได้เดินทางมาอย่างสะดวกปลอดภัยบ่ติดปัญหาอะไรอย่างเอาหลายคนโทรมาหาอาตมาอาจารย์อีแม่บ่ได้ไปแล้วนะอีนะจะได้แม่จะได้บ่ได้มากะว่านั้นกะว่าอะไรอย่างว่านั้นกะอันที่บ้านอีแม่บ่เดี๋ยวนี้โดนกักตัวกันหมดแล้วว่าโอ้ศรัทธาทั้งหลายจองรถเหมารถกันไว้บ่ได้มาสักกรรมก็บ่เป็นหยังฟังจากทางการถ่ายทอดสดนี่ก็หู้แล้วว่าเป็นเนี่ยอย่างพ่องในเวลานี้ในขณะนี้ตอนที่ครูบาอาจารย์ที่เป็นสวดมนต์สวดเบิกสวดหยังก็ตามอีปอยอีแม่ทั้งหลาย
ก็เอาน้ำมนต์ก็ได้นะผูกเจือกผูกโยงจากวิทยุของเฮาไปตีขันน้ำมนต์ตีบาทน้ำมนต์ของเฮาตีเฮาแปลงไว้ตีบ้านเอาสลุงมาเหี้ยเอาแปลงบาทน้ำมนต์สถาเอาน้ำใส่เอาน้ำข้าวมินส้มปล่อยใส่เอาสวยเอาอย่างปูจ้าเหี้ยเนาะแล้วก็โยงเจือกจากวิทยุที่เปิดสวดมนต์เวินอยู่หันเข้าไปในขันในสันหลวงของอีปออีแม่ก็เป็นน้ำพระพุทธมนต์แล้วเนอะศรัทธาทั้งหลายอันนี้ก็บอกให้เป็นแนวไว้เพื่ออีปออีแม่อยากจะได้น้ำมนต์อยากจะได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับครูบาอาจารย์ที่เปิ้นกึศร่ำตำสร้างก่อร่างสร้างแปลงที่นี่เนาะอันนี้ก็บอกกันสำหรับอีปออีแม่ที่ตั้งใจจะมาเนื่อก็เช็คเวลาเช็คตีเปิ้นจะทำพิธีเปิ้นจะอยากจะมาร่วมพิธีก็เช็คว่าเปิ้นทำพิธีช่วงใดหรือว่าอยากจะมาหันบ่ได้อยากมาหู้มาหันมาให้มาหอมแล้วก็จะกลับแล้วก็มาเวลาใดก็ได้ตั้งแต่วันที่18วันที่19วันที่20สถาวันที่20นี่ก็จะมาหันสมบูรณ์แบบหมดแล้วก็จะมาหันพระธาตุที่มีชัดประดิษฐานอยู่ตั้งบนเรียบร้อยนะบัดเดี๋ยวนี้ก็เป็นพระธาตุที่ยังบ่มีชัดยังบ่มียอดตั้งบนเด้อบัดเดียวหัวใจพระธาตุมีแล้วก็ยังขาดสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชัดที่อยู่บนยอดจิกปิกมันจะงามด้านนั้นศรัทธาอันนี้เนอะใครจะมาเป็นเจ้าภาพชัดก็มาตันอยู่นะตอนนี้ก็หลายคนเปิ่นก็มาหายหอมกูสิ่งกูอย่างบางพ่องก็เจาะจงมาอีแม่เป็นเจ้าภาพชัดด้วยเปิ่นจิ้มอีนะแม่จะเอาจะได้อีแม่ต้องเอาถึง3นั่นนะว่าชัดละ100อีนะบางพ่องก็ชัดละสาวว่ากันไปศรัทธาพี่น้องหายหอมคนละเล็กละน้อยคนละบาท2 บาทมันจะเป็นเงิน100เงินปันไปการทำบุญสุนทรทานนี้บ่ได้บักได้บานไผ่ว่าโอ้จะต้องหอมต่ออันต่ออีถ้าบ่หอมชัดนี่จะต้องคนละ100ก่อนนะชัดละ100บัดใจเนอะศรัทธาครูบาอาจารย์เปิ่นบ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ฉะนั้นนะเปิ่นก็ฮือตามจิตเจตนาของศรัทธาที่พอจะรับได้การทำบุญสุนทรทานเปิ่นว่าต้องบ่ฮือมันเป็นภาระกับไผ่คนใดคนหนึ่งไผ่คนใดคนหนึ่งมีไผ่พ่องเนาะก็คือ1บ่เป็นภาระกับตัวของเฮาบ่เป็นภาระกับคนในครอบครัวของเฮาโอ้อีแม่ใครทำบุญนะอีแม่บ่มีตังขอยืมลูกขอยืมเต้าขอลูกขอเต้ามันก็จะอึดอัดกับลูกกับเต้าถ้าบ่ฮือก็บ่ได้อีแม่จะเสียใจแฮมก็ฮือไปอีแม่จะเอาจะได้อีแม่จะหอมปานหนึ่งนะโอ้บางครั้งบางทีสตังมันก็หายากลูกหลานก็เดือดร้อนอย่างอีถือว่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนทำให้ลูกหลานครอบครัวเดือดร้อนศรัทธาอีปอยอีแม่ทั้งหลายก็พิจารณาเอาเท่าที่เหมาะสมกับตนตัวของเฮาเนาะครูบาอาจารย์เพิ่นก็ต้องการเพียงแต่ให้อีปอยอีแม่ได้ร่วมได้มีโอกาสสร้างบุญสะสมบุญไปเรื่อยๆว่าจำเป็นว่าจะต้องทุ่มเททีเดียววันนี้วันสุดท้ายจะทำบุญวันสุดท้ายวันหน้าบ่เนี้ยเห็นแล้วบ่ใจเด้ออีปอยอีแม่เขาก่อยเนี้ยก่อยสร้างไปปวกมันแปลงหางปวกเนาะแปลงจอมของมันเนี่ยมันก็เอาดินมากำหน่อยจ่วยกันเนี่ยการสร้างการแปลงเป็นจอมปวกที่ใหญ่โตมโหฬารที่เฮาเคยหันกันนั้นนะมันเริ่มจากก่อร่างสร้างแปลงตั้งแต่น้อยๆมาบุญกุศลก็เหมือนกันเฮาก็สะสมไปเปิ่นบอกแหมอย่างหนึ่งก็เปรียบเสมือนน้ำในตุ่มถ้าเขาคอยเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆทีละยศทีละยศมันก็จะเต็มไปเองชีวิตของมนุษย์คนเฮาเกิดมานี้ถ้าเขาสั่งสมบุญไปเรื่อยๆศรัทธามันก็จะเต็มไปเรื่อยๆเหมือนกันบุญก็จะเต็มไปบุญจะเป็นสิ่งที่จะนำเฮาไปสู่สัมปรายภพไปหน้ามีแต่บุญกับบาปแต่อันจะติดตามตนตัวของเฮาไปทรัพย์สินเงินคำต่างๆเป็นปัจจัยที่จะทำให้เฮาอยู่ในโลกมนุษย์นี้แบบสะดวกสบายเป็นปัจจัยที่จะทำให้เฮามีโอกาสสร้างสมปุญญาบารมีไปโอ้บางพ่องเนี้ยสะสมสตังไว้จะกินก็เพราะบ่กินจะใจก็เพราะบ่ใจจะทำบุญก็ขี้จิกว่ามันจะมดจะเสี่ยงเอาไปเอามาตายละสตังไปหาสถาตายละสตังตายละทรัพย์สินไป
โอ้ทรัพย์สินก็ดีเงินคำก็ดีต่างๆที่สร้างสมไว้บัดติดตัวไปสักอย่างสักเพลงศรัทธาไปเป็นของลูกของเราไปเป็นของลูกของหลานเขาก็เอาไปกินไปใจเหี่ยโอ้แทนที่จะเป็นบุญเป็นประโยชน์กับตัวบ่ได้อย่างสักอย่างก็มีอันนี้ก็คือคนที่เปิ้นว่าฮู้วิธีการในการสั่งสมบุญในการทำบุญอีปออีแม่ตั้งหลายที่ฟังรายการตั้งคลื่นสีขาวตลอดมานี่อู้กันมาตลอดครูบาอาจารย์ก็บอกมาตลอดว่าโอ้ชีวิตเฮามันบ่แน่บ่นอนวันนี้เฮามีชีวิตอยู่วันพรุ่งนี้เฮาก็บ่แน่ละบ่ตึงเปิ่นตึงตัวนั่นนะเนาะบ่ฮู้ว่าวันพรุ่งบ่เจ้าเฮาตื่นมาเฮาจะหันตะวันแหมก็วันนี้เฮาได้หันตะวันคืนก็ขอบคุณชีวิตขอบคุณเวลาที่มีอยู่วันนี้เฮายังหันพระอาทิตย์ตกดินอยู่ก็ขอบคุณวันขอบคุณเวลาที่มีอยู่แต่ถ้า1 วันของเฮาที่ผ่านไปเนี่ยศรัทธาทั้งหลายเฮาบ่ได้สร้างอย่างที่เป็นประโยชน์กับตัวเก่าเลยก็เป็นวันเวลาที่ล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์พระพุทธองค์ทรงเตือนสาวกตลอดมาว่าท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลายวันเวลาล่วงไปบัดเดี๋ยวนี้เธอทำอะไรอย่างอยู่วันเวลาล่วงไปบัดเดี๋ยวนี้เธอทำอะไรอย่างอยู่เธอทำอะไรอย่างเพื่อประโยชน์ของตัวเก่าพ่องเธอทำอะไรอย่างเพื่อประโยชน์แก่มหาชนหมู่มากพ่องหรือว่าเธอบ่ได้ยะอย่างเลยในแต่ละวันผ่านไปถ้าบ่ได้ยะอย่างสักอย่างพระพุทธองค์พระองค์จะตรัสว่าโอ้เธอทั้งหลายเธอเป็นคนที่อยู่โดยเปล่าประโยชน์โมฆะบุรุษวันผ่านไปบ่ได้สร้างประโยชน์อย่างฮื้อตัวเก่าเลยบ่สร้างประโยชน์อะไรอย่างเพื่อกับชนมหาชนเลยแสดงว่าเธออยู่โดยว่างเปล่าบ่เกิดประโยชน์อะไรอย่างเป็นโมฆะบุรุษวะศรัทธาทั้งหลายเพราะฉะนั้นหมู่เฮาก็เช่นเดียวกันก็ใจกรรมเดียวกันเนี้ยวันเวลาล่วงไปบัดเดียวเฮาเนี่ยอะไรอย่างอยู่เฮาเนี่ยอะไรอย่างพ่องที่เป็นประโยชน์กับตนตัวของเฮาที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนทั้งหลายเป็นประโยชน์กับเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมโศกทั้งหลายที่เกิดมาบนโลกใบนี้ด้วยกันศรัทธาเฮามีหน้าที่ที่จะส่องสมปุญญาปารมีอีปออีแม่ที่นั่งฟังอยู่ทั้งบ้านเนี้ยส่วนใหญ่ก็มีอายุนักหนากันแล้วส่วนใหญ่ก็ใฝ่ในบุญในกุศลกันได้ยินครูบาอาจารย์เปิดประกาศทำบุญนั้นทำบุญนี้ก็ช่วยกันตลอดแม้กระทั่งอาตมาที่ทำผ่านไปนี่ศรัทธาพี่น้องทั้งหลายอาตมาปลูกไม้พระเจ้า5 พระองค์ก็มีอีปออีแม่จากคลื่นสีขาวเนี่ยเป็นเจ้าภาพเก้าไม้ฮื้อเป็นเจ้าภาพวัสดุอุปกรณ์ติดต่อน้ำต่อระบบน้ำเอาปุ๋ยเอาดินไปใส่ต้นไม้พระเจ้า5 พระองค์ก็จากบุญกุศลที่อีปออีแม่ได้ร่วมบุญถึงนั้นที่ครูบาอาจารย์เปิ่นได้สร้างที่พระธาตุสีสองเมืองที่นี่ครูบาอาจารย์เปิ่นน้ำศรัทธาพี่น้องทั้งหลายก็ห้ายหอมมาจึงทำให้สิ่งต่างๆบนพระธาตุสีสองเมืองที่นี่บนม่อนพระสีสองเมืองที่นี่สำเร็จเสร็จสิ้นจนใกล้ติเขาจะได้ถวายไว้ในพระพุทธศาสนาแล้วคือตอนนี้เท่ากับว่ามันเสร็จแล้วศรัทธามีแต่ฉลองสมโภชต่ออันใจเวลา1 ปีในการสร้างสิ่งเหล่านี้เหมือนกับเนรมิตเหมือนกันเนอะศรัทธาในสถานการณ์ที่โควิด-19มันระบาดทุกหัวละแหงปัจจัยเงินคำก็หายากการทำงานก็ลำบากเหลือเกินจัดงานแต่ละครั้งแต่ละคราวก็กึดแล้วกึดแหมก็กลัวว่าจะเป็นบ่อเกิดแห่งการแพร่กระจายของโควิด-19แต่ว่าทุกครั้งที่เราจัดงานกันมาก็ป้องกันกันตลอดเหมือนกันศรัทธาญาติโยมจึงทำให้ทุกคนที่มาร่วมบุญร่วมกุศลที่นี่บ่มีข่าวคราวว่าจะมาติดหรือว่าจะมาแพร่กันที่นี่แต่ประการใดเนาะบุญรักษาศรัทธาบุญรักษาเทวดาที่ปกปักรักษาที่นี่เป็นก็ปกป้องคุ้มครองในวันงานเนอะบ่ต้องห่วงนะจุดคัดกรองพี่น้องอสม.จากถึง2 ฝั่งจึงเชียงใหม่ถึงเชียงรายนะเพิ่นจะมาร่วมกันอยู่ที่บริเวณบันไดจะขึ้นมาพระธาตุสีสองเมือง
ตอนนี้เปิ่นก็เตรียมเต็นท์เตรียมอะไรอย่างเตรียมโต๊ะเตรียมเก้าอี้เตรียมเต็นท์ไว้ให้กับพี่น้องอปพรที่จะดูแลการจอดรถจอดราการที่จะถอยรถถอยราเข้าซองการที่จะเอารถออกจากที่จอดจะมีคนคอยดูแลแล้วก็จะมีคนคอยตรวจคัดกรองในเบื้องต้นคัดกรองเบื้องต้นก็คือคัดกรองว่าอุณหภูมิสูงก็เป็นไข้มาก็เป็นไอมาก็ท่าทางจะบ่ปลอดภัยเปิ่นก็บ่ฮื้อผ่านนะสถานถ้าเปิ่นบัตรติดบัตรติดสติ๊กเกอร์ปลอดภัยนะเป็นสัญลักษณ์ว่าผ่านเข้าไปได้เนี่ยมาอยู่ในงานบ่ได้เนอะสถานทั้งหลายฉะนั้นก็ปลอดภัยในเบื้องต้นนะโอไมครอนนี่เขาว่ามันลบดีขนาดว่าฉะนั้นปลอดภัยในเบื้องต้นเขาปลอดภัยแล้วแต่ปลอดภัยในลักษณะที่ป้องกันตัวเองก็ต้องช่วยกันนะสถานบัดเดี๋ยวนี้อาตมานั่งอยู่ห่างเปิ่นก็ขออนุญาตเพราะว่าเวลาใส่แมสเวลานี่เสียงมันอีอยู่ตรงไหนมันบ่ชัดเพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาตเปิดนะเปิดตรงนี้ก็คนอื่นๆเปิดก็อยู่ไกลไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการควบคุมอยู่แล้วสถานเอาละบัดเดี๋ยวนี้ก็ได้เวลาต่อใดนี่เนาะเพื่อบางคนอยากจะโทรมามาจ๋ามาให้กำลังใจครูบาอาจารย์ที่เปิดจัดการจัดงานอยู่ที่นี่เนอะตึงครูบาอาจารย์ท่านครูบา40,000ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านตุลุงชัยวัฒน์ตุลุงยองของเราครูบาอาจารย์เจ้าท่านเลขาของหลวงพ่ออำเภอครูบาวัดปางแงะเนาะลูกเนนเปิ้นอยู่กันนี่บึดเนอะศรัทธาญาติโยมแม่ครูธนวันก็ยังอยู่ช่วยเหลืองานกันที่นี่อยู่เนาะเอาแล้วศรัทธาญาติโยมที่อยากจะโทรมามาจากการมาให้กำลังใจครูบาอาจารย์หรือว่ารายงานผลการรับฟังก็โทรมาได้แล้วจะรับสายแล้วเนอะเจริญปอนยายพรยังบัดตันบอกเบอร์ก็มันเถื่อโทรมาแล้วโอ้ยายพรนี่จำได้หรอก็ติดให้ก่อนก็ได้ลูกเจ้าไม่ยายพรต้องปิดวิทยุก่อนมันกล้องหอนเข้ามานี่นะว่าไปเอาว่าไปโอ้บ่มีอย่างว่านะให้จะวางสายเห็นแล้วยายพรบ่มีอย่างว่าเจ้าโอ้เสียงมันบาดชัดนะเสียงยายพรมันขาดเป็นช่วงนะเงี้ยไข่หัวบ่ได้เนาะเอาแล้วนะปั่นกันคนน้อยยายพรเดี๋ยวจะให้สายอื่นบัดตกตั้งเพบัดตกบัดตกเนอะยายเนอะบ่เป็นยังกะมาบ่ได้ก็บ่มาบ่เป็นยังบ่ว่ากันธรรมดาลูกจ้าเจ้าสาธุเนยไม่ยายพรรับสายอื่นก่อนนะสลับสายก่อนสาธุเจริญปอนจากตั้งได้ฟังจากไหนอีแม่อันนี้ไม่ดวงดีกะแม่ดวงดีนาลัตตะลูกจะไปเด้อวันที่19เจ้า19แหละวันฮือเนาะจะเป็นซองจะเขียนเจ้าแม่ว่าจะโอนนะลูกก็ต้องโอนอะไรจะไปมันอีกดีแล้วมาดีกว่าเจ้าแล้วปะกันเนอะแม่เนอะเจ้าดีแล้วเจ้าสาธุเจริญปอนเจ้าเอาละสายต่อไปเนอะเอาไฝ่ว่างก็โทรมาไฝ่ฟังอยู่วางมือชั่วมือจากการจากงานได้ก็โทรมาได้เนอะ0808844173 0808844173นี้เป็นเบอร์ของอาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตะปัญโยเนอะศรัทธาห้ามโทรมาจองเหรียญเนอะ มาบูชาเอาคนเดียว วันนี้โดนไปหลายดอกแล้วนะเปิดฝากหอมนี่นะ
ถ้ากลับบ้านอีแม่จะไปหาวะบ่เป็นอย่างเอาติฝากหอมก็ว่ากันไปเนอะเจริญปอนอีแม่จากไหนรายงานตัวจิม กราบนมัสการท่านอาจารย์สมชาติเจ้า โอ้เจ้าอีแม่ อินนันดินสีปีอยู่แม่สุนน้อยเมืองฝางฟังจากวัดพระบาทอุดม โอ้ดี บัดนี้กำลังฝนตกบัดจากฝนมาตกแต่มันลมมันมืดกระลึ่งบัดขนาดนักอ่ะ เจ้าลงมาเขาก็เปิดไปมันกระลึ่งแห้งเขาก็ลื่นไปปิดอยู่ที่อยู่ เจ้าแม่ ล่นเข้าล่นออก เจ้าโอ้ ดีใจด้วยแม่กับอนุโมทนาด้วยเนอะแม่ก็ร่วมทำบุญเพื่อนไป200ทำ4บันไดนั่นน่ะพระพุทธสีสองนางเพื่อนน่ะโอ้แม่ก็ดีใจโอ้ได้ยินท่านอาจารย์สมชาติโอ้วันนั้นที่ท่านฟังว่าท่านนั้นเจ้าแม่ท่านไปที่ว่าอันข้อแห้งเจ็บแบบนี้มันโอ้แม่ก็ยังคือหาอินดูโอ้เนาะตายเลยท่านเดินทุลงไปเนาะเขาก็คิดหาอินดูแต่ว่าเขาก็แย่งใดลูกเต้าก็ป่วยอยู่บ้านเนี่ยอยู่คนเดียวอ่ะกันไปกันมาอย่างเนี้ยนี่ไม่3-4 เดือนแล้วนี่อย่างมาได้แม่ก็ก็ทำบุญอยู่นะเป็นยังช่วยกำลังใจเนอะฟังท่านก็ตนกูองที่เห็นฟังนะบางทีมันก็โทรบัดตันโทรไปบัดสีแต่เนี้ยเราฟังคือกำลังใจเพื่อนบุญขบวนใดเขาก็ขอได้ทำร่วมเพื่อนอีกสักน้อยก็คือบัดรถขบวนบุญไปกับพงนกนรกแล้วเนาะท่านเนาะการนมัสการนะจ้าสาธุเอาละเปลี่ยนสลับสายก่อนเลยนะสาธุเจ้าโอ้อีแม่นี่อูเร็วเขาป้มตันโยมแม่สุแก้วเจ้าแม่ฟังอยู่เนอะเจ้าจากโพธารามเนาะเจ้าสีโพธารามเจ้าโอ้สาธุได้มาก่อนนี่แม่ไม่ได้ไปเจ้าว่าเป็นยังเอาละได้อนุโมทนาบุญกับพอแล้วแม่เจ้าสาธุบุญรักษาเนอะเจ้าสาธุเอาละสารรับสายอีก1262นี่เบอร์ใหม่กะฮัลโหลฮัลโหลแล้วอีพ่อว่ามาตอนนั้นสุชาติบ้านป่าแดงหลังมอเนี่ยไปวัดถึงพ่อสุชาติบุญเรื่องหลังมอบ้านป่าแดงหลังมอนี่บ้านผาแดงใต้วัดไผ่หินเนี่ยโอ้ไกลกันฮั่นกับวัดไผ่หินเนาะอยากให้ถามท่านเลยว่าอยากให้ถามว่าแม่จันทองเขียวแก้วนี่เป็นคนที่ไหนจังบนแม่เขียวแก้วอีกครับแม่อย่างก็เขียวแก้วแม่จันฟ้องเขียวแก้วคนเชียงรายแม่จันฟ้องเขียวแก้วถ้าฟังอยู่เนอะอีแม่เป็นคนแปลกกับคนเชียงรายบอกอีปอกำลังคนแปลกอะเขาหมูนะปอแม่จันฟ้องเขียวแก้วเนอะเป็นคนแปลกอะบอกหู้นะอีปอเดี๋ยวก่อนเขาจะเช็คพอก่อนเดี๋ยวถ้าเปิ่นโทรมาเขาจะบอกคือเนอะปอเนอะแม่จันฟ้องเขียวแก้วเนาะอีปอว่าเขียวแก้วก็กิ่วแก้วนี่เขาบอกพ่อบ้านนี่มันมีปู่จานเป็นนามสกุลเดียวกับปู่จานจานบ้านป่าแดงเนี่ยสาธุนามสกุลเดียวกันเนาะเดี๋ยวก็ถามเดี๋ยวจะถามเปิ่นเฮ้อเนอะปอเนอะเขาอยู่70 ปลายแล้วเปิ้นยังหมจักเดี๋ยวเขาถามเปิ่นเขาจะบอกเฮ้อเนอะสาธุบุญรักษานะปอนะจะฮับสายอื่นก่อนเนอะสลับสายอีปอแล้วเจริญปอนอีปอแม่อุ้ยอินแม่สาบเสมอวัดสาเจ้านะอาจารย์เจ้าแม่อุ้ยอินไปตกน้ำพระธาตุม่วนเปี้ยก้ามาถึงมาเด้วนี่เจ้าดีกะอนุโมทนาบุญด้วยแม่เนอะมาได้ยินด้านเมื่อนั่นหลายวันนั่นเนาะเนอะกะเจ้าสบายดีเนาะสบายดีมาช่วยงานครูบาอาจารย์เป็นกำลังใจท่านตลอดนะเจ้าขอบคุณอีแม่เนอะบุญรักษาบุญรักษาสุขภาพนะเจ้าแม่เจริญปอนแม่คุณหมอมาแล้วจำได้แม่แม่คุณหมอนะจำได้เลยรัก
เบมเบอร์ไว้นี่ คุณตาที่จำแม่คุณหมอได้เฮ้ย จำได้แล้วโอ้ดีใจนั่นหนาดูโอ้สา ดี ธุ ใจ สาธุ แม่ก็ดีใจเฮ้ยผ่านมานอนก่อนเพิ่นเนาะ เจ้าแม่ อ๋อ ก็ว่างก่อนเปิ่นก็ต้องมานอนก่อนเปิ่นนะเม่นมาช่วยครูบาอาจารย์นั่นกะแต่วันนั้นลูกเป้ามันจะโทรไปหาว่ะที่ว่าท่านติ๊กบ้านกูนะแล้วแม่ว่าโอ้คนพกปิดติ๊กบ้านกูแล้วรู้โอ้ไอ้ก็แม่อีกว่ะติ๊กบ้านกูเลี้ยวเองเนาะอ๋อแล้วมานี่มันนอนก่อนเปิ่นอีกเนาะเจ้าแม่เจ้าก็ดีอ่ะแล้วมาปะกันเพ่เนอะแม่จะมาวันใดแม่จะถ้าถามกันเนอะเจ้าสาธุแม่สาธุจ้าบุญรักษาเนอะจ้าเอาแล้วสารับสายแม่เรือนป่าซางเนาะแม่นครับบ่แม่นจ้าไม่อยากครับจะมาโอ้เจ้าแม่ว่าจะได้มาด้วยเปิ่นกอได้มาเจ้าโอ้เสียดายยกโอ้ท่านโอ้นักะคุณดอยได้ยินนี่นะเจ้าแม่เอาแล้วบ่ได้มากับอนุโมทนากันกับปอเนาะฟังรายการกันไปเนอะครูบาอาจารย์เปิ้นก็จะเวียนกันจัดรายการไปรายงานให้ทราบว่าเปิ้นเนี่ยอย่างนี้พ่องพิธีนี้เปิ้นเนี่ยยังอีนะแม่นะก็ฟังกันไปเนาะบุญรักษาแม่เนอะครับเราไปสาจ้ากันมาเจริญปอนโยมแม่เรือนป่าสางเนาะขอบคุณอีแม่นักเนอะพี่น้องตั้งเชียงใหม่ตั้งเมืองฝางเนาะอาตมาไปเดินธรรมยาตราเพื่อการศึกษาโอ้ได้รับเมตตาจากคนเฒ่าคนแก่อีปออีแม่ตลอดเส้นทางจากเวียงป่าเป้าไปดอยสะเก็ดไปสันทรายไปแม่ริมแม่แต่งไปชัยประการไปเชียงดาวไปชัยประการไปเมืองฝางทุกคนเฒ่าคนแก่เปิ่นเมตตาเอ็นดูมาต้อนรับขับสู่ดูแลแล้วก็ตีตามลำตัวคอยฟังว่าอาตมาจะได้บจัดรายการช่วงนี้อีนะก็แจ้งให้ทราบว่าตอนที่ครูบาอาจารย์เปิ่นก็พอความจำเป็นความสำคัญของคณะเวลานั้นเนาะคณะนี้เปิ่นจำเป็นจะต้องประชาสัมพันธ์งานที่หม่อนพระศรีสองเมืองก็ต้องหาพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของครูบาอาจารย์ที่เปิ่นมากึดร่ำตำสร้างที่นี่เปิ่นเข้ารายการต่างๆส่วนของอาตมาจบกิจกรรมจบภารกิจธรรมยาตราก็ต้องพักไปก่อนเนาะก็เมินก็มาปะกันเตือก็กึดเติงหากันอยู่เหมือนกันก็บ่ดีลืมกันเนอะอาตมาเองก็เคยจัดรายการเวลาอีปออีแม่เป็นโทรมาก็ดีใจก็กึดเติงหาตลอดเหมือนกันเวลาที่เขาจะโทรโทรจากันบางครั้งมันก็บ่มีเนาะอีปออีแม่ตั้งหลายก็อาศัยแบบเวลาจัดรายการได้ยินกันก็โทรมาทักมาทายมาให้กำลังใจกันตอนนี้ก็ยังมีเวลาแหมสักเล็กน้อยที่จะให้อีปออีแม่โทรเข้ามาอยู่080เนอะ88441730088088441730โยมแม่สีทรจากชัยประการฟังอยู่ก็บอกฟังเนาะโยมแม่บัวพัดกุลันจากตังเมืองฝางเนอะโยมแม่จงดีโยมป้อมหมออินทรเชื้อกันทาโยมแม่หยาแดงหลายผู้หลายท่านเนาะที่ฟังรายการอยู่ส่วนใหญ่เปิ้นบอกค่อยได้โทรนะแต่ก็ขออนุญาตทักทายเปิ้นเนอะพี่น้องตังเมืองฝางงานอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์งานของพระธาตุเจดีย์ของเปิ้นตัวยเนาะในวันที่21 22อาตมาจะเดินทางไปเปิ้นมีงานวันที่22วันที่21ก็จะออกจากเวียงป่าเป้าแม่ขจานไปออกไปติดไปถึงเมืองฝางก็จะนอนปุ้นบัน1 คืนก็2 คืนเนี้ยเอาคนขับรถว่าพ่อกำนัน4 ท่านเป็นอาสาขาทีบจะดูแลขับรถไปส่งและจะนอนโดยปุ้นอีวะวันที่21อาตมาจะเดินทางไปก็ไปนอนบานแน่ใจว่าจะนอนพักที่ไหนเนาะถ้าที่วัดฝ่ายหินเปิดโคนลักนาก็จะไปพักอยู่ที่ป่าจ้าบ้านเสาหินก็ใกล้ๆกับบ้านของโยมแม่
โยมแม่จงดีเชื่อกันทาที่เคยไปพักตอนธรรมยาตราเพื่อการศึกษาเท่าป่าจ้าเพื่อนหน้าพักสถาสะอาดสะอาดห้องน้ำห้องท่าตีพักตีอยู่สบายตีป่าจ้าบ้านเสาหินเนาะแล้วก็วันที่22วันงานของเปิ้นเนอะหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอน้ำบ่อสวาเปิ้นก็ประชาสัมพันธ์บอกกล่าวกับครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวนิมนต์ทุกรูปทุกองค์ทุกรูปทุกตนที่จะไปร่วมงานกันที่หันเนาะไปแสดงมุทิตาสักการะกับหลวงพ่อโดยอายุวัฒนะมงคลของเปิ้นอาตมาก็ได้ห้าปากหลวงพ่อตั้งแต่เดินทางมยตราเพื่อการศึกษาไปแล้วว่าผมจะไปช่วยงานเนอปอเนอจะมาพักอยู่กับหลวงพ่อเพ่นะหลวงพ่อเปิ้นก็ว่าดีใจยินดีเนอว่าเจริญปอนแม่อุ้ยบุญนมัสการเจ้าคนหลายก็เจ้าท่านเดี๋ยวนี้คนกะเจ้าโอ้หลายก็แม่แมลงนี่นะตีพระธาตุดอยนางแก้วนั่นก็เจ้าหาดอยนางแก้วหลายก็ไอ้แม่เป็นสาวเมื่อกี้อยู่นี่นะไอ้แม่จะไอ้แม่จะมาแอวกะแม่ไปเขาแล้วที่เป็นเรื่องหอมบุญไปแล้วที่สร้างพระธาตุตอนแรกนั่นน่ะฉลองสมโภชนี่มันได้มาหน่อยแม่เนาะยังเจ้าได้มาที่จะหาโอกาสไปอยู่นะเจ้าดีกะดีเนอะมาแอวหากันมาเป็นกำลังใจกันก็ลูกวัดมาฟังท่านเนี่ยกะฟังพิธีกรเจ้าสาธุนะเจ้าสาธุบุญรักษาแม่วันนี้เปิ่นสละสลองพระธาตุหลายตีเนาะแม่เนาะเจ้าที่วัดเพก็มีล้อก็หามาตะกี้เนี่ยที่มนต้นตู้เจ้าถึง30 กว่าตนก็หนักดีกะเจ้าบุญรักษาแม่เนอะพระธาตุจอมพอก็มีวันนี้ของหลวงปู่ดอยของวัดสันกูก็มีแต่ครูบาเปิ่นว่าเนี่ยชื่อคำว่าเอากลัวนั้นนะกะนั่นใจครูบา40,000เปิ่นมีภาระหน้าที่ที่นี่โดยเองแม่เปิ่นก็เลยยกแควนยกแม่เขาอายุ36ไปได้อยู่ดีกะห้ามปีนเนอะดีห้ามปีนนะได้ข้าว36ห้ามปีนนะเจ้ากราบนมัสการเจ้าสาธุเจริญพรยังมีเวลาแหมสักเล็กสักหน่อยเนอะศรัทธา0808844173เอามาแล้วมาแหมสายนึ่งเจริญพรโยมแม่จันทาถ้ามาแกลงถ้าไม่ได้ไปเข้าตอนแรกก็ว่าจะไปกันแล้วทีนี้คนขับรถก็ซ้ำโดนกักตัวคนที่จะไปตัวก็โดนกักตัวยังออกต้องมาเดียวตอนแรกว่าจะไปวันที่11เนี่ยค่ะหวยมันอย่างมาออกที่บ้านอีแม่ดีแต่ว่าบ้านแล้วอ่อนเขามาเอี่ยวหาพ่อหาแม่นะคะนั่นน่ะบ่เป็นยังอีแม่เป็นแล้วก็หายประเดี๋ยวนี้นะต้องรักษากันนะเพราะว่าจะได้ก็ต่างมันปฏิเสธไปได้มันจะต้องถึงเวลาแบบนี้จนได้นะแม่เนาะแต่ทุกคนจะปลอดภัยเนอะอีแม่ก็จะปลอดภัยดีบุญรักษาเนอะอนุโมทนาตัวเองมันได้ไปนี่ก็เสียใจขนาดเจ้าดีแล้วครูบาอาจารย์ได้ฟังเสียงอีแม่แล้วอนุโมทนาด้วยกันแล้วเนอะแม่เนอะเจ้าสาธุบุญรักษาอีแม่จากบ้านท่ามะแกลงนี่นะท่ามะแกงอยู่เชียงใหม่เนาะแม่เนาะเจ้าท่ามะแกงแม่ละเชียงใหม่สาธุเนอะแม่เนอะเจ้าเจริญพรเอาแล้วสถามีเวลาอีกเล็กน้อยก่อนจะถึง17 นาฬิกาเนอะสถาก่อนจะถึง17 นาฬิกาก็เดี๋ยวครูบาอาจารย์เพื่อนก็จะเข้ารายการต่อจากนี้เนาะทุลุงยองเนอะเตรียมไว้จิม17 นาฬิกาทุลุงเข้ามาเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนกันตอนนี้เป็นเวลาให้ปล่อยแม่อาตมาขอบคุณเนาะขออนุญาตเวลาเล็กน้อยเนอะแจ้งกำหนดการในวันที่18แหมกำ18นี่18 นาฬิกาเพื่อนกวนเข้าทิพย์แล้วก็สวดเจริญพระพุทธมนต์พุทธาภิเษกพุทธาภิเษกเหรียญพระศรีสองเมืองเหรียญแม่นางแก้วแล้วก็สวดสมโภชเนาะเปิดห้องว่าชัดพระธาตุที่จะ
เอาร่วมพิธีในการยกชัดวันที่19ตัวศรัทธากวนเข้าติบแล้วก็ตอนเจ้ามืดของวันที่19นั้นก็สวดเบิกเนตรเนอะเบิกเนตรพระเจ้า4-2เมืองที่นี่เพราะว่าได้ทำการละคำนะศรัทธาปิดตองสง่างามและตอนนี้ก็ทำพิธีเฮมันถูกต้องตามขนบตามระเบียบประเพณีของล้านนาของตั้งเหนือของเฮาสวดเบิกเนตรวันที่19ตอนเจ้าเนาะ18นี่ก็กวนเข้าติบกับพุทธาภิเษกพระ4-2เมืองเนอะเหรียญพระ4-2เมืองวันที่19ตอนเจ้าสวดเบิกเนตรแล้วก็วันจาก8 โมงวันที่19เป็นต้นไปเปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมตั้งหลายมาปูชาผ้าแพรปลูกชัดนะติเข้าขึ้นไปประดิษฐานพระธาตุศรัทธาญาติโยมไผจะมาปูชาผ้าแพรปูชายอดชัดผูกผ้าแพรที่ยอดชัดก็มากันเจ้าหน่อยนึงมาขวายก็คนจะลุมกันนักนะมาเจ้าหาเอาเด้อศรัทธาญาติโยมตั้งหลายต่อจากตอนเจ้าเนาะก็เริ่มตั้งแต่8 โมงไปเหมือนกันก็จะฮื้อปูชาเหรียญพระ4-2เมืองเหรียญพระ4-2เมืองมี2แบบด้วยกันศรัทธาแบบธรรมดาทั่วไปเนาะแล้วก็เหรียญเงินนี่ก็จะราคาจะอยู่ที่1 ปันธรรมดาทั่วไป100 บาทเหรียญแม่นางแก้วก็เช่นเดียวกันมี2 ชนิด100 กับ 1 ปันแล้วแต่ศรัทธาญาติโยมจะปูชาชอบแบบไหนจะปูชาแบบไหนก็มาปูชาเอาได้ส่วนผู้ที่เปิ้นจองไว้ก็ไปฮับเอาคนที่เฮาจองเนาะอันนี้ก็แจ้งให้กันทราบแบบนี้ก่อนจะได้บ่มาวุ่นวายกันตอนที่เฮาอยู่ในพิธีอีแม่จะจองเหรียญนั้นอันนี้อีแม่จองไว้แล้วจะได้บ่ได้นะที่จองไว้แล้วก็ไปฮับเอาคนที่เฮาจองเปิ้นอาจจะจ้ากว่าวันนี้หน่อยนึงก็อดเอา 2-3 วันบ่ได้ส่วนที่เปิ้นมาปูชาหน้างานก็สามารถปูชาไปได้เลยจะปูชารูปแบบไหนก็ปูชาไปได้เลยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแล้วส่วนวันที่20นี่เปิ้นจะแห่ผ้าห่มพระธาตุเนอะพี่น้องทางเชียงใหม่ก็แห่มาจากทางฝั่งเชียงใหม่พี่น้องทางเชียงรายแม่ขจารเขาก็จะแห่มาจากทางแม่ขจารมาซุบกันมาปะกันบนวันพระ4-2เมืองก็จะห่มพระธาตุด้วยกันแล้วก็มีการเฉลิมฉลองสมโภชก็มีซอเนอะศิลปะวัฒนธรรมของล้านนาของภาคเหนือของเขาเป็นการซ้อเล่าขานตำนานดอยนางแก้วและก็ประวัติการสร้างม่อนพระ4-2เมืองตั้งแต่อดีตเดิมมาไผเป็นพ้นกึดล่ำตำสร้างไผเป็นคนป้ากันเนี่ยบ่ได้นะเขาเปิ่นมาฟังเปิ่นซอเล่าตำนานยกยอคุณครูบาอาจารย์แต่อดีตท่านเจ้าคุณถึง2 รูป 2 องค์ที่เปิ่นร่วมกันกึดร่วมกันสร้างร่วมกันเนี่ยกันทำมาตั้งแต่อดีตแล้วก็ที่ร่วมกันคิดกันสร้างจนถึงปัจจุบันนี้ตัวจากศิลปินล้านนามากมายเนาะแม่ครูแสงก็มาลูกศิษย์ลูกหาของเปิ้นจากหลายที่หลายแห่งก็จะมาเป็นกิจกรรมการแสดงนะสถานตั้งหลายด้านวัฒนธรรมล้านนาของเฮาเพื่อเป็นการฉลองสมโภชตลอดทั้งวันที่20ตลอดทั้งวันอาตมาก็คงจะพักอยู่ที่นี่แห่มคืนหนึ่งวันที่21ก็ก้อยออกเดินทางจากที่นี่ไปที่เมืองฝางเนาะน้ำบ่อสะอาดที่เมืองฝางเนอะเอาละวันนี้เป็นเทปแรกในการออกอากาศถ่ายทอดสดจากม่อนพระ4-2เมืองในเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาของเฮาศรัทธาตั้งหลายก็เปิดโอกาสให้ได้โทรมามาจากกันพอสมควรแล้วเนาะก็มีอีป่ออีแม่ตั้งหลายที่เปิดโทรมาฮือกำลังใจคนจัดรายการพ่องฮือกำลังใจครูบาอาจารย์พ่องมาถามไทยเรื่องนู้นเรื่องนี้นะก็ได้กันไปพอสังเขปพอสมควรพอเหมาะสมแก่การแก่เวลาณขณะนี้ครูบาอาจารย์ที่มารับผิดชอบหน้าที่ต่างๆก็ยังทำงานกันอยู่ศรัทธาได้ผูกโยงเข่งเจียกเนาะที่จะเจริญพระพุทธมนต์
ก่อนนี้ก็กำลังประดับประดากันอยู่ติประดับดอกไม้ก็ประดับกันไปเนาะประดับประดากันตกแต่งกันไปให้สวยให้งามที่สุดก็ยังมีเวลาแต่ว่าก็คงจะเยอะกันตลอดจนเสร็จเนาะสำหรับบ่ค่ำบ่แล้งนี้ก็มีไฟส่องสว่างอยู่ตลอดมีสปอตไลท์นะที่ศรัทธาญาติโยมให้หอมมานั่นนะเนาะติดประดับประดาอยู่ที่นี่แสงสว่างก็แจ้งลึ้งไปถึงบ่ค่ำบ่คืนบุญนะวันนี้ศรัทธาครูบาอาจารย์ก็ประจำการอยู่ที่นี่หลายรูปหลายองค์เนอะท่านครูบา40,000ก็มาปักรถกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วตุลุงยองท่านพระครูอภิวัตรตุปิ่นหนุ่มเนาะจากวัดฝ่ายหินทีมงานถ่ายทอดจากวัดฝ่ายหินต้องอนุโมทนาท่านผอ.สถานีท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจเนอะเอาละศรัทธาญาติโยมอาตมาภาพเข้ารายการดูแลรายการให้ครูบาอาจารย์เวลาตอนนี้ก็หมดเวลาสำหรับอาตมาแล้วก็ขออำนวยอวยใจให้ศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกท่านมีความสุขความเจริญจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
จ้ะสถานญาติโยมเนอะพักกินน้ำกินท่าแล้วเนาะฟังเพลงแห่ไป ตอนนี้ก่อนรายงานบรรยากาศสดๆนะที่ม่อนพระศรีสองเมืองของเฮาที่นี่ครูบาอาจารย์ก็ช่วยกันตกแต่งสถานที่ปีเนนเนาะพระภิกษุสามเณรพระปีจากอันวัดป่างิ้วเนอะสถานเป็นสามเณรที่ศึกษาเราเรียนอยู่ที่วัดป่างิ้วซึ่งครูบาอาจารย์ท่านผอ.เนาะอีกฐานะหนึ่งก็เป็นเลขาของหลวงพ่ออำเภอได้ดูแลพ่อกอยปาลูกเนนมาประดับตกแต่งโอ้นึกว่าเปิ่นจะยะกับจันลุมบาเดียวที่ขึ้นจันสองสถามาเบิดทาเรียบร้อยแล้วดีๆเนอะอาตมาภาพจะถ่ายเป็นคลิปเรียกว่าไลฟ์สดส่งไปให้สถาญาติโยมพอเนาะตอนนี้ขึ้นจันสองแล้วสถาก็ประดับตกแต่งโอ้บริเวณจากการที่มีปูนล้วนๆมีทำสีเฮาว่างามแล้วบ่เดี๋ยวนี้เปิ่นประดับประดาตกแต่งเป็นดอกไม้สดความงามเหมือนกับที่พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีกับบ่ปานโน้สถาเหยพี่น้องสถาอีปออีแม่ที่อยู่ยังบ้านยังจองบางพ่องบางคนก็ไปทำบุญที่วัดวาอารามต่างๆวันนี้เปิ่นสละสลงพระธาตุหลายที่หลายแห่งเป็นวันพระใหญ่เนาะวันพระใหญ่ของตังเหนือของเฮาวันนี้พระธาตุจอมพอที่ครูบาเจ้าหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเป็นเจ้าอาวาสโยติหันเปิ่นก็ขึ้นธาตุหลวงปู่เลยบ่ได้มาช่วยกันสักกรรมวันนี้นะก็มีสถาพี่น้องคนเฒ่าคนแก่ตั้งแต่ตอนเจ้ามาเนอะขออนุญาตอนุโมทนาบุญกับอีปออีแม่บ้านปางน้ำทุกเปิ่นเอาข้าวต้มมาถวายเป็นจังหันเป็นข้าวต้มเนาะถวายครูบาอาจารย์ที่ได้มาเตรียมการเตรียมงานมาอยู่ที่ดอยม่อนพระศรีสองเมืองนี่คืนตะวานี่อยู่กัน 5-6 รูปด้วยกันวันนี้ก็คงจะประมาณนั้นนะเนาะแทนที่จะเพิ่มมามีคนมาอยู่โดยแห่มแต่ปรากฏว่าครูบาอาจารย์ตังแม่ริมก็มีงานข่าวดำในวัดของเปิ้นครูบาอาจารย์ที่อยู่ในวัดหันเกิดมรณภาพไปเมื่อตอนบ่ายๆของวันนี้เนาะเขาก็แจ้งมาจำเป็นที่พระอาจารย์อรุณก็จะต้องกลับไปเปิ้นมา2 ตน 2 องค์มาช่วยงานของครูบาอาจารย์ที่นี่ก็จะต้องกลับไปสถามีงานติวัดติวาเปิ้นเนาะก็จำเป็นเนอะสถาญาติโยมทั้งหลายคำกล่าวของคนโบราณเปิ้นว่าโอกาสของคนเฮาบ่เท่ากันตั้งแต่เกิดมาแล้วแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันบ่ได้เนาะแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้แข่งบุญวาสนาแข่งกันบ่ได้ใครมีบุญใครมีวาสนาก็อยากจะเป็นคนมีบุญมีวาสนาก็ก่อยเนี้ยก่อยสร้างไปเฮาบ่ได้เนี้ยบ่ได้สร้างเพื่อจะแข่งไผดิครูบาอาจารย์เปิ่นจวนกันมาเนี้ยมาสืบกำคึดมายึดเจตนาของครูบาอาจารย์แต่ก่อนเก่าเดิมทีที่เป็นกึดเนี้ยกึดสร้างที่นี่กำกึดหรือว่าความคิดริเริ่มที่เปิ่นได้มาเนี้ยที่นี่ก็เป็นความคิดที่ดีศรัทธาทั้งหลายข้อที่1เปิ่นต้องการดึงคนออกมาจากการเจื่อในสิ่งที่งมงายเนาะไปเจื่อผีเจื่อสางบางครั้งก็เจื่อพิษถูกไปนับถือผีถือสางไปเหียครูบาอาจารย์เปิ่นก็หันว่าเป็นเจ้าพุทธมันบัจใจพุทธแท้เห็นแล้วกะเฮานับถือพระพุทธเจ้าคือพระรัตนตรัยบัจใจกะยังบ่เอาสาลูกปิมปาของพระพุทธเจ้ามาเพื่อคนทั้งหลายสักการะบูชาก็มาหันกวนว่าบนม่อนพระศรีสองเมืองนี้มีทำเลติดีมียุทธภูมิติดีคนเตียวไปเตียวมาไก่ไปไก่มาบางครั้งบางทีเปิ่นเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ไกลนี้บ่ก่อนหนทางมันยากสถาอีปออีแม่ทั้งหลายมันยากจะใดก็ยากตรงที่ว่าเวลารถจะไปจะมามันเป็นรถ2 เลนเนาะบางครั้งถนนมันแคบก็เลนเดียวบางครั้งหน้าฝนหน้าฟ้ามาสะพานลุสะพานพุทธนะรถเมล์สมัยก่อนนี่ลงเป็นตีนะที่ครูบาอาจารย์เปิ่นเล่าให้ฟัง
คนที่เปิ่นอยู่ในยุคสมัยนั้นเล่าให้ฟังสมัยที่ไปขอครูบาอาจารย์ท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์นรินทร์โทมาเป็นเจ้าหัววัดมาเป็นเจ้าอาวาสมาเป็นพระนักพัฒนาอยู่ที่วัดป่างิ้วนี่เนี่ยเดินทางไปขอเปิ่น2-3 เตื้อจากครูบาเจ้าครูบาพรหมมาที่วัดพระบาทตากผ้าไปขอเปิ่นถึง2-3 ครั้งตอนนั้นท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์เปิ่นก็โด่งดังในการจัดรายการวิทยุตอบปัญหาธรรมะอย่างต่างๆครูบาอาจารย์พี่น้องตังเวียงป่าเป้าก็ได้ยินได้ฟังเรื่องราวของเปิ่นความเก่งกล้าสามารถของเปิ่นก็ใครได้เปิ่นมาไว้ติมาพัฒนาติเวียงป่าเป้าก็เลยไปเติงไปขอเปิ่นตอนนั้นเอารถเมย์ไปสถาเปิ่นบอกเปิ่นเล่าให้ฟังแม่อุ้ยนั้นอายุ60 ปลายจะ70แล้วเปิ่นว่าตอนนั้นเปิ่นยังเรียนอยู่วค.วิทยาลัยครูที่เชียงใหม่เรียนอยู่เทอม1เนาะเทอม1ไปขอเปิ่นไปตัวเปิ่นเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วก็น้องเปิ่นเป็นกำนันนี่เป็นละอ่อนอยู่วะไปตัวคณะเปิ่นรถเนี่ยบัจจัยว่าขี่ได้ตลอดทางก็เดินทางรถจากเวียงป่าเป้าไปปุ้นเนี่ยใช้เวลาวัน2 วันนะสถานไปถึงปุ้นแห่มวันหนึ่งเตียวไปเนี่ยไปถึงกลางทางก็ข้ามน้ำก็ลงก่อนบางตีบางแห่งเอาคนที่มีแห่งนักช่วยกันยู่รถไปก็มีวะอันนี้คือความลำบากของคนสมัยก่อนสถานเพราะฉะนั้นเส้นทางสายนี้จึงมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆมันเป็นลิงจิ้งโดยเฉพาะจุดที่เขาอยู่ประเดี๋ยวนี้สมัยก่อนเนี่ยถนนเปิ่นตัดขึ้นมาเนี่ยถ้าลงมาพอตฝั่งที่เปิ่นตัดลงมาประเดี๋ยวเป็นถนนนะปัจจุบันนี่นะเป็นฝั่งจึงหึงเป็น100 เมตรพุ่นสถาเปิ่นตัดลงมาจากตังบนถึงติผิวถนนประเดี๋ยวนี้นะก็ทำให้ประเดี๋ยวนี้เตียวไปเตียวมามันก็สะดวกโยทินกว่าเมื่อก่อนนักบ่มีอุบัติเหตุอะไรอย่างอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นในสมัยนี้ก็คงเป็นคนที่ขับรถเร็วขับรถเกินปริมาณที่เปิ่นอนุญาตไว้เกินอัตรากำลังที่เปิ่นอนุญาตไว้เปิ่นบอกว่าท่านนี่มันโก้งเนื้อ80เขาห้าว180อย่างมันจะไปรอดอย่างสถานเนาะก็สมัยก่อนเนี้ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากการตีรถมันขึ้นลิงแบบพดรถต่างนักตีหนึ่งรถบรรทุกก็ดีรถเมล์รถ4 ล้อก็ดีขึ้นลิงแบบพดนะก็ถอยลงไปทำให้คนเสียชีวิตในสมัยนั้นก็มีนักมีหลายพอมีคนเสียชีวิตเพิ่นก็หาว่าผีเนี่ยอีวะแม่นางแก้วพ่องเพิ่นบอกพอใจว่าอย่างอันอย่างอีกก็เลยกลายเป็นมะปุจาในเรื่องมูนี้ทีนี้ครูบาอาจารย์เนาะเพิ่นก็หันว่าบ่ถูกบ่ต้องก็หาเพิ่นก็เลยเอามากึดกันว่าเฮาควรที่จะเอาสารูปปิมปาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประดิษฐานมาตั้งไว้ที่นี่มาสร้างศาลากระตกลงปงใจกันอำเภอเวียงป่าเป้ากับอำเภอดอยสะเก็ดเขตติดต่อกันก็มาตกลงปรึกษากันเรียบร้อยก็ตังเวียงป่าเป้าฮับพิชอบแป่งศาลาอีนะตอนนั้นนะเพิ่นเล่าให้ฟังเดี๋ยวมาฟังชัดเจนแห่มกรรมที่อันเปิ่นจะซ้อห่ำเล่าตำนานดอยม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่สถานที่อาตมาเล่านี้เป็นฉบับย่อๆที่ฟังเปิ่นมาแห่มกำหนึ่งเนาะนี่มีสายเข้ามาก็ลวดฮับสายไปตัวเองก็ได้เนอะอีปอปิดสายไปเห็นแล้วปอกำนัน4 ทันอีปอโทรยาหาอย่างบอกก็เป็นอันถึงไหนตะกี้อีปอโทรมาลืมเห็นแล้วนะสมัยก่อนเมื่อมีคนตายก็ไปโทษเรื่องผีสางนางไม้สถานโดยเฉพาะคนที่เป็นที่ผีหรือว่าเจ้าแม่ที่โดนใส่โตดก่อนก็คือเจ้าแม่นางแก้วเปิ่นบอกหู้เรื่องหู้เล้าแล้วไปว่าเปิ่นนะแม่นางแก้วเอาความจริงบอกใจสถาอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอย่างไรละมีเหตุมีปัจจัยเกิดลูก1 ตางบดี2 กำแหงลังรถบ่ปอแล้วก็3 บรรทุกนัก4 ขับรถโดยความประมาทนี่มันก็จะเกิดเหตุเหล่านี้เกิดขึ้นเนาะก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุคนที่ตายในเส้นทางนี้นับบ่ถ้วนเนอะในสมัยก่อน
แต่ปัจจุบันนี้ก็ห่างหายไปเมื่อแล้วบ่ค่อยมีอุบัติเหตุอะไรอย่างเนื่องจากว่าถนนหนทางดีขึ้นแล้วก็คนขับรถก็ระมัดระวังนักขึ้นและที่สำคัญก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระศรีสองเมืองที่เปิดสร้างไว้ที่นี่ก็ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองคนที่เปิดเดินต่างเตียวไปเตียวมาแล้วก็หลายคนก็ถามว่าอันที่พระธาตุสีสองเมืองบอกก่อนมันเป็นจะได้ท่านมหาอีนะบอกก่อนนี่เขาก็บอกฮู้เนอะตอนที่เขามาหานี่ก็คือมีศาลาอยู่หลังหนึ่งศาลาก่อนลุก่อนโล่ไปแล้วนะเพราะว่าสร้างมาเมินเป็น4-50 ปีแล้วปันลมแปนน้ำย้อยอย่างมูนี้นี่ก็โอ้ขี่ไข่ขู่ขึ้นเต็มนั่นบนกับเบื้องก็ดีบนหลังคาเปิ่นก็ดีเนี่ยมีต้นไม้มีกล้วยไม้ขึ้นเต็มนั่นสถาเนาะขึ้นเต็มนั่นน่ะก็หัวหลายจุดทำให้เพดานติเปิ่นแปลงไว้เนี่ยเพดานก็ลุก็ล่มไปหลังคาแตกไออย่างพ้องน้ำยศลงมาใส่ติเสียนของพระพุทธรูปโอ้ก็มาหันแล้วครูบาอาจารย์ทุกปู่ทุลุงทุกอาวทุกปีทุน้องพระสังฆาธิการทั้งหลายเปิ่นมาหันแล้วมันเกิดสลดใจว่าโอ้หมู่เฮาทั้งหลายเนี่ยควรแต่จะสืบกำกึศของครูบาอาจารย์ที่เปิ่นยะเปิ่นสร้างไว้แล้วก็ยึดเจตนาเดิมของเปิ่นนะเจตนาต้องการดึงคนมาจากสิ่งงมงายก็ใช้วิธีการต่างๆที่ครูบาอาจารย์สมัยก่อนเปิ่นทำยึดเจตนารมณ์เดิมของเปิ่นแล้วก็เสริมสร้างศรัทธาให้ศรัทธาสาธุชนได้มีโอกาสมาสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันเสริมสร้างศรัทธาให้ประชาชนให้มีความศรัทธาที่ถูกต้องนำพาประชาชนให้สร้างสิ่งดีงามก็ปากันมาเนี้ยมาคึดดำริเริ่มตั้งแต่แรกเริ่มดำทีก็มาวางแผนกันว่าจะย้ายต้นนี้ไปไว้ต้นนี้อาจจะสร้างศาลาตรงนี้จะสร้างพระเจดีย์พระธาตุตรงนี้ปรึกษากันลงตัวแล้วก็มาเนี้ยมาสร้างกันศรัทธาอาตมาเองมาหันการเนี้ยการสร้างการทำที่นี่ตั้งแต่ลื้อศาลามาตั้งแต่ย้ายพระเจ้าสีสองเมืองมาประดิษฐานที่ศาลาปัจจุบันนี้โอ้ตอนนั้นนึกภาพแล้วก็โอ้แหมเมินเป็น5-6 ปีเมื่อนั้นก็จะแล้วจะเสร็จสมบูรณ์อีกนะจากเดือนมีนาปีนั้นกุมภามีนาปีนั้นจนถึงบัดเดียวนี้สถานเดือนมีนาปีนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยหมดโอ้บารมีธรรมของครูบาอาจารย์แต่ก่อนเก่าโดยครูบาอาจารย์ณปัจจุบันนี้บ่ธรรมดาเนอะและที่สำคัญช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ไผ่เนี่ยไผ่สร้างที่ไหนก็ต้องยั่งไว้ก่อนนะสถาพ่องจะผูกปิดทองลูกนิมิตก็ดีจะมีป้อยหลวงก็ดีเคอกันว่าเป็น2-3 ปีบ่ได้เนี่ยลูกนิมิตหวายจนพ่อพุทธไปแล้วก็มีสถาว่าสามารถจะเนี่ยได้เพราะอะไรอย่างก็เพราะว่าศรัทธาก็ดีอะไรอย่างก็ดีเจ้าภาพเปิ่นก็กลัวนู่นกว่านี้แล้วก็ตั้งครูบาอาจารย์ตีแต่ละวัดละวาเปิ่นก็กลัวนั่นนะกลัวกันแผ่ละบาทกลัวกันอะไรอย่างต่างๆแล้วที่สำคัญก็คือเงินคำช่วงนี้มันหายากเต้ๆนะศรัทธาตั้งหลายคนที่เปิ่นกล้าเปิ่นขายอะไรอย่างกันอาตมาเดินธุดงค์ธรรมยาตราผ่านไปในพื้นที่ต่างๆที่เคยเจริญรุ่งเรืองเคยกล้าง่ายขายคล่องเอาไปหารร้านอาหารร้านหนึ่งอาตมาเคยไปตอนเป็นฆราวาสขับรถไปกับครอบครัวไปเจียงแสนไปแวะกินข้าวตอนหันไปตั้งแต่11 โมงครึ่งไปได้อาหารเที่ยงกึ่งสถาปตตโรเข้าคิวกันนิกาเพราะจะให้หิวเข้าไปท่ากินข้าวเปิ่นเข้าง่ายก็ไม่ได้กินไปกินข้าวตอนก็ว่าจะกินล้ำๆไปหนังสั่งเปิ่นเรียบร้อยชั่วโมงหนึ่งกว่าจะได้ของวะเพราะจะลุกหนีได้ของมาก็กินก็เป็นว่าล้ำแต่สถาเอาไปเอามาเดินไปหารเที่ยวนี้เปิ่นขึ้นป้ายว่าขายหรือให้เช่าอีวะกึดจะหอดหาว่าโอ้บักก่อนเด็กเสิร์ฟเป็น7-80 คนบัดเดียวนี้หายไปไหนกันหมดเนาะส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเจ้าของเปิ่นจะเป็นจะได้มาประกาศขายประกาศเส้นกิจการอย่างอีกก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วสถาแสดงว่ามันอยู่บ่ได้อันนี้ก็คือคนที่เปิ่นกล้าขายก็ลำบากแท้นะ
และที่สำคัญที่อาตมาพบปะลูกหลานติดทำการทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่บริษัทใหญ่ๆโตๆบริษัทที่ว่าโอ้บ่มีวันจะล่มแน่นอนนี่นะเงินเดือนเปิ่น5-6 หมื่นเอาไปเอามาเปิ่นลดเงินเดือนลงมาเหลือ30,000ก็จำเป็นอยู่บ่มีโบนัสก็จำเป็นอยู่เอาไปเอามาขอลดลงมาแหมคือทำงานเกินเดือนแหมเกินเดือนเนี่ยก็อยู่บ่ได้แล้วเปิ่นก็ลดเงินเดือนลงมาเหลือ15,000 สตางค์โอ้กะเจ้าบ้านเอ่ยกะอาหารการกินเอ่ยกะส่งลูกส่งเต้าเอ่ยกะผ่อนรถผ่อนลากะใช้จ่ายกึดไปกึดมาบ่ไหวบ่พดปิกมาอยู่บ้านอยู่จองกันปิกมาอยู่บ้านอยู่จองมาเนี่ยให้ใส่หน้ามาอยู่กับปอกกับแม่โอ้บางคนเป็นตาดีเอ็นดูเขาศรัทธาแต่ว่าก่อนเนี้ยจะได้ถึงเปิ่นถึงตัวไผ่ก็ลำบากเหมือนกันหมดเนาะอันนั้นเพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ช่วงที่ผ่านมาบอกมีไผ่ไข่กึดเนี้ยกึดสร้างอย่างสักต่อใดเพราะวัดใจหายากจะหาเจ้าภาพหาศรัทธาญาติโยมมาเป็นเจ้าภาพก็ยากแต่ก็แปลกศรัทธาที่ม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่กองว่าครูบาอาจารย์เพื่อนจะเอานั้นจะเอานี้จะแปลงนั้นจะแปลงนี้ที่แรกแปลงศาลาหลังนี้ขึ้นมาก่อนศาลาก็มีเจ้าภาพเป็นตึงเสาตึงเล็กตึงอย่างตึงค้านตึงคือตึงแปรมีคนเป็นเจ้าภาพฮึนะแล้วก็เปิ่นก็หานว่าโอ้แปลงศาลาแล้วมันลุ่มจุดลุดบ่มีจ่อฟ้าใบละกาปั้นลมบ่องงามก็คิดกันว่าโอ้น่าจะมีเนาะน่าจะติดเหียน้อยเนาะนี่นะพอคิดอย่างอีคิดเสียงดังออกไปออกอากาศออกไปก็ปรากฏว่าศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นได้ฟังข่าวฟังรายการตั้งสถานีวิทยุเปิ่นก็มาให้มาหอมศรัทธาโอ้เป็นเจ้าภาพกันคนละเล็กคนละน้อยคนนั่นเป็นเจ้าฟ้าคนนั่นเป็นปันลมนะเป็นน้ำย้อยปันลมเนี่ยเป็นเจ้าภาพกันแล้วก็เด้งหรือว่าหลักกังน้อยเนี่ยที่เป็นเอามาแขวนนี้เนี่ยก็ประกาศออกไปพอประกาศออกไปก็มีคนมาเป็นเจ้าภาพครบหมดศรัทธาอันนี้คือเรื่องที่อาตมาหันแล้วโอ้อันนี้กาเป็นห้องว่าบุญญาปารมีบุญญาปารมีของครูบาอาจารย์บุญญาปารมีของศรัทธาญาติโยมติเปิ่นหันแล้วเปิ่นอนุโมทนาแล้วก็ร่วมกันเนี่ยกันสร้างนี่หันหลายสิ่งหลายอย่างศรัทธาพระธาตุสีสองเมืองนี้ก็เช่นเดียวกันที่แรกเปิ่นจะสร้าง2 องค์ก็มีเจ้าภาพเปิ่นเป็นลักอยู่2 องค์แต่พอมาปรึกษาหารือได้คำตอบว่าโอ้ถ้าพระธาตุดอยตุงเปิ่นมีกู่ของเปิ่นจะต้องสร้างกู่นะจะไปสร้างองค์เดียวมันก็ไม่ใช่พระธาตุดอยตุงก้ายนะก็จำเป็นจะต้องเพิ่มงบประมาณมาแหมก็ปรากฏว่าพอเจ้าภาพเปิ่นได้สร้างว่าไม่ได้ทราบว่าจะต้องเป็น3เปิ่นก็ยอมที่จะร่วมบุญมาเป็น3 องค์อันนี้ศรัทธาตลอดถึงอีปออีแม่ตั้งหลายที่พอทราบข่าวว่าโอ้เปิ่นจะเนี่ยจะสร้างนั่นนี่ก็ช่วยกันให้กันหอมมาจากเงิน10เงิน20เป็นเงิน100เงินพันเป็นเงินหมื่นเงินแสนมาทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างขึ้นมานี่เกิดขึ้นโดยบุญเนื้อศรัทธาอีปออีแม่ตั้งหลายบ่ได้เกิดขึ้นจากการที่คนทั้งหลายเพิ่นมีทุนมีฮ้อนจะมาสร้างอย่างนั้นอย่างนี้เกิดจากบุญแต่ละขั้นแต่ละถอนเป็นบุญที่เขาร่วมกันสร้างกันขึ้นมาถึงนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้เหมือนกับเนรมิตกบปานศรัทธาญาติโยมใช้เวลา1 ปีกอบพระธาตุ3 องค์ก่อนนะแล้วก็เสนาสนะที่สร้างนี้จะเป็นห้องน้ำก็ดีห้องน้ำก็3-4 หลังเพียงพอที่คนมาร่วมงาน400-500นี่ต้อนรับได้สบายพัดเวียนพระเปลี่ยนเวียนกันเข้าห้องน้ำของพระสงฆ์ก็มีเป็นสัดเป็นส่วนของคฤหัสถ์ญาติโยมก็มีเป็นสัดเป็นส่วนมีคนมาสร้างมาแปลงน้ำตาอยู่บนดอยเพื่อเอาน้ำที่ไหนมาตั้งท้องที่ท้องถิ่นองค์การบริหารส่วนตำบลถึง2 ที่เปิ่นก็มาช่วยกันเอาน้ำมาใส่ไว้ฮื้อบ่ฮื้อได้ขาดได้หดน้ำต้นไม้ได้ปลูกดอกปลูกดวงได้มาใจในสถานที่แห่งนี้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยบุญถึงนั้นศรัทธาทั้งหลายเนาะก็ในเมื่อเราได้สร้างกัน
เป็นบุญที่ร่วมกันเนี่ยกันสร้างเขาเกิดมาร่วมเติดมาร่วมจัดทักบาตรร่วมขันกันมีโอกาสได้มาสร้างเสริมได้มาเพิ่มเติมบุญญาบารมีร่วมกันก็ถือว่าเฮามีวาสนาร่วมกันหมดศรัทธาครูบาอาจารย์ที่มาอยู่ร่วมกันณที่แห่งนี้ก็เหมือนกันบ่มีอย่างบังเอิญอาตมามากึดอย่างอีนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับเปิ่นจัดสรรเอาไว้แล้วว่าคนหมู่นี้จะต้องมาได้มาจ่วยกันที่นี่อาตมาเองเนี่ยถ้าไปแล้วเป็นคนลำปางเพื่อนนะเป็นคนลำปางเพื่อนบ่น่าจะเกี่ยวข้องก็เปิ่นสักน้อยมาลูกกับไม้เปิ่นอยู่อย่างเพ่เองนะอันนี้ก็เป็นบุญของอาตมาเหมือนกันที่เริ่มต้นจากที่ครูบาอาจารย์เปิ่นเมตตาอาตมาไปช่วยโครงการธรรมยตราที่อาตมาทำเนี่ยบ่ฮู้จักกันมาก่อนสักรูปสักองค์ท่านพระครูอภิวัตเนี่ยอาตมาก็เริ่มฮู้จักเปิ่นจากการที่ตัวเองมาบวชครั้งที่2เนี่ยมาบวชปุ๊บก็มาทำโครงการธรรมยตราท่านอาจารย์สาธิตเปิ่นก็แนะนำให้ฮู้จักว่าผมก็มีครูบาอาจารย์ที่เปิ่นจัดได้การตั้งวิทยุเนาะถ้าไปขอความอนุเคราะห์เปิ่นได้กับศรัทธาญาติโยมถ้าญาติโยมเปิ่นเข้าใจก็น่าจะเป็นโอกาสอย่างหนึ่งนะที่เปิ่นจะมาร่วมบุญช่วยเติมส่วนที่เฮาขาดช่วยมาสนับสนุนการศึกษาเพราะศรัทธาญาติโยมตลอดถึงครูบาอาจารย์เนี่ยเปิ่นส่งเสริมเรื่องการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมอยู่แล้วก็ได้เดินทางไปหาเปิ่นศรัทธาจำได้ว่าเปิ่นดากฐินไปปะครูบาอาจารย์เปิ่นอยู่วัดพอดีก่อนนึกว่าจะเป็นเท่าแล้วปากฏว่าไปเจอพระที่เปิ่นยังหนุ่มแต่ว่าปารมีธรรมเนี่ยไปหันปุ๊บก็มีความรู้สึกในตัวเลยว่าเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่น่ากราบไหว้กราบสาเปิ่นก็ขออนุญาตเนาะกราบเปิ่นเปิ่นก็นั่งเก้าอี้อยู่ที่แรกก็ไปขอเปิ่นว่าบ่ได้นะบ่ฮือกราบก็บอกว่าอาจารย์ครับผมเพิ่งบวชใหม่ผมอายุนักแล้วเป็นคนเฒ่าแล้วแต่พรรษาผมบ่เฒ่าพรรษาแรกเป็นนวกะขออนุญาตกราบครูบาอาจารย์เปิ่นพรรษา20ปลายแล้วศรัทธาก็ได้กราบไหว้สาเปิ่นตั้งแต่วันนั้นก็คิดว่าก็คงบ่มีอย่างเกิดขึ้นใกล้นะเพราะเขาก็บ่ได้ยินเปิ่นเคลื่อนไหวอะไรอย่างสักอย่างอาตมาก็เดินธรรมยตราไปถึงสวนโมกได้วันหนึ่งแหมวันหนึ่งจะเดินทางกลับมารอเครื่องบินเพราะว่าตอนนั้นโควิดมันระบาดแล้วรถไฟก็บัดเตียวรถเมล์ก็บัดเตียวแล้วศรัทธาเปิ่นปิดหมดก็มีตังเดียวก็คือบินมาจองตั๋วเครื่องบินแหมวันถึงจะได้เดินทางครับท่านพระครูก็โทรไปหาว่าท่านสมชาติสามารถจะออกรายการกับผมได้ก่อบ่คืนนี้30 นาทีออกจะได้ครับเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ผมจะถามก็ตอบตามนั้นนี่นะอาตมาก็ฮับปากครูบาอาจารย์ถึงเวลาประมาณ3 ทุ่มปลายเนี่ยก็โทรไลน์ไปก็ได้ออกอากาศกับครูบาอาจารย์ก็เล่าให้เปิ่นฟังว่ามีความประสงค์จะได้ติเดินธรรมยตราเพื่อการศึกษาเปิ่นก็ได้ฟังพร้อมกับศรัทธาญาติโยมนั่นนะพอตอนออกรายการไปเรียบร้อยเปิ่นก็โทรมาแหมไลน์มาแหมว่าตอนเจ้าเอาแหมรอบเนอะแต่คืนเล่าบ่หมดเด้อเอาเล่าแหมรอบกันแล้วกันตอนเจ้าวันพฤหัสบดีตอนเจ้าตี 5ถึงถึง 6 โมงก็ได้เข้ารายการกับเปิ่นแหม30 นาทีศรัทธาก็ปรากฏว่าได้รับเสียงตอบรับจากศรัทธาญาติโยมที่ฟังคลื่นสีขาวเมตตาเอ็นดูอาตมาก็ได้ตีตามเรื่องราวต่างๆจากนั้นมาอาตมาก็ได้รับเมตตาจากครูบาอาจารย์อาตมากลับมาถึงป่าจ้าตีบ้านอาตมาอยู่ป่าจ้าแหม30 วันเป็นการกักตัวด้วยเป็นการได้พิจารณาด้วยว่าว่าเดี๋ยวเขาเดินไปถึงสวนโมกต้องการปัจจัยมาจ่วยโรงเรียน140,000ได้ปัจจัยมาที่เปิ่นให้หอมมา32,000สงสัยจะได้เดินทั้งปีแล้วอีนอก่อนมากึดคนเดียวอยู่หันแต่ว่าช่วงที่อยู่ป่าจ้า30 วันศรัทธาก่อนจะออกจากป่าจ้ากลับเข้าสู่ชุมชนท่านอาจารย์ก็โทรไปก่อนที่จะออกมาประมาณ 4-5 วันว่าจะมีศรัทธาญาติโยมไปต้อนรับท่านสัก 4-5 กันรถเนอะก็คงจะได้ปัจจัยไปร่วมสมทบบุญธรรมยตรากับท่านสักเล็กน้อยอีนะอาตมาก็ว่า 3-4 กันรถก็หลายแล้วเนาะอีเนาะเอาไปเอามาก่อนจะถึงวันที่อาตมาเดินทางกลับวันที่20 กุมภาพันธ์ปี 2564แห่ม2 วัน
อาจารย์โทรไปว่าได้25กันรถตู้เนอะโอ้ตึงเจียงใหม่ตึงเมืองฝางชัยปราการแล้วก็เวียงป่าเป้าเมืองฝางชัยปราการอาตมาบอกหู้จักไผ่สักคนเจียงใหม่เจียงไฮ้ก็บอกหู้จักไผ่สักคนหู้จักแต่ท่านพระครูอภิวัตธนวิกรมรูปเดียวแล้วก็ครั้งเดียวแต่วันที่20สถานทั้งหลาย25กันรถตู้แล้วก็รถปิกอัพรถเก่งรถอะไรอย่างบัดต้องอู้ถึงคนเต็มที่วัดตรงโป่งได้สตังปัจจัย150,006กลุ่มกับที่จะเอามอบเพื่อกับโรงเรียนเป็นสิ่งที่อาตมาจำบ่ลืมวันนั้นแล้วก็ตั้งใจไว้ตั้งแต่วันนั้นว่าครูบาอาจารย์มีงานที่ไหนจะลำบากอยากแค้นจะใดก็ตามอาตมาอยู่ที่ไหนจะต้องไปช่วยครูบาอาจารย์เปิ้นอันนั้นคือปณิธานที่ตั้งใจไว้จึงเป็นเหตุเป็นผลว่าตุเจ้าลำปางได้มาอู้ที่นี่ได้จะได้มาช่วยงานครูบาอาจารย์ได้จะได้เนาะอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปศรัทธาตั้งหลายส่วนใหญ่ก็คงจะทราบแล้วก็เดินธรรมยาตราช่วงนี้ปีนี้ก็เหมือนกันผ่านไว้แล้วนะเริ่มตั้งแต่เดือนมกราวันที่3 มกราสิ้นสุดเดือนวันที่9 มีนาที่อาตมาได้เดินไปแล้วนั้นจบไปแล้วศรัทธาก็ได้ปัจจัยจากพี่น้องหมู่เฮาเนี่ยจากที่ครูบาอาจารย์ช่วยเหลืออาตมาเนี่ยตอนที่เดินไปเนี่ยก็มีศรัทธาญาติโยมได้หายได้หอมจากที่เปิ้นฮู้จักอาตมาผ่านคลื่นสีขาวก็ได้ปัจจัยสำหรับปีนี้เนาะอยู่117,750 7,500เนาะก็ได้มอบเพื่อกับตังโรงเรียนไปแล้วศรัทธาเจริญปอนโยมแม่อย่างไรแม่ของบนดอยเจ้าอ๋อตอนนี้โดนบนดอยก็แจ้งลึ่งนะไม่ชี้จะมากะวันไปเติร์เจ้าปวดโถมาเฮ็ดมาฮอนเส้นอย่างบ้านนี่ล่มบ่แต่เดี๋ยวนี้เจ้าอ๋อฝนตกก็ลุ่มโอ้ฝนตกมาเฮ็ดก็หนักขนาดฮะมาเฮ็ดตกเลยโอ้อย่างพาเต้นที่กุ้งนี่มีอารมณ์นั่นนี่นะเจ้าโอ้นั่นเจ้าก็เป็นห่วงค่ะเจ้าวัดปะงิ้วเราเป็นได้พ่อปะงิ้วนี่บอกฮู้เจ้าอยู่ที่วัดศรีสุพรรณเนี่ยเดี๋ยวนี้เจ้าอยู่วัดศรีสุพรรณเนี่ยเจ้าโอ้อาจารย์วัดปะงิ้วใจบดีแม่เนี่ยถ้าจะปิกไปพอวัดเหี่ยก่อนละกะฮะบ่เฮ็ดแกนใหญ่กะเจ้าก็น่าเจ้าก็เป็นห่วงโอ้เจ้าบนดอยอย่างได้เฮ็ดอย่างนี้ก็ฝนลมนี่ก็อีกได้เจ้าเป็นบุญนะเจ้าทั้งบนนี่เป็นบุญอย่างว่าเฮ้ยแม่แจ้งเรื่องอยู่นี่นะบ่มีถ้ามาตกแถวนี้ก็ไอ้อย่างนี้เป็นกำลังจัดสถานที่ดอกไม้วันนี้ลวกมั้งโอ้ยเจ้าก็เป็นห่วงขนาดเนาะโอ้ขอเตอบุญญาปารมีครูบาอาจารย์พบปะศาสตร์เทวดาปัดไปที่อื่นเลยปัดใจต้องไปงิ้วบุญกันได้เจ้าก็ซุ่มประตูวัดดิแปลงที่วัดสุพรรณนี่นะโอ้ล่ะรายงานเป็นกองไงเจ้าดูกะหิมกันนี้บ่ได้เนาะอีแม่เนาะแต่หันทั้งปุ่นมันตึงดำขันเลือดตะกี้น่ะเจ้าดีแล้วสาธุบุญรักษาเยอะแม่โอ้ดีใจกันอ่ะเปิดรายงานข่าววัดปางยิ้วบอกเป็นอย่างอาจารย์ผมก็เล่นบ่ได้อาจารย์แลใส่ทางพี่ที่วัดศรีสุพรรณก็บอกไก่กันเท่าใดนะวัดศรีสุพรรณใบเฮ็บตกกล่องเฮียพื้นบักตีอันเวียงป่าเป่าบ่เฮ็บตกเนอะสถานพี่น้องทางอันเมืองฝางใช้ประการแล้วว่าจะได้ทางปุ้นมีก็เวียงป่าเป่ากับอันเมืองฝางใช้ประการปีนี้อุดมสมบูรณ์สถานเวลามีพายุฤดูร้อนส่วนมากจะมาทั้งเมืองฝางนะใช้ประการก็ตกทั้งเวียงป่าเป่าก็ตกตั้งเชียงไฮ้ก็ตกลองฟังกันพอเนอะไผ่จะว่าบ่เฮ็บตกที่ไหนนักมีความเสียหายก็ลองโทรมาแจ้งกันพอกล่าวกันก็ดีนะจะได้ฟังไว้ด้วยกันที่นี่ตั้งเชียงใหม่ละปูนเรามีก็ทั้งปูนที่จะแจ้งลึ่งนะถ้าจะบ่มีก็ม่อนพระศรีสองเมืองตอนนี้อากาศดีเนอะสถานอากาศดีอากาศเย็นแต่ที่บ่ดีก็คือแมงคุณแมงลักเนี่ยครบเก่าจนพอบอกว่าจะเก่าจะได้แล้วบัดเดี๋ยวนี้อาจารย์ปางยิ้วมันเก่ามันครบอาจารย์ก็ครบก็แหละโอ้อาจารย์สีบทเดียดไว้นะของผมนี่ครบศอกครบกันตั้งหน่องเนี่ยอาจารย์มันครบจริงๆเนี่ยเนาะเป็นหน้าเปิ่นสถานเราเข้ามาอยู่บนดอยนี่นะ
ช่วง2-3 วันก่อนทำให้อาตมาอยู่ตนเดียวนี่มันตึงตอมแต่ยุ่มบอกหู้ยะใดมันนะเอาจะใดมันเนาะเอามาอยู่บ้านเปิ่นเอาแล้วแม่สุแก้วโทรมาพ่องกับอู้ไปพ่องเนาะอีแม่เนาะเจ้าโอ้เจ้ากับเดียวหายแซบอีแม่ว่าได้เฮ้แต่กันนี่เจ้าแล้วหายแซบกันโอ้มาหายเจ้าโอ้นั่นกะเจ้ารับพี่ลืมไปเจ้าบ้านแม่มันมีฝนมันมีลมอ๋อบ่มีฝนเนาะก็ดีโชคดีไปอีแม่อยู่ไหนบ้านสีโพธารามเจ้าอ๋อยังเนิ้งสารปีเนาะเจ้าอ๋อดีบ่มีฝนนี่แล้วเนอะแม่เนอะตังเวียงปัดเป่ามีอยู่เจ้าเจริญพรเจ้าสาธุโอ้ปัญแจงยายพรถ้าบ่มีฝนก็บ่ต้องโทรมานะยายพรถ้ายายพรจะโทรมานี่ยายพรจะต้องบอกมีฝนก็มีลมก็มีอีน่ะมีเล็กน้อยก็บ่เป็นอย่างถ้าบ่มีอีบ่ต้องโทรเนอะฮับบัตรตานยายตะกี้นะหันยายพรแมนมานี่ตุ๊ดฮับบัตรตานใช่ครับมาแล้วยายพรร้องวัวแดงเจริญปอนจ้ะฝนบัดตกเปิ่นบอกว่าห้ามโทรก็ยังโทรอยู่นี่ก็บอกว่าตก2 เม็ดอีกกับปอนแล้วก็ฮ้อนอีกอ่ะใครได้ใบเฮ็บก่อนใครได้ใบเฮ็บก่อนถ้าใครได้ยักแจกตัวนะใครได้ใบเฮ็บถ้าใครได้ใบเฮ็บเจ้ายายพรจ๋ายายพรถ้ายายพรโทรมายายพรต้องปิดวิทยุก่อนเนอะกับนี่เนอะเสียงยายพรตีในโทรศัพท์กับวิทยุมันตีกันนะมันเลยบ่ชัดวันหลังถ้ายายพรโทรมายายมาแล้วลมไปเนี่ยน่ะไปเอาใบเฮ็บมาเนอะเทวดาช่วยกันปัดป้องไว้จิมไปเอาใบเฮ็บมานี่เนอะเอาไปพุ่นลมมาเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะไฟดับกำดับก็พอกันเนอะถ้าดับปิงก็ไฟดับนะศรัทธาอาจารย์ที่วัดไผ่หินนะท่านพระครูสมุวิศวะใบเฮ็บลงก็ว่าอย่างใบเฮ็บกันนี่วันหน่วยไม่ศรัทธากันตกใจว่าใบเฮ็บอาจารย์เอากล้องเข้ามาก่อนอีแม่ยายพรออกไปแล้วยายพรออกไปตังเพศลมเนอะศรัทธาลมมาแต่ก็แจ้งลึ่งอยู่นะไปเอาใบเฮ็บมากันแล้วกันเอากันลมมาเนอะขอถึงปีถึงน้องเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชช่วยมากันปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองพญานาคโดยเนอะเอาไปที่อื่นเอาไปบ้านยายพรมันยายพรว่าฮ้อนอีวะยายพรเอาฝนแถมใบเฮ็บเนาะไปหายายมาแล้วพี่น้องลมเนอะจะไปยะจะนี้เป็นฝนเป็นลมอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสถาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติสวากาโตภควาตาธโมสันติติโกอากาเลโกเอหิปัสสิโกโอปนัยโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังชตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสภุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปะหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกระนิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสาติแต้มนี่ตับปิงหันอิติปิโสปุ๊บดับปิงออกมาเห็นอิติปิโสวิเศษอิเศษพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิเนื้อถอยไปลมก็ดีฝนก็ดีถ้าบัดถอยก็ข้ามไปทางเชียงใหม่ก่อนก็ได้เนอะแม่ครูก็บอกให้ข้ามไปเชียงใหม่เมื่อครูบาเฮยเดี๋ยวจะเอาก้อนมันก็ไปแถวปังเงี้ยนี่ก็ได้ปะไปตกแถวปังเงี้ยเนี่ยปังเงี้ยเป็นปลูกพักนักเห็นไหมกันครูบาเป็นปลูกพักนักในอีแม่ท่านนี่ขอจะไปมาขอกรรมพี่กับน้อง
เต้นครูบา40,000บ่ลั่งปิวเห็นแล้วก้าเต้นผมก็บ่ได้ปักลักสกรรมอาจารย์เฮยกว่าจะปิวได้เหมือนกันนะเอาแม่ขจารย์ตกนักหนานะโยมแม่ชีกันธนีโทรมาตะกี้ว่าอย่างก็บ่เฮ็บกระตกวะสถาทีนี้ขอเทวบุตรเทวดาเอาข้ามมาเอาข้ามไปถ้าจะมาตั้งเพศก็ข้ามไปเชียงใหม่ถ้าจะข้ามเชียงใหม่ก็ไปทางพุ่นเนอะไปตกดีตกงามตกในป่าตกในดอยที่อื่นที่เพิ่นต้องการน้ำตัดนี้ก็ขอครูบาไปปักอันเต้นตัวเก่าเห็นไปปิวเห็นเนอะเอาปักมาแล้วเนาะถ้าอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวก็มาเปลี่ยนนี่เนอะครูบาเปิดมีเหลืองเหล่าจัดนักโยสถาอันฉันกูกับบะตกไปตกตีอันสีสุพรรณนะบะเฮ็บถ้าตกฉันกูเดี๋ยวท่านอาจารย์จะปิกไปเห็นบะต้องตกเนอะที่ฉันกูกับบะตกปลาเงี้ยกับบะตกปลางิ้วกับบะตกครูบาเปิดกระถาแหงตกตีสีสุพรรณเนอะสถาตอนนี้บรรยากาศสถาก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนอะลมมาตึงนะใบไม้ตีแห้งก็มีตีบ่แห้งก็มีกันหลวงหล่นมาเต็มพื้นที่เนอะพี่น้องปางน้ำทุวันผูกมาเจ้า อีแม่ปางน้ำทุกุเตะเขาอยู่ตนเดียวทีนี้เปิ่นมาจ่อยเพียวจ่อยพัดปัดกวาดมาจ่อยเพียวใบไม้วันผูกนี่นักหนาอยู่เนอะศรัทธาทั้งหลายว่าเดียวนี้เนาะก็มันเป็นพายุฤดูร้อนมันเป็นพายุเข้าเปิ่นก็ตึงเตือนนะพื้นที่ของทางภาคเหนือของเราพายุฤดูร้อนนี่มันจะมีลมมีฝนมีบ่อเฮ็บตกเป็นตีเป็นย่อมพี่น้องแถวสีสุพรรณท่านนี้บ่ได้ซื้อน้ำแข็งแล้ววันนี้บ่อเฮ็บตกเห็นแล้วตั้งวังเหนือก็น่าจะมีนะพอไปทางนี้เนาะไปทางวังเหนือก็จะมีพระธาตุจอมพอของหลวงปู่ว่าจะได้พร้อมกับบ่ฮู้เนอะรายงานผลกำลังหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินพระธาตุจอมพองานเสร็จแล้วล้างผามเป็นจะได้พร้อมบ่เฮ็บลงเต็มนั้นก็ไม่ฮักโอ้หรอท่านครูบาผมพาดีๆมาเปลี่ยนไม้เขาจะไปส่งกันนะตอนนี้ศรัทธาตั้งปากงิ้วกระจังมันตะก้าอาจารย์ตั้งจอมพอกระตกวะสีสุพรรณกระตกตึงบ่อเฮ็บตกตึงลมตึงบ่อเฮ็บตั้งพุ่นก็ยังมีอากาศเย็นเนอะสถาอยู่ทางบนนี่นะอากาศเย็นปัดมาจากตังเวียงปะเป่าตังแม่ขจารอย่างพุ่นอีปออีแม่ตียังตังเวียงปะเป่าแม่ขจารก็คงจะต้องปิดเครื่องเนาะบ่ได้ยินเสียงกันละอันตรายเนอะฝนฟ้าพายุฤดูร้อนนี่มันจังมีผ้าผ่าผ้าเพี้ยด้วยต้องปิดเครื่องปิดอะไรอย่างเหี้ยครับศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตังเวียงปะเป่าให้ระมัดระวังภัยที่ไปต่างจังหวัดไปนอกบ้านนอกจองเนอะก็โทรบอกกันลืมอะไรอย่างไว้ที่ไหนตั้งใดตากของไว้กาบ่เดี๋ยวนี้มีพายุเข้ามีฝนตกมีบ่าเฮ็บตกที่เวียงปะเป่าแม่ขจารโดยเฉพาะแถววัดศรีสุพรรณก็บ่าเฮ็บตกเด้ออันนี้ดังปักเป๊กหลังจะเป็นหน่วยไม้ก็อาจารย์เป็นหน่วยไม้เนาะถ้าเป็นบ่าเฮ็บมันจะพูใช่นะปมนะอันนี้บะหมี่แน่นอนบ่อน้ำห้อนลมมาขนาดนักล่ะเต้นปึ้งเป็นหลังที่บ่อน้ำห้อนเนอะของเขาเต้นเขาตั้งลุ่มบะหมี่อย่างเต่งตั้งบนนี่เห็นนะอาจารย์แต่ขอบดินนี่มันเป็นอย่างเนาะว่าใจกว่ามันปืดจากดินมาได้ถ้าลมขึ้นนี่นักก็บอกนี่เหมือนกันเทวดาเฮยหันอกหันใจกันช่วยกันปัดป้องกันนะไฟมิกระถาดีก็สวดเนอะโยมน้องพันนิตาสวดมหาจักรพรรดิเหตุกรรมปัดเป่ากันเนอะเทวดาตีม่อนที่นี่ช่วยกันปกปักรักษาครูบาอาจารย์ตบแต่งเรียบร้อยแล้วไปได้ตบแต่งรอบสองมดตักแล้วมดทุนแล้วนะดอกไม้ที่ซื้อมานี่ก็มดเชียงแล้ว
จะได้เป็นอย่างเนอะเอาละอีพ่ออีแม่ที่อยู่ทั้งบ้านก็ระมัดระวังกันพายุถ้ามันจะเข้าก็เข้านะประเดี๋ยวนี้อยู่ที่บนม่อนพระศรีสองเมืองนี้มีลมมีอะไรอย่างมาแต่ว่ายังมีแสงแดดส่องมาจากทั้งปุ่นเนอะแสงแดดส่องจากเชียงใหม่นี่ถ้าจะแดดดีบ่มีปัญหาอย่างแต่ว่าตั้งฝั่งเวียงปะเป้านี่ตอนนี้เพิ่นบอกว่าฝนตกเนาะสำหรับงานของเฮาที่นี่ก็ดำเนินกันไปเรื่อยๆกระเดียวท่านครูบา40,000ก็จะมาพบปะศรัทธาพี่น้องมาอุมาจาต่อจากอาตมาก็จะได้ไปส่งน้ำจากนั้นประมาณสัก6 โมงประเดี๋ยวนี้ก็6 โมงแล้วนะครูบาก็จะได้ทำวัดสวดมนต์กันไผ่มีคาถาดีก็คงจะใจคาถาแล้ววันนี้นะมะครับท่านครูบาขอเวลา1 นาทีศรัทธาก็พัดเวียนเปลี่ยนกันเนอะอาตมานี่มาเสริมเปิ่นมาจ่วยครูบาอาจารย์เปิ่นอยู่ตรงไหนที่มันขาดแรงงานก็กลับไปจ่วยท่านนั้นบางเตือกก็จ่วยปันป้อนพ่องบางเตือกก็มาจ่วยแก้มไม่มาอูมาจ่าทักทายกับพี่น้องคนเฒ่าคนแก่บางครั้งบางทีครูบาอาจารย์ติดภารกิจก็ออกมาจัดรายการแทนครูบาอาจารย์วันพุธก็คงจะออกอากาศตั้งแต่ตอนเจ้าเนอะทุลุงยองกับอาตมาก็คงจะรับผิดชอบตั้งแต่ตอนเจ้าที่จะดำเนินรายการพบปะกับศรัทธาพี่น้องที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองผ่านเครือข่ายขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชาของเฮาเนาะขอบคุณกับครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์พระสงฆ์องค์เนรเนาะที่มาช่วยกันประดับประดาตกแต่งสถานที่เป็นงานประวัติศาสตร์ที่จะจารึกไว้ศรัทธาทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในครั้งเดียวต่ออันการสร้างพระธาตุสลีสีสองเมืองที่นี่ก็ครั้งเดียวการเฉลิมฉลองสมโภชก็ครั้งเดียวจะมาฉลองสมโภชกันมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะอันนี้ก็คืองานประวัติศาสตร์ที่จะจารึกไว้เสร็จสิ้นเรียบร้อยเป็นความร่วมไม้ร่วมมือของครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เนรต่างๆปีเนรที่มาร่วมงานที่นี่วันหน้าก็จะเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเป็นครูบาสังฆเจ้าต่อไปในอนาคตก็คงจะได้มาหันฝีไม้ลายมือของตัวเก่าว่าโอ้บักก่อนมันล้ำลึกถึงว่าโอ้บักก่อนตอนที่เขาเป็นสามเณรนั่นนะได้ไปจ่วยเปิ่นจัดดอกไม้ในงานเฉลิมฉลองสมโภชพระธาตุเจดีย์42 เมืองอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ได้เล่าขานให้ลูกให้หลานฟังได้ลูกศิษย์ลูกหาในอนาคตก็จะได้รับรู้รับทราบเนาะพระสงฆ์องค์สามเณรบัดเดี๋ยวนี้เปิ่นบวชเข้ามาแล้วบัดจะอยู่เฉยๆอยู่บัดได้เนอะศรัทธาทั้งหลายเปิ่นมาห่ำมาเฮียนมาสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาวันก่อนหันเปิ่นอบรมเกี่ยวกับเรื่องของการเทศพื้นเมืองเทศกับเมืองท่านพระอาจารย์มหาสมชาตินันทธรรมิโกเปิ่นไปอบรมโอ้ได้ความรู้โดยเปิ่นมาลักฟังเปิ่นทาง Facebook เปิ่นมีจังว่าจะคนในการเทศเนาะเปิ่นก็สอนลูกเรียนวันหน้าเขาก็จะมีนักเทศปีปักเอกนักบริหารนักจัดดอกไม้นักคนที่เป็นจิตอาสาพระภิกษุสงฆ์องค์เนรที่ครูบาอาจารย์เปิ่นอบรมบาดใจเต้าแต่มาห่ำมาเฮียนนักศรัทธาทั้งหลายอบรมถึงกิริยามารยาทจริยวัตรต่างๆของพระภิกษุสงฆ์องค์เนรนี่วัดป่างิ้วแต่ละรุ่นแต่ละปีที่เปิ่นสร้างพระภิกษุสงฆ์องค์เนรก็มีคุณภาพศรัทธาทั้งหลายบางพ่องก็เป็นผู้การเป็นตำรวจทหารเป็นข้าราชการผู้ใหญ่เจ้าใหญ่ในโตต่างๆมากมายเนอะเจริญพรโยมแม่ฝนตกขนาดก่อบ้านเจ้าฝนตกจัดมากแต่ท่าน โอ้อีแม่โทรศัพท์ใดบอกว่าฟ้าผ่าก็อีแม่เดี๋ยวมันยังแล้วเหรออ๋อล่ะอีแม่บ่ได้มานี่เนาะเจ้าแต่ได้ไปเจ้าเขาก็ทำถ้ามีเวลาก็จะลงไปหาแม่ก่อนเขาจะไปน้ำบ่อสวาจะไปแวะหาแม่เนอะเจ้าไปไหนก็บอกหู้นะเขาจะไปวันที่21นะแม่แต่วันที่20นี่งานนี้แล้วก็ถ้าอาจจะนอนที่นี่ต่อหรือไม่ก็จะไปนอนที่ป่าจ้าแถวบ้านป่าเวียงแถวบ้านปอกกำนันสีทันผู้ไหนแม่ป่าจ้าที่นอนหมดแล้วเจ้าพอก่อนนะบางทีทางงานมันแล้วจ้าก็จะนอนที่ม่อน42 เมืองเนี้ย
ที่จะเป็นจัดสารท่านนั่นจ้า เจ้าแม่ แล้วเปียกฝนก็ บะหมี่แม่ตอนตะกี้ก็ล้มตึ้งๆบะเดียวก็เงียบไปแล้วถ้าจะเงียบถาวรละเนาะ โอ้มันตกเดี๋ยว4 โมงฝันล้มเดี๋ยว4 โมงสาย โอ้แสดงว่า ได้ ตก ตึงฝนได้ตึงล้มได้ตึงเฮ็ดฝนก็นักขนาดน่ะ โอ้บ่ได้ซื้อน้ำแข็งอะเนาะบ่เฮ็บตกแล้ว เก็บกล่อมได้เก็บแบบมองมือตุ๊ดถูแฮะมาเก็บกับหัวป้า โอ้ดากาแล้วก็ไผอยู่ด้วยพ่องหน่ะฮะ อยู่คนเดียวเจ้า โอ้ยระวังนะไอ้แม่เนอะไปเดินเหินไปฝั่งไปเห็บนะเดี๋ยวจะตาม ไปเจ้าไปไม่เอาไปเรียกพอแต่บริเวณบ้านนี่อย่างโต๊ะกระเบื้องออกโต๊ะลงไปแทน ปล่อยมันก่อนมันจะตกกับเหี่ยวไว้หั่นก่อนเนอะไปฝั่งไปแยกไปอย่าง โอ้ เถ แต่ อะดีแล้วถูกต้องละดูแลตัวเองสาธุเนอะแม่เนอะ หลานก็ไม่ยืมพอแล้ว อ๋อดีละ เขาทั้งคิดโควิดกันน่ะท่าน โอ้หนักอะมันบ่เป็นหยังมันก็แพ้มันก็ติดแล้วก็แล้วละเป็นว่ามันจะได้มี ภูมิยิ้มนี่ก็ติดอ่ะ เจ้า ลูกแม่ที่บ้านนั่นที่ไปหาท่านที่ประตูบ้านนี่ก็ติดอ่ะ โอ้พักอยู่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ เจ้ากำลังจะทำได้5-6 วันเนาะ โอ้กักตัวรักษาไปบ่มีปัญหาหยังยาเพิ่นเอาอยู่อีแม่รักษาได้ ปายเป็นแหละบ้านเดนเนี่ย โอ้นั่นกะอีแม่ไปคือไปติดเขานะไปแอวไหนเนอะ บอกไปเจ้าไปไหนจะเสียอยู่บ้านเนี่ย คนอายุนักบรรทักษาลำบากอีแม่แหงห้มเหมือนละอ่อนเนาะ เจ้า สาธุขอบคุณอีแม่ที่โทรมาเนอะแจ้งข่าว เจ้าแล้วมีหลานนั่นตู้ผ้า เจ้าบุญรักษาโยมแม่บุญรักษาเจริญปอ ตัวน เจ้าอยู่กี่ตนเดี๋ยวนี้ โอ้ตอนนี้นับบ่ได้แล้วแม่นักขนาดตัวเจ้านะ เจ้าเป็นสาวป่ายเมื่อกะ เดี๋ยวหลายเนาะ เจ้าเดี๋ยวจะสวดมนต์ละอีแม่เนอะ เจ้าสาธุ สาธุเดี๋ยวครูบาอาจารย์จะสวดมนต์ทำวัดกันเขาก็จะไปสวดมนต์กันสาธุแม่บุญรักษาโอ้รายงานข่าวพายุสถานทั้งหลายตกตั้งแต่4 โมงแล้วเปิ่นกำลังแจ้งเขาเนาะแสดงว่าเหตุการณ์มันตะกี้มาแล้วของเขานี่ปลายหางมันหางเหล็กฟาดมาทั้งเพใบไม้เหี่ยวพื้นเนาะต้นลุงตีก้องม่วนตีก้องกำลังมันต้องมีคนขอดีๆนะเอาอย่างเป็นตีเขาตีทำวัดนะกับต้นลุงโอ้ท่านครูบา40,000ขอ1 นาทีหายแซบไปแล้วหล่นไปทางไหนบ้าง เอาว่ากันไปเนาะตอนนี้บรรยากาศทางเพศก็เย็นสบายดีเนอะศรัทธาข่อยพี่น้องที่อยู่ตั้งเชียงใหม่ที่ฮ้อนบุญน่ะไม่ยายพรว่าฮ้อนขนาดท่านมหาอีนะแล้วแต่ยายพรเนอะถ้าบักไข่ฮ้อนกับมาที่ดอยนางแก้วเพชรบ่อนพระศรี2 เมืองเพชรเนอะแม่ยายพรขอบคุณแม่ยายพรนี่โอ้เปิ่นฮือกำลังใจตุลุงตอนเจ้าทุกวันน่ะเขาโทรจะได้บัดติดตัดแม่ยายพรโทรติดตึงวันเก่งได้น่ะแล้วก็โทรติดปุ๊บก็ไข่หัวก่อนนี่คือยายพรตัวจริงถ้าบัดใจยายพรตัวจริงคือบัดไข่หัวใช่ท่ายายพรโทรมาไข่หัวก่อนแล้วจากนั้นก็จะเนี่ยแม่ยายพรคนงามยายพรเป็นคนที่เป็นแฟนรายการตัวยงของครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์สถาเนาะครูบาเพิ่นมาแล้วครูบาจะว่าจะได้อยู่บนเพิ่นบอกก็ว่าเอารูปนี้ครูบาเอารูปนี้จนกว่าเพิ่นจะสวดมนต์นะต้องขอใหญ่แก ต่อไปกับท่านครูบา40,000เนอะจะได้มาอุจากับศรัทธาญาติโยมถวายความเคารพครูบาครับไหว้สาบารมีธรรมครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าจุตนจุองค์ความเมตตาจากอาจารย์มหาสมชาติก็ได้
อูจ๋ากับศรัทธาพี่น้องท่านทั้งหลายในช่วงของการเตรียมงานจัดงานอบรมสมโภชเสกซ้อมย้อมยกสารุปิมปาเจ้าพระเจ้า42 เมืองงานยกชัดยอดชัดพระธาตุ42 เมืองในวันที่18 19 สาวที่ได้ดำเนินการกันมาตั้งแต่ต้นศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายในช่วงเวลาที่เฮานั้นได้ประพฤติปฏิบัติร่วมด้วยช่วยกันในส่วนของการจัดงานหรือว่าการก่อสร้างห้างแปลงม่อนพระเจ้า42 เมืองได้นามชื่อศูนย์ศึกษาเรียนรู้ม่อนพระ42 เมืองก็จะได้สำเร็จบรมวลดังความปรารถนาของเขาท่านทั้งหลายซึ่งองค์พระธาตุ42 เมืองนั้นเป็นเอกลักษณ์ของเมือง2 เมืองคือเมืองเชียงใหม่กับเมืองเชียงรายซึ่งเป็นบ้านพี่เมืองน้องเป็นบ้านเมืองที่เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ผู้ครองเมืองสร้างขึ้นมาถึง2 จังหวัดดังนั้นศรัทธาญาติโยมในวันพรุ่งนี้มะรืนและวันที่18 19 สาวนั้นน้อมเรียนเจริญพรสาธุชนคนใจบุญท่านทั้งหลายโดยเฉพาะท่านผู้ที่ได้ร่วมกันยกปูนยกหินยกทรายติ้วปูนติ้วหินติ้วทรายร่วมกันก่อสร้างมาตั้งแต่ต้นมาจนถึงปัจจุบันวันนี้อาตมาภาพอู้เสมอว่าบูรพาจารย์พระมหาเถระผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์เจ้าท่านได้แปลงตางแปลงหอยแปลงตี้แปลงเฮาแล้วเฮาก็มาต่อยอดสืบสารคือสำเร็จในรุ่นของเฮาจะสังเกตได้ว่าม่อนพระ42 เมืองตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปด้วยอิริยาบถต่างๆที่เฮาเพิ่งได้เพิ่งเห็นมีพระธาตุตั้งตระหง่านอยู่3 องค์ใน2 องค์นั้นก็เป็นพระธาตุดอยตุงพระธาตุประจำบ้านเมืองจังหวัดเชียงรายแห่งองค์นึงนั้นก็เป็นพระธาตุดอยสุเทพซึ่งจำลองมาจากดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่เป็นพระธาตุประจำบ้านเมืองจังหวัดเชียงใหม่ศรัทธาสาธุชนเจ้าทั้งหลายท่านที่ได้เคยหันสารูปปิมปาเจ้าหรือว่าพระพุทธรูปพระเจ้า42 เมืององค์2 เมืององค์ต่างก่อนแต่บัดนี้สารูปปิมปาเจ้านั้นสวยสดงดงามเปล่งปลั่งด้วยทองคำซึ่งต่างคณะผู้จัดการทำงานโดยมีพระเดชพระคุณท่านพระครูอภิวัตรวัฒนวิกรมหรือว่าพระอาจารย์บรรยงได้มีความดำริเห็นชอบพ้องกันได้ฮือสลาฮือช่างผู้ชำนาญงานมาปิดทองลงลักปิดทองเหลืองอลามนี่คือความตั้งใจความตั้งปรารถนาที่มีขึ้นกับเฮาท่านทั้งหลายและเฮาท่านทั้งหลายก็มีความปรารถนาที่จะทำสถานที่นี้เป็นลมณียสถานทุกท่านทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาไกลไปไกลมาก็สามารถได้แวะเวียนได้มาพักผ่อนหย่อนใจได้ในเบื้องต้นนี้ขอบคุณอนุโมทนาสาธุกับแม่ครูธนวรรณโยมแม่ครูจะกลับแล้วนี่ก็มาคนเดียวมาด้วยจิตอาสาอย่างแท้จริงมาด้วยใจบุญก็มาช่วยตั้งแต่เจ้าจนถึงแรงนะเวลานี้ก็จะ6 โมงละก็จะได้กลับบ้านที่เชียงใหม่วันพุธก็ตั้งหน้าตั้งตามาแห่มใหม่อันนี้แหละคนบุญศรัทธาญาติโยมบนม่อนพระ42 เมืองลานธาตุนี้ก็มีครูบาอาจารย์อย่างเช่นท่านพระอาจารย์สมานชนะวิโลครูบาสมานพระนักจัดรายการขึ้น 94.50 แม่ขจารย์โมเดิร์นเรดิโอท่านพระครูนิโสพลกิตตินิวิทย์เลขานุการเจ้าคณะอำเภอเวียงผาเป้าเจ้าวัดวัดปังยิ้วพร้อมโดยลูกพระลูกเนน
ได้มาร่วมกันแต่งแต้มสีสันนั่นคือจัดประดับดอกไม้บนลานธาตุจะถาญาติโยมผู้ใดมาวันพรุ่งนี้จะได้หันความสวยสดงดงามวิจิตราในการที่เอาใจใส่ใจนั่นคือใจเฮานั้นใส่ใจในสถานที่นี้โดยที่บ่ได้คิดเป็นอามิสสินจ้างอีกสักอย่างถ้าญาติโยมอยากจะหันรูปอยากจะหันภาพท่านใดดูไลฟ์สดณตอนนี้ดูเอาหรือว่าวันพรุ่งนี้เดินทางมาดูด้วยตามาขอหันกับตาในงานนั้นวันคืนวันที่18นั้นก็จะมีการอบรมสมโภชสูตรมนต์ตันโดยพระสงฆ์2จังหวัด2อำเภอนั่นคือจังหวัดเชียงใหม่อำเภอดอยสะเก็ด10 รูปอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย10 รูปและพระมหาเถระผู้ใหญ่พระเถรานุเถระผู้ทรงคุณวุฒิก็จะได้นั่งปลุกเสกในส่วนของพิธีกรรมต่างๆจะมีการกวนข้าวติบ2 ตำรับ2 ตำรานั่นคือตำรับตำราของอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายกำกับกำกาโดยท่านอาจารย์พระอธิการสมานชนะวโรหรือว่าครูบาสมานเจ้าอาวาสวัดปางแงะอำเภอเวียงป่าเป้าและแหมหม้อ1แหมตำรา1ก็นั่นจากอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ก็จะเป็นสูตรแต่ละสูตรของท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์เจ้าอาวาสวัดแม่หองไคเจ้าพิธีเจ้าหัวเรือที่ได้มาช่วยงานตลอดชะตาญาติโยมสาธุชนเฮาท่านทั้งหลายที่รับฟังอยู่ทางบ้านณเวลานี้บอกว่าในศาลาหรือว่าลานธาตุเต็มไปด้วยใบไม้เพราะว่าลมปึ้งตะกี้อาตมาไปส่งน้ำกำลังห่มผ้าอยู่ที่เต็นท์ที่กดปากฏว่ามันขยมเอาดอกอย่างหัวต้นอย่างลงมาล่มกี่โอ้ดีเนาะที่มีคาถาดีอันปิวไปตัวเต็นท์พุ่นตกอันขุนน้ำพุ่นตาน้ำลงพุ่นก็ค่ำคืนนี้ครูบาอาจารย์ก็จะได้จำวัดกันที่นี่พุ่นจนถึงวันที่10วันที่20ถึงจะได้ปิกกันโดยเฉพาะตุลุงยองอาจารย์มันยงบนกับมากันตั้งแต่วันนั้นล่ะงานนี้เขาก็หวังใจอย่างยิ่งว่าศรัทธาสาธุชนทั้งหลายจะได้มาร่วมจิตร่วมใจกันเสกซ้อมยอมยกเราก็ช่วยกันอธิษฐานบุญเสร็จพิธีบรมวลตึงไข่ตาพระเจ้า42 เมืองแล้วยกชัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีพิธียอตาลยกยอตาลเคหะสถานที่ทั้งหมดบอกว่าจะเป็นพระธาตุ3 องค์ศาลาพระ42 เมืองตาลเสนาสนะทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในบวรพระพุทธศาสนาพระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้อนุโมทนาสาธุแล้วก็จะเป็นของศาสนาและเฮาท่านทั้งหลายนั้นมีหน้าที่ที่ต้องช่วยกันดูแลมากราบมาไหว้มาพักผ่อนบนบ่อนพระ42 เมืองนี้ได้ทุกช่วงเวลาแต่มาแล้วก็ถือดูความเรียบร้อยความสะอาดช่วยกันรักษาเพราะสถานที่นี้เป็นสถานที่ในเชิงศึกษาทางนิเวศของต้นไม้ป่าไม้และสำหรับญาติโยมที่ได้จองเหรียญซึ่งอาตมาภาพนั้นก็เป็นผู้ที่ดำเนินการรับจองเหรียญมาตั้งแต่ต้นก็ท่านมีใบสีเหลืองบนห่อใบรับเหรียญท่านก็สามารถเอามารับเหรียญได้ที่ท่านจองไว้กี่เหรียญก็ตามในวันที่20ที่ม่อนพระ42 เมืองถ้าหากว่าท่านใดจะเพิ่มเติมจะมาบูชาหน้างานก็ได้ท่านใดที่ยังไม่ได้จองไว้ก็จะมาบูชาหน้างานก็มีอยู่อันนี้ก็แจ้งชะตาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายได้รับทราบในวันนี้งานม่อนพระ42 เมืองนั้นประดับประดาด้วยดอกไม้คันทะของหอมอันวิจิตรา
โดยการลงแรงลงใจลงกายจากลูกพระลูกเนนครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์พร้อมกันนั้นขอบคุณไปยังสถานีวิทยุฝ่ายหินนะวัดฝ่ายหินที่ได้เมตตานำเครื่องออกอากาศมาให้เฮาท่านทั้งหลายได้สตับรับฟังอยู่จังบ้านยังจองบอกว่าจะเป็นอำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอต่างๆจังหวัดต่างๆที่ได้รับเสียงสัญญาณนี้ก็ขออนุโมทนาบุญวันนี้ก็มีทัตญาติโยมหลายผู้หลายท่านที่มาไกลที่สุดวันนี้ก็คือบ้านป่าแดดอำเภอแม่แจ่มโยมแม่เพิ่นนั่งเลิศกันมาพร้อมกันทั้งได้เอาสิ่งของมาถวายเป็นทานพร้อมกันทั้งได้มาร่วมทำบุญตุยโยมแม่เพิ่นใส่สิ้นผ้าต่อมาโอ้สวยสดงดงามบ้านป่าแดดนี่เพิ่นเป็นแหล่งต่อผ้าเป็นศูนย์รวมโอท็อปสักวันมีโอกาสจะไปแอวพอพัดอยู่ถุงย่ามสักใบสองใบก็อนุโมทนาสาธุเครื่องเสียงจากทีมงานเทวดาเลืองปอยพี่นานนิวที่ได้เอาเครื่องเสียงมาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้และทุกวันจนถึงงานเสร็จปนว่าการจ้างมันจะเรื่องสำคัญแต่น้ำใจสำคัญที่สุดแต่มากระซิบตั้งหัวตุลุงผมก็กินข้าวเนออีวะ ก็อนุโมทนาเนาะแต่ตอนนี้ช่วงเวลาที่เรารอเวลาที่เราจะได้สวดโยโกห้องเนาะตอนนี้6:24ถ้าตั้งบนครูบาอาจารย์จะได้สวดมนต์ก็ส่งสัญญาณมาจะได้โอนไมค์ไปทางบนเนาะเราจะได้ขึ้นไปร่วมสวดมนต์ตัววันนี้รู้สึกว่าจะเจ้าอยู่เนาะเนี่ยละวันยังมีอยู่6 โมงป่ายละเข้าหน้าฮ้อนแล้วหน้าฮ้อนฝนมาพายุมาเป็นละลอกเป็นช่วงเฮาก็ต้องฟังต้องดูกรมอุตุนิยมวิทยาตะกี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านพระครูปริพานนามทินหรือที่ห้องกันว่าตุลุงดอยท่านก็ส่งคลิปวิดีโอมาม่อนพระธาตุจอมพ่อฝนตกนักตึงลมตึงฝนตึงเมื่อเห็บหลวงปู่ว่าพอมันล็อกมันจะหมอกใดอันนี้ก็เป็นตังปุ่นเนิดหิบเวียงมื่อเนาะตังเวียงปุ่นเวียงป่าเป้าตกนักตังใดยอมใดก็ต้องระมัดระวังต้นไม้ต้นตอกกิ่งไม้เตือนมันจะหักจะโค่นลงมาอันนี้ก็เป็นเพราะว่าวาตภัยภัยจากตังลมบึดตอนนี้บนม่อนพระศรีสองเมืองนี่สงบเงียบใบไม้นิ่มผิวเพราะหยังเพราะโดนเสียงระฆังมหาการของหลวงพ่อตะกี้เสียงก้องเสียงก้องมหาการพุทธตีสนันปันปืนปิวไปทางพุทธกาจอกดอยสะเก็ดพุทธมูน่ะ ตอนนี้หนิมพระหนิมผิวเนาะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายเนาะเดี๋ยวสักคู่พระสงฆ์ก็จะได้สวดมนต์บอกกล่าวยังเตบุตรเตดาพญาอินพญาพรหมพญายมราชคุดนัดน้ำประไมไอสวนเจ้าติเจ้าตางเจ้าป่าเจ้าเขาลูกะเทวดาตีได้ปกปักรักษายังสถานที่แห่งนี้ได้รับทราบได้รู้ว่าจะมีงานบุญงานกุศลเกิดขึ้นเนอขอโอกาสเตวะสังขายโยโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆตามมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสการเรหิยะทาระหังอโรปิเตอภิปุชยามาสาธุโนพันเตภควาสุจิลาปะลินิพุตโตเปปัจฉิมาชนะตานุกรรมปมานาสาอิเมสการเรทุกขันตาปนาการะภูเต
หิคารตังหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอันนมยังพุทธสาวกวะโตบุพภาคณามกรัญเจวะพุทธานุสตินยัญจกโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังโคปานาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอะภุคโตอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมมาสาลติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภคะวาติอันนมยังพุทธาภิกิติงกโรมาเสพุทธวารังหันตวรตาทิคุณาปิยุโตสุตาปิยานกรุณาหิสมาคตโตโพเดสิโยจุจานตังกามลังวาสุโลวันธามหังตามลังศิลาสาจินเนนทางพุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมังปัตมานุสติทานังวันธามิตังสิเลนะหังพุทธัสสะสัมมิราโสวะพุทโธเมสามิกิสโลพุทโธทุกขสักตาจะวิตาตาใจตาสเมพุทธัสสะหังนิยาเตมิสลิลันจิเวตันจิตทังวันทันโตอังจาลิสามิพุทธเสวะสุโพธิตังนาติเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวารังเอเตนะสัจวัชเชนะวันตยังสาธุสาสเนพุทธังเมวันธรรมเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิตาสาเปปิอันตรายาเมมาหิงสุงตัสสะเตตัสสะกายเยนวาจายาวเจตัสสะวะพุทเตกุกัมมังปะกะตังมายายังพุทโธปริคานันตัวจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวะพุทเท
อันธรรมยังธรรมานุสตินายังกโรมะเสสวาคาโตวาตาธรรมโมสันเทียทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยเหติอันธรรมยังธัมมาภิกิติงกโรมะเสสวาคาตาตาติกุณโยกาวาเสนาเสยโยโยมาคาปะกาปริยัติวิโมกะเปโตธัมโมกุโลกะปตานาตถาธาริธาริวันธามหังตามลังวะละธรรมเมตตังธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมังทุติยานุสติตานังวันธามิตังสิเลนะหังธัมมัสสะสมิตาโตวะธัมโมเมสามิกิสาโลธัมโมตุกัสสะกาตาจวิตาตาจหิตัสสะเมธัมมัสสังนิยาเตมิสาลิลันชีวิตันจิตังวันทันโตหังจาริสามิธรรมเสวัสสุธรรมตังนาติเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวะลังเอเตนะสัจวะเจนะวันตายันตาตุสาสะเนธัมมังเมวันธรรมเนนะยังบุญยังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาอิงตุงตัสสะเตตัสสะกายเยนะวาจายาวะเจตัสสะวะธัมเมกุกมังปะกะตังมายายังธัมโมปาริกานันตุอัจจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวะธัมเมอันธรรมยังสังฆานุสตินยังกโรมะเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอโชปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาลิปุริสายุกานิอัตถาปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆหูนายโยปาหูนายโยทักกินายโยอัญชลิการณิโยอนุตตลังปุญญเกตังโลกัสสาติอันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโรมะเสสัทธรรมโชสุปฏิปฏิกุณาติยุตโตโยตาภิโทอาลิยาปุคลาสังฆเสโทศีลาทิตมะปะวะลาสยกายจิตโต
วันธามังตมะลิยานาคานังสุสุตังสังโฆโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมังตาติยานุสติทานังวันดามิตังติเลนังสังฆาสาสามิราโสวะสังโฆเมสามิกิจโลโคตุกัสสะกตาจาวิตาตาจายิตาสเมสังฆาสังนิยาเตมิสาลิลันชีวิตันจิทังวันทันโตอังจาริสามิสังฆาโสปฏิปันนาตังนาติเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวะลังเอเตนะสัจวะเจนะวันตายังสาธุสาสเนสังฆังเมวันดามาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเองทรงตัสสะเตตัสสะกายเยนะวาจายวะเจตสาวาสังเกกุกมังปะกตังมายายังสังโฆปะริกานันตุจยันตังกาลันตะเลสังไวตุวะสังเคอันมยังอติตาปัจเวกนาปะทังปนามาเสอาชามายาปัจเวกิตาวายังจิวารังปาริพุตังตังยาวะเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายาอุณาสาปฏิฆาตายาทางสมกาสะตาปาจิลิงสัพพะสัมปัสสานังปฏิฆาตายายาวะเทวะหิลิโกปินาปฏิชาดานาทังอาจามายาปัจจเวกิตาวายุปินดาปโตปริพุตโตโสเนวะทวายานามาทายานามันดานายานาวิปุสนายายาวะเทวะอิมัสสกายสัทธิติยายาปนายาวิหิงสุปารัตติยาพระมะลิยานุกังหายาอิติปุลานันจะเวทานังปฏิหังคาเมนะวันจะนางอุปาเดสามิยาตาลาจะเมภาวิสติอนาวชัตตาจะพาสุวิหาโลจาติอาจามายาปัจจเวกิตาวายังเสนาสานังปาริพุตังตังยาวะเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายาโอนัสสะปฏิฆาตายาทางสมากาสาวาตาตาปัสสิลิงสัพพะสัมปัสสานังปฏิฆาตายายาวะเทวาอุตุปาลิสยาวิโนทานาปฏิจาลานามาทางอาจามายาปัจจเวกิตาวายุกิลานาปัจจยาเปชาจาปาลิกาโรปาริพุตโตโสยาวะเทวาอุปานานังวยาปาติกานังเวทนานังตายาอาปยาปัจจาปรมาตายาติอันนมยังอุดิสนาดิธานากาทโยปนามาเสอิมินาปุญญากาเมนาอุปัชฌายาคุณุตตลาอาจาริโยปกาลาจะมาตาปิตาจยาตกาโส
สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานลาภิจาพระมามาลาจะอินทาจะโลกาปลาจะเทวตายาโมมิตามนุสาจามาชาตาวิลิกาปิจาสาเปสัตตาสุกิวันโตปุญญานิปรกานิเมสุขังจังชีวิตันเดนโตกิปังปะเวทะโวมาตังอิมินาปุญญากาเมนาอิมินาอุดิเสนาจาขีปังสุลเปเจวาตานุปาราราเชตนังเยสันตาเนอินาธรรมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพตาเยวายะตาชาโตภาเวภาเวโอโชติตังสติปัญญาสันเลโกวิริยามินามาลาลาปันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเมพุทธาทิปาวะโลนาโตตัมโมนาโตวาลุตตโมนาโตปัจเจกพุทโธจาสังโฆนาโตตาโลมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมาปริโตนะเมตังสเมตาปรันตาวิกิตาจิตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจารุเปกิลิสิกาลตเตจันตลิเกวิมาเนติเปลเตจาลยเมเวตุมิเกเตอุมมาจยันตุเทวจาลตาลวิสเมยากากันดาปนากติตันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวโนสุนันตุธรรมสวนาคาโรอายัมวรันตาธรรมสวนาคาโลอายัมวรันตาธรรมสวนาคาโลอายัมวรันตานะโมอันตันสัมบังกวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตละหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังระนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิโยอัญจังกุมาโมอะมาลาปะกันโตสามังวาพุทโตสุขโตมาลาสาปัสสะวินิโมจายันโตปะเปจิเกมังจานาตังวินัยยังพุทธังวารันตังศิลาสามามิโลกัสสนาตัญจาวินายกันจาตันเตสะสะเตชัยยาสิทธิอุนตุสัพพันตาลายาจานาสาเมนตุธัมโมทัจโจโยวิยาตัสสะสัตตุทัสสิสิโลกัสสะวิสุทธิมากังนิยานิโกตัมมัสลิสัตตาวาโหสันติกาโลสุจินโนธัมมังวาลันตังนามามิโมอะปัตตาลังโอปัสสันตตังตันเตสัสสะเตชัยยาสิทธิอุนตุสัพพันรายาจาวินาสาเมนตุทัตธรรมเสนาสุขตานุโกโยโลกัสสะ
ปะปุปะกิเลสเสตาสันโตสันตินิโยจะโกจะสาวากตะธัมมังวิทิตังการุณติสังฆังวารันตังศิลาสาพุทธานุพุทธังสัมมาศิลาติติงตันเตสะสะเตชัยยาสิติอุนตุสัพพันตาลายาวินาสเมนตุนสัมบุญเดอันดังวิดันสัญจาดาวาตาสัญจาสาสะเกปัญจสานินามามิศิลาสาอาหังเตสังธัมมันจาสังกันจาอันตะเลนานามามิอังนามาการาภาเวนันตวันสัมเปอุปัตตเวอเนกาอันตรายาปินัสสันตุอาเสสะตุสัมพุทเตปัญจปัญญาสัญจจันตุวิสติสาสะเกตัสสะสัตตะสหัสนินามามิศิลาสาอาหังเตสังธัมมันจาสังกันจาอัตตะเลนานามาหังนามาการานุภาเวนันตัวสัมเพอุปัตตเวอเนกาตาลายาปิวินาสันตุอาเสสะตุสัมพุทเตนาวุตตาลาสะเตอัตตาจัตตาลิสาสาสะเกตัสสะสานินามามิศิลาสาอาหังเตสังธัมมันจาสังกันจาอันตะเลนามามิหังนามาการานุภาเวนันตัวสาเปอุปัตตเวอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสะตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากาตัสเสวะเตนินดานะโมมาสังคัสสะภิสุดาศีลาติติโนนะโมโอมาปายาลาตนัตตยัสสะสะตุกังนะโมโอมากาติตัสสะวะตุตายาสาปินะโมกาลาปะปาเวนะวิกัจจันตุอุปัตตวานะโมวาเวนะสุวัติโหนตุสัพพตานะโมกาลาชาเตเจนะทิมิโหมิเตเจ้าวาสันสานัสสัจจโลกันจเทวาลกันตุสัพพตาจิงโอนตุสุกิสาเปปาลิวาเรงิตัตโนอานิกาสุมานาหุนตุสาหะเพหิยติปิลาจตุวาจุลตุวามนุสสตุวาอามนุสสตุวาอาคิตุวาทากาตุวาปิสาจตุวาคานุกาตุวากันดากาตุวานากาตาโตวาจันนาปาตาโลกาโตวาอาสันธรรมโตวาอาสันติติโตวาอาสัพพุลิสาโตวาจันทาติอาสามิตากุณากุกุลาอาอิวิจิกามานิสัพพติปิอาชาตาลาชาสุกาลามาหิจายาการากาสาดินานาปยาโตวานานาโลกาโตวานานาปัตตวะโตวาอาลาคังกันตุปานิตานาโตปัตตายาตาตากาตัสสะตัสสะฟาลามิโยตัสสะอุปปาลาโยตัสสะปาลามาตาปาลามิโยปัญจมาปาลิจเกติโสจาริยาปะเชมภาเวภาภาวา
กันติงชาติงอาภินิกามานังปัตานาจาริยังโพธิปาลังเกมาลาวิชายังสัพพัญญูตายานับติเวตังนาวาโลกุตตาละธรรมเมติสัพเพปิเมปุตตะกุณเนอาวาจิตัวเวสาลิยาติสุปาการันสุติยามาลาติงปาริตการุณโตอายาสมาอานันตเตโลวิยากาลุญญาจิตตังอุปาตาเปตัวโกติสัตตสาเสสุจักวาเลสุเทวตายาสานัมปฏิกันันติยัญจเวสาลิยัมปุเลโลกาปิกาสัมพุตันติกิวังบายังกิตาวังอาลาตาปิสิปาริตันตัมปนามาเยอะเสวันนาจะปาลานังปฏิตานันจะวันนาปูชาจะปูชานิยานังเอตัมมังการามุตตัมมังปฏิลูปฏิสาวาสุจาบุเปจักตายะตาอัตตาสัมมาปณิติจาเอตัมมังการามุตตัมมังพังหูสัจจัญจะสิปัญจวินัยโยจะสุสิกิโตสุภาจยวะจะเอตัมมังการามุตตัมมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธตาลัสสะสังฆโหอานากุราจักกัมมันตาเอตัมมังทานันจะธัมมาจาริยาจยาตกานันจะสังฆโหอานาวัชานิกัมมานิเอตัมมังการามุตตัมมังอาลาติเวลาติปะปะมาจาปานายาโมอาปามาโตจะธัมเมสุเอตัมมังการามุตตัมมังการาโวจะนิวาโตจะสันตุติจักตัญยุตตากาเลนะนางเอตัมมังกาลามุตตัมมังขันติจะโสวาจะสัตตาสัมมานานันจะตัจจานังกาเลนะตัมมัจจากัจฉาเอตัมมังมุตตัมมังตาปูจะพระมาจาริยัญจะทัสสานังนิพพานาจะจิกิริยาจะเอตัมมังการามุตตัมมังพุทธัสสะโลกาตัมมิจิตังยัสสานากปฏิอาสุกังชังเกมังเอตัมมังกาลามุตตัมมังเอตติสานิกตัวนาสัพพตมาปาลาจิตาสัพพตสุติกัจจันติตันติสังมุตตมันติมหามังการสุตตังยังกินจีวิตังเอตาวังหูลังวาสเกสุวายังปานิตังนาโนสัมมังอติตาตากตินาอิตัมปิพุตเตลัตตานังปานิตังเอเตนะเจนะสุวัติโหนตุกายังวิลาคังอามาตังปานิตังยะทัชะคาสกายามุนิสัมมาหิโตนะเตนะเมนะสัมมาติกินจิตัมปิตัมเมรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยัมบุตตเสโตปริวันนายิงจิงสมาติมานันตาลิกัญญามาอุสมาตินาเตนะสะโมนาวิชติอิตัมปิธัมเมปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุกาลาอัตตาสัตตังปัสสัตตาจัตตานินิยุกานิโอนติเตทักขินายาสุขตาสาสาวกาเอเตสุตินานิมาปาลานิตัมปิสังเขตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปายุตตามานัสสะทาเปนานิกามิโนโกนตามาสสะนามิเตปฏิปา
ตามตังอาลาตามุตานิปุติงปูชามานาอิตัมปิสังเกรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติอุนตุกีนังปุรานังนาติสัมภาวังวิลาตาจิตตายาติเกปวาสามิงเตขีนาปิจาอวิลุนิจันดานิปันติติลายะทายัมปฏิโปปิสังเกรัตตานังปานิตังเอเตนะสัตเตนะสุวัตติโหนตุกรณียมัตตกุสเลนะยันตังสันตังพิสัมเมนจันตังโกโอจุจัสุโหสุจัสุวัจโจจัสสมุตโตอานาติมานิสันตุจักโกจัสุปาโลจาอาปะกิโจจัสสะลังอุกาวุติสันตินโยจนิปะกุจัปะกะโปกุเรสุอานานุกิโตนะจักขุทังจัมมัจจาเลกินจิเยนะวินโยปาเลอุปาวัตตยุงสุกิโนมิโนอุนตุสัพเพสัตตาปวันตุสุกิตตาเยเกจิปานาพุตติตาสาวะทาวะลาวะอันนาวะเสสติกาวะเยมาอันตาวะมัจจิมาสักกาอนุกัตตุลาติถาวะเยจาติตาเยจาตุเลวะสันติอาวิตุเลภูตาวะสัมภเวสีวะสัตตาภวันตุสุกิตตานาปาโรปาลังนิกุมเปตานาติมันเจตากะทะจินังกินจิปายาโลสนานัญญมัญญาสาตุกามิชัยยมาตายาตานิยังพุทธังอายุสาเอกาพุทธมานุรักเกเอวัมปิสัพพพุเตสุมานาสัมภวะเยริมานังเมตตัญจสัพพโลกัสสมิงมานาสัมภวะเยอปาลิมานังอุตังอาโตจติลิยัญจาอาสัมปตังอาเวลังสัพพตังติตัญจังลังนิสินโนวาสายโนวายาวาตัสสมิงกันตังมินโตเอตังสติงอาติตายะบรมมาวิหาลังอิตัมมาโอติตินจาอนุปกรรมาลาสิลาวาทัสสะเนนะสัมปันโนสุวินัยเกทังนายจตุกาปัสสยาปุณณเลติติกาลานิยาเมตังสุตตังยานิตาปุตตานิสมาคตานิปุมมานินิวาอันตาลิเกตาทากตังเทวามนุสปุติตังพุทธังนามัสสามาสุวัตติอุนตุยานิตาปุตตานิสมาคตานิปุมมานิตาลิเกตาทากตังเทวามนุสปุติตังธัมมังนามัสสามาสุวัตติอุนตุยานิตาปุตตานิกตานิปุมมานิวายานิวาอันตาลิเกตตากตังเทวมนุสสปุติตังสังฆังสามาสุวัตติอุนตุลัตนะสุตตังอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจจจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิตูอนุตตโล สัตตมสารติสัตตเทวามนุษย์สานังพุทโธภควาติสาวกาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยงิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนวาตุสาวกสังโฆป
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาลิปุริสายุกานิอัตตาปุริสาปุกาลาเอสาวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยตักกินายโยอัญชลิกาลนิโยนุตตาลังปุญญเกตังโลกัสสาติพังหุงสังอัสสมาภินิมิตาสาบุตันตังกิเมกุติตะโกลาจเสนามาลันตานาติตัมมาวิตินาจิตตวามุนินโดตันเตสัสสะภวันตุเตชยมังกาลานิมาลาติเลมาปิโยชิตาสัพพลติงโกรัมปนาลาวะกัมมังคามาขังกันติสุตันตาวิตินาจิตตวามุนินโดตันเตสัสสะภวันตุเตชยมังกาลานินาลาคิลิงกัจจาวาลังอติมัตตาภูตังทาวาจิกนิวาสุตาลุนันตังเวตัมบุเสกาวิตินาจิตตวามุนินโดตันเตสัสสะภวันตุเตชยมังกาลานิอุกิตากากามติอัตตสุตาลุนันตังราวันจนะปะตังกุลิมาลาวันตังอิติปิสังฆตามโนจิตตวามุนินโดตันเตสัสสะตุเตชยมังกาลานิกัตตวนากัตตมุตตาลังเอวากปินิยจินจายาตุตตวัจจานังจานากายมัตเตสันเตนะโสมาวิตินานินโดตันเตสัสสะภวันตุเตชยมังกาลานิสัจจังวิหายมัตติสัจจกวาทะเกตุงวาทาปิโลปิตามาดังอติอันทะปูตังปัญญาปฏิดิโตจิตตวามุนินโดตันเตสัสสะภวันตุเตชยมังกาลานินันโทปนันดาปุจจกังวิปุตตังมาหิติงปุตเตนะเตละจักเกนาธรรมปายันโตอิโตปะเทสาวิตินาจิตตวามุนินโตตันเตสัสสะภวันตุเตมังกาลานิตุกาอาติติปุจจเกนะสุทัตถะหัตถังพรหมังวิชุติชุติมิติปากาติตานังญาณกะเตนะวิตินามุนินโตตันเตสัสสะภวันตุเตชยมังกาลานิเอตาปิพุทธชัยยมังกาลาอัตตากาตายโยวัจจโนตินาตินเนสาลเตมาตันติราเวราวิวิตานิจุปัฏฐาวานิโมกังสุขังอธิคัมมยานาโลสัพพัญโยมหากาลุนิโกนาโตหิตายาสัพพปานินางภูเรตัวสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตามังเอเตนะสัจจวัชเชนะอุนตุเตชัยยะมังกาลังชะยันโตโพธิยามูเลสักกายานังนันติวัตโนตาวังวิชัยโยโหหิชัยยังชุชัยยะมังกาเลอาปาลังจิตาปาลังเกสีเสปตาวิโบกาเลอาภิเสเกสาปาปุตตานังปัตโตปโมตติสุนักกตังสุมังกาลังสุปปะตังสุโหติตังสุกาโนสุโมโตจัสุจิตังพรหมจาริสุปาทักกินังกายกัมมังจากัมมังปาทักกีนังปาทักกีนังมโนกัมมังปานิทิเตปาทักกีนาดิกาตัวนาลาปันตาเตปาทักกีเนตุกัปปตะจันนิตุกัปปยปัตตะจันนิปยสุกัปปตะจันนิโสกาหุนตุสาเปปานิโนเอตาวาตาจาอัมเบหิสัมปะตังปุญญสัมปะตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสัตตะกังสัพเพตังอนุโมทิตัวท
าทานตุสัทธายะเทรังราคันตุ ตุ สั สั พ พ พาทาภาวนาเพราตาโหนตุขจันตุเทวตากาตาสัพเพพุทธาปลาปตาปเจกานันจะยังพลังอาลาหันตานันตาเตเจนะกังวันดามิสัพพโสภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาเวนัสสัตตสุติปวันตุเตปวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมาเวนัสสัตตสุติปวันตุเตปวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัตตสุติปวันตุเตเรื่องครูบาอาจารย์นิมนต์นั่งภาวนาจิตเพื่อเป็นแผ่บุญแผ่กุศลให้เวนยสัตว์ทั้งหลายเพื่อเขาเจ้าเหล่านั้นได้รับบุญกุศลในอานิสงส์ในการสวดมนต์ในวันนี้นิมนต์ทุกท่านทุกดวงตนนะครับนั่งภาวนาพอเวลาพอสมควรครับพอสมควรแก่เวลาครับตอนนี้เราจะหยาดน้ำเป็นกำเมืองนะครับอิตังตานะกัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังศีลกัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจังยังกินจิงโกสาลังกาตาปังกัมมังสัพเพงิกติกตังปุญญังอนุโมทันตุสุนันโตบนโตเยนเทวาสามิงดาเนอาติกาตติกายุกาสัตตาหุนตุสัพพสัตตานังสุขีตานังปาลิอาลันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุกขมุนจันตุสัพเพยติกาสุกิตาหุนตุทุกขปมุนจันตุสัพเพอายติกาสุกิตาหุนตุทุกขมุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขะสัพเพเปตาสุกิตาหุนตุทุกขปมุนจันตุสัพเพนักขตากิตาหุนตุทุกขปมุนจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุนตุทุกขปมุนจันตุสัพเพอาจาริโยสุกิตาหุนตุ
ตุกาปังมุนจันตุสัพพสัมปตินังชามิจันตุโววันทามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆามันตาเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆาตาเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆามันตาเมพันเตวันทามิกรุอุปัชฌายาจาริเยสัพพังสังฆามันตาเมพันเตวันดามิกัมมัตตานังสัพพังเมโตสังฆามันตาเมพันเตวันดามิอาลาเมวัตสิมายังเมโตสังฆามันตาเมพันเตวันดามิเจติยังสัพพังสัพพทาเนโสปฏิติตาสาลิลาตาตุมาโพธิงสักกาลังสัตตานาคะโลเกเทวะโลเกพระมะโลเกชัมพูติเปลังกาติเปสาลีลาตันตุโยเกสาตันตุโยละหันตาตันตุโยเจติยังกันทะกุติงจตุลาสิติสังเสมากันเดสะเปสังปาทะจิติยังอาหังวันธามิสัพพะโสวันธามิพันเตสัพพังอาปาลาตังกัมมัตตะเมพันเตมะยังกตังปุญญังสามินาโมทิตาปังสามินากะปุญญังไมอังตาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามินิมนต์ครูบาอาจารย์ได้ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยกำเดียวเวลา7:00 นก็นิมนต์ตนได้ว่างก็นิมนต์ขึ้นมาอู้จาสนทนาจัดรายการร่วมกันจนถึงปุ่น4 ทุ่มปุ่นนะครับเวลา7:00 นเนาะก็ตอนนี้การได้ทำวัดสวดมนต์ทำวัดสวดโยโกห้องทำวัดเย็นของพระสงฆ์ที่มาร่วมกันบำเพ็ญเพียรหลายๆอย่างนอกจากปฏิบัติธรรมแล้วก็มาช่วยกันเกี่ยมการเกี่ยมงานที่จะเกิดขึ้นในวันพุธวันฮือแล้วก็แถมวันหนึ่งวันที่18 19วันนี้ก็เป็นวันห่อวันดาวันเตรียมสถานที่ก็ใกล้เรียบร้อยประมาณ 70%วันพวกนี้ก็ครูบาอาจารย์ก็จะได้มาช่วยกันกะเกียมเพิ่มเติมสิ่งละอันพันละน้อยที่มันขาดไปก็จะได้เอามาเติมให้เต็มสมบูรณ์เพราะว่างานตีม่อนพระศรีสองเมืองแถม3 วันไปตั้งหน้านี่จะต้องได้ช่วยกันระดมสภะกำลังกายกำลังใจพระเนนทั้งหมดช่วยกันอำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอดอยสะเก็ดแล้วก็พระสงฆ์ที่เปิ้นรู้ข่าวเปิ้นอยากจะมาช่วยอยากจะมาฮู้มาหัน
ก็จะได้ร่วมกันสร้างบารมีซึ่งมันเป็นครั้งสุดท้ายแต่ที่เราได้ทำกันมาเกือบ2 ปีก็เหลือแถม3 วันนี้ช่วยกันให้เต็มที่ไผมีความรู้ความสามารถตั้งใดไผถนัดตั้งใดก็ช่วยกันบ่ต้องรอว่าต้องได้บอกนะเสมือนว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ของหมู่เฮาทั้งหลายทุกตนพระสงฆ์ทุกรูปแล้วก็เป็นห้องศรัทธาเฮาทุกคนที่ได้มาร่วมกันดึงหล่ออ่อนคนใหญ่ดึงลูกเล็กเด็กแดงเอาสังเกตคนที่มาแต่ละวันพ่องก็เป็นคนเฒ่าอายุ80-90ก็มีที่เปิ้นมากันบางคนก็มากำเตื้อขี่รถไกลไปไกลมาไม่ได้มากำเตื้อโอ้กึดใจได้ยินข่าวเปิ้นเปิ้นออกอากาศก็เลยมาหันก็แปลกตาโอ้เปลี่ยนแปลงไปจัดหนักเมื่อก่อนมาเป็นอย่างอี้มาเตือนนี้ก็รู้สึกว่าเจริญตาเจริญใจมากราบพระก็รู้สึกว่าสบายอกสบายใจวันนี้ก็อากาศก็ดีเป็นใจหน่อยปิ้นนานนิวที่คุมเครื่องลองลดเอฟเฟกต์ลงหน่อยมันก้องหน่อยเหมือนมันหอนเหมือนมันก้องเนาะน่ะเสียงเหมือนมันหอนมันก้องลดเอฟเฟกต์ลงหน่อยก็ในเมื่อตั้งใจที่จะมาร่วมกันแล้วเมื่ออีปอม่วนเนาะมอกพอดีเมื่อยะเนาะก็ตั้งใจหลายท่านก็มีความตั้งอกตั้งใจที่จะมาร่วมกันอากาศก็เป็นใจหลายพื้นที่เพื่อนแจ้งว่ามีฝนตกเป็นฝนเป็นลมแต่ที่ม่อนพระศรี2 เมืองแม่แรงแต่กี้นี่มีแดดมาเดี๋ยวนี้อากาศเย็นอย่างเปิดแอร์นี่แล้วก็บ่เต่าแต่นั้นวันพวกนี้ก็จะมีละอ่อนบรรเลงดนตรีพื้นเมืองปีปาดกองวงของวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่จะได้มาบรรเลงกล่อมตลอดทั้งวันในวันพุธครูบาอาจารย์เปิ้นขึ้นมาดนตรีก็เลิกวันพุธนี้พิธีก็ประมาณ6 โมงเย็นครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเปิ้นก็จะเริ่มทยอยมาในวันพุธนี้ญาติโยมที่ติดตามอยู่ตั้งบ้านก็สามารถได้ฟังการถ่ายทอดเสียงโดยมีสถานี 104.50 นี่เป็นแม่ข่ายตลอดตั้งแต่เมื่อแรงนี้เปิ้นก็ทดลองทดสอบระบบอันใดที่มันบัดเชื่อมโยงกันอันใดที่เสียงบ่ม่วนก็เมื่อแรงนี้ก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ทดลองวันพวกนี้ตึงคนตึงเครื่องก็จะทำงานนักพอสมควรก็วันพวกนี้เขาจะลุกกันเวลาในสถานีก็ตี 3วันพวกก็คงจะมอบหมายให้ตุลุงยองได้แล้วก็ท่านสมชาติได้สลับซับเปลี่ยนกันส่วนคืนนี้ก็กำเดียวก็นิมนต์มาร่วมกัน
จัดรายการเอาจนจบเวลาถึงฮอด4 ทุ่มบรรยายบรรยากาศในงานคือกับญาติโยมที่เปิ้นอยู่ทางบ้านเปิ้นได้หันนึกหันภาพบรรยากาศเป็นจะได้สถานที่เป็นจะได้กำหนดการในวันพุธก็ตั้งแต่เมื่องายไปก็กะเกียมสถานที่กันแถมรอบหนึ่งอันใดที่มันขาดไปอันใดที่บ่สะอาดตาเราก็จะได้ช่วยกันแล้วก็แจ้งบอกคือพอออกไม่ออกศรัทธาเฮาตั้งหลายที่จะมาวันพุธเนี่ยหรือวันต่อไปเนี่ยคือเฮาช่วยกันเก็บขยะเอาถุงดำมาตวยถ้าเฮามาคณะหนึ่งรถหนึ่งกันก็เอาถุงดำมาตวยช่วยกันก้าวันก่อนนั้นพี่น้องศรัทธาบ้านห้วยห้องไข่บ้านแม่ห้องไข่นี่เปิ้นมาเก็บขยะได้ไปหลายถุงได้ไปหลายถุงเก็บขยะตึงขวดพลาสติกตึงจอกก๊อกน้ำตึงกล่องโฟมเปิ้นมาเก็บไปรอบหนึ่งละวันพวกนี้เขาก็ได้ช่วยกันแถมนะช่วยกันเก็บกันเพี้ยวถ้าเอาไปรอวันสุดท้ายก็มันก็จะลำบากขยะมันมีเกิดขึ้นเพราะว่าคนเฮามันมารวมกันมันเป็นธรรมชาติจากร้านค้าต่างๆเขาไปซื้อมาร้านนั้นร้านนี้เอาไปซื้อมาแต่ละคนก็ถือมาคนละชิ้น2 ชิ้นเอามา100 คนก็100 ชิ้นเอามารวมกันที่บนดอยบางทีก็สร้างความสกปรกบางทีก็ไปเบียดเบียนธรรมชาติเปิ้นเคยอยู่อย่างอี้มาหมู่เฮาตั้งหลายเฮาก็คนคั่วมาไว้ถึงเวลาแล้วการแล้วงานเลิกงานแล้วเฮาก็เก็บไปบ่ฮือมันเหลือเป็นที่เบียดเบียนทรัพยากรธรรมชาติถ้าเฮาร่วมกันจัดงานป่นวันที่20ไปแล้วจากนั้นก็ห่างกันไปหลายเดือนจากวันที่20 มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมเราถึงจะได้มาปะกันอาจารย์อรุณพี่แล้วเนาะสาธุครับเดินทางโดยสวัสดิภาพพระอาจารย์อรุณวัดโสพนารามตั้งใจว่าจะนอนจนตลอดงานก็พอดีหลวงพ่อพระครูคำมูลอาตมาก็หูจักเปิ้นพระครูคำมูลวัดโสพนารามแม่ริมพระครูคำมูลเปิ้นละสังขารมรณภาพไปเมื่อแรงแต่กี้ท่านอาจารย์อรุณเปิ้นเป็นลูกวัดเปิ้นก็จะต้องไปจะเป็นได้ปีกไปวัดโสพนารามตอนนี้รถทางวัดก็มาฮับละเปิ้นก็เก็บครัวเก็บหยังเสียดายมันเป็นหยังเนาะเปิ้นก็มาช่วยงานตึงขนหินขนทรายตึงขนโต๊ะเก้าอี้เนี่ยทำเหี่ยมดเกือบทุกอย่างอันใดที่ถนัดก็ทำก็อู้ถึงว่าปนวันที่20ไปแล้วเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติสถานที่นี้ก็จะฟื้นฟูขึ้นมาเนาะก็กลิ่นไอของมนุษย์นี่เขามันก็แห้งเหมือนกันนะไอของคนเขาเนี่ยก็ถึงเขามาเมื่อก่อนนะมีสัตว์สิ่งต่างๆแปลกๆนะขึ้นแต่หมูเก้าไม้เป็นแมงเป็นอย่างแมงแข้งขาแมงสปะนะเป็นสัตว์ต่างๆอันนี้เมื่อคนเขามาอยู่ร่วมกันนี่สัตว์หมู่นั่นก็หนีเข้าไปในป่าเลิกเข้าแมงบงกะแมงยังกะเมื่อเขามาใหม่ๆเนี่ยเตียวดุมเต็มหมูนี่เต็มหมูเก้าไม้นี่โอ้แมงบงกะยังกะเดี๋ยวนี้
สัตว์หมู่นั้นเขาก็หนีเข้าไปในตังในก่อนถ้าว่าโปนวันที่สาวไปแล้วเขาก็มาอยู่แตนตี้ประเด็นนี้เขามาแตนตี้เขาก็เอาแสงสว่างมาไว้นี่มันแจ้งแป้ตามนุษย์เขานี่อยู่กับมืดบ่ได้แต่สัตว์นี่อยู่กับมืดได้เขาก็อยู่ของเขามาแต่เมิ้นมนุษย์เขาไม่อยู่เอามาเป็นสิ่งแปลกปลอมถ้าปนวันที่สาวไปแล้วนี่ก็ธรรมชาติก็จะฟื้นฟูแถมกรรมกับปุณญาติโยมก็เข้าวสาวันเดือน10แฮมค่ำปุณนะก็นึกใจวางใจว่าโอ้สถานที่นี้ก็คงจะจุ่มดีแล้วเนาะต้นไม้กาดอกกายังกาก็คงจะจุ่มเขียวถึงตอนที่เขามานั่นก็ถ้าว่าองค์เจดีย์ผ่านไป4-5 ปีถ้าว่าโอ้ขี้ไข่คู่ขึ้นเขียวอีน่ะมันจะงามเนาะศรัทธาญาติโยมอันนี้เขาจะบักคัดบ่เอาสีใส่ละอันนี้รอบเดียวถ้าว่าเป็นอย่างอี้ไปเมินไป5 ปี10 ปีก็ขี้ไข่คู่มันขึ้นแล้วมันเขียวเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพอเราจะเป็นธรรมชาติดีนะเอาตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะ7:00 นก็นิมนต์มาช่วยกันถึง2แบ่งเวลากันระหว่างตุลุงยองกับท่านสมชาติแล้วก็ท่านท่าน40,000เปลี่ยนกันใครจะเอาเวลาใดตนไหนมาก่อนก็อู้กันตนในชั่วโมงตนนี้อู้ไปถึง8:00 นแฮมตนนึงก็อู้ไปถึง9:00 นก็เดียวก็จบก็เดียวก็หมดเวลาพอดีนะถึง4 ทุ่มวันพวกนี้ตั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคก็จำเป็นต้องลูกเจ้าหน่อยเครื่องเสียงใหญ่นี่มีปัญหาเครื่องเสียงใหญ่นี่จะไปเปิดตี 5ปุ่นก่อนตอนที่เราทำวัดเจ้าแต่ว่าเครื่องเสียงที่ถ่ายทอดเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเปิดตี 3นะตัวปี1เกียมไม้เกียมหยังไว้ฮื้อตุลุงยองเกียมหยังไว้ฮื้อวันพวกตี 3ก็จัดรายการที่นี่นะวันพวกมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคฝ่ายหินก็จะได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่คืนนี้ไปวันพวกวันฮือวันพวกนี้ซ้ำนักวันพวกนี้ตลอดคืนเครื่องเสียงกายังกาทานนี่เขาต้องเกียมไว้ถึงเวลาปุ๊บปั๊บมาเปลี่ยนทานนี่มันใจเมินโดยเฉพาะทานไมลอยนี่ใจเมินวันพวกนี้ซ้ำเมินวันสวดมนต์กันวันที่19วันฮือก็ซ้ำเมินวันค่ำไม่ทานไมลอยเนาะในใจก็ตั้งระบบไฟระบบอย่างตั้งลุ่มนั่นก็จะเริ่มเปิดวันพุกก่อนเครื่องปั่นไฟก็จะใจสำหรับซอกับไฟตั้งลุ่มอันนั้นใจเครื่องปั่นเพราะว่ากันไว้กรณีฉุกเฉินไฟฟ้าหลวงดับเขาก็จะใจไฟปั่นเนาะถ้าว่าไฟหลวงบดับเขาก็มามีปัญหาใจไฟร่วมกันอย่างนี้ไปอันนี้ตุลุงยองเพิ่นจะทำหน้าที่ก่อนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ได้มาปรับกล้องปรับอย่างนิมนต์ตุลุงยองก่อนเนาะชั่วโมงแรกปุ่นประเด็นนี้เวลาทุ่มเกิงก็ตุลุงก็ว่าไปจนถึงปุ่น2 ทุ่มเกิงก็3 ทุ่มก็ได้ถึง3 ทุ่มถึง4 ทุ่มก็นิมนต์ท่านสมชาตินิมนต์ต่อช่วยกันประคับปกครองอย่างน้อยก็เขาก็อู้กันเป็นกำลังใจคือกับศรัทธาคนเฒ่าคนแก่
บางคนพ่อแม่ศรัทธาเปิ่นมาได้มาเปิ่นนอนฟังอยู่ที่บ้านพวกก็ได้บุญโดยหมู่เฮาเนี่ยยกมือคนเท่านี่ยกมือ10 นิ้วฟังวิทยุอยู่บ้านเนี่ยได้บุญด้วยกันญาติโยมที่ฟังก็อนุโมทนาบุญด้วยกันเนอะถึงแม่มาได้มาถ้าลูกหลานเล่น Facebook จ้างก็ให้เขาเปิด Facebook เข้าช่อง YouTube ของวัดไฟหินเปิ่นจึงถ่ายทอดเธอได้หันบรรยากาศได้หันธาตุหันบริเวณสถานที่ได้หันการจัดงานเนาะตอนนี้ก็พอสมควรแก่เวลาก็จะได้ยกเวลานี้ให้กับท่านชัยวัฒน์นาคเสโนได้ทำหน้าที่ต่อไปขอนิมนต์นะครับนิมนต์ ขอความรอบน้อมรัตนตรัยขอยกมือ10 นิ้วไหวสาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ทุกวัดทุกวาที่เปิ้นได้ฟังกันอยู่ทั้งวัดทั้งวาเนาะแล้วก็เจริญปอนมายังศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ฟังกันอยู่ตั้งหอตั้งเฮิดตั้งบ้านตั้งจองกันในเวลานี้นะวันนี้อาตมาภาพตุลุงนันชัยวัฒน์นาคเสโนไปรับชันทานุมัติจากอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ่นก่อช่วยกันประคับประคองรายการคำคืนบันนี้ตุยเนาะที่จริงก็ปักกันตอนเมื่อวันแล้วกรรม เมื่อเจ้าก็ปักกันกรรมหนึ่งวันนี้ก็มาปักกันแถมนะช่วยกันศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะในโอกาสที่ต่างสถานีวิทยุคืนต่างๆนะเปิ่นมอบไม้ถวายเวลาคุณเฒ่าคุณแก่เปิ่นฟังกันนะเปิ่นอยู่ตั้งหอตั้งเฮินเปิ่นงอมเนาะเปิ่นก็ฟังกันยามค่ำยามคืนเปิ่นพักผ่อนกันพักผ่อนกันก่อนรับตาเนาะก็ฟังน้ำฟังธรรมตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรมครูบาอาจารย์ได้มาเทศมาเล่ามามาจ้าหลายตุนหลายองค์เนาะเพื่อว่าสืบชะตาต่ออายุกับคุณเฒ่าคุณแก่เอาจะหันได้ว่าเวลาเฮาได้ออกกาสถานีอินเทอร์เน็ตมันคัดของกายนะโอ้ยก็เป็นที่อินดูคุณเฒ่าเปิ้นก็การโหยหาเนาะนะเพิ่นได้ฟังเพิ่นก็โหยหาคือก็โทรกันมาอ่ะนะเพราะว่าเปิ้นเคยได้ฟังแล้วก็ไม่ได้ฟังเหมือนกับเฮาติดเม่งซะนะคุณเก่าเปิ้นว่ากันเฮากินข้าวแล้วใครอยากกินเม่ง มันเป็นอาหารเสริมก็จะได้ ดังนั้นวันนี้ตุลุงก็เลยมาเข้ารายการก่อนครูบาศรีหมื่นก้านี่ครูบาศรีหมื่นก็เปิ้นนำสวดมนต์แต่เจ้าแล้วเนาะก็ใจพลังไปหนัก การสวดโยโกห้องนี่ก็ใจพลังหนักเนาะแล้วก็ท่านมหาสมชาติขณะนี้เปิ้นกำลังออกสถานีทั้งคืนหนึ่งเนาะคืนบุญญาวาสเปิ้นไล่ไปทางลำปาง ออกไปทางลำปางแต่เบิดถ้าตุลุงมดเฝ้ากามดกำอูกาเปิ้นก็มาแตนกันเนี่ยเนาะ ปีหูซองน้องหูหนึ่งนะฉะนั้นก็อดฟังกันไปเกินเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอาจารย์ปาคูก็เอาเสียงในฟิล์มเนอะอีนะคือเสียงผากภาษายองเนาะตัวพี่หนุ่มถามว่าเล็งมอนิเตอร์ใดเสียงมันใครเบาเบาหน่อยใครมอนิเตอร์ดังๆให้หน่อยได้เล็งขึ้นกันเพราะว่าการทำได้ยินเสียงตกเก่าเขาเนี่ยมันอูมออกตัวลุงนี่ทำไมมันติดปากในอูมออกนะเช็ค1 2 3พอให้พอดีเอาแล้วอีกพอดีนะพี่ก็ต่อตีอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นอู่ไปแต่เจ้าก็หลากหลายมีหันบทหนึ่งเปิ้นบอกว่าสถานที่ต่างๆเนาะ
หมู่บ้านก็วัดต่างๆก็ฝุ่นตกมาปิ่นฝุ่นปิ่นลุ่มสถาญาโยมทั้งหลายแต่ที่นี่ก็มีหน่อยนึงนะมีหนักแต่ว่าย้ำได้กวาดแล้วเถอะคือว่ามีลุ่มแต่ละตีที่นี่ศักดิ์สิทธิ์เนอะสถาญาโยมแค้วคลาดปลอดภัยนะแต่อย่าเพิ่งดีใจ พอยังทำลายคืนอยู่เนาะเพราะว่าฝนฟ้าอากาศน้ำดินหินผาเฮาห้ามบ่ได้ห้ามฝนบ่ให้มันตกกันเวลามันตัดตกมาถึงตก ห้ามให้มันลุมมันก็ถึงลุมมีพายุมีวาตภัยมันไปหอมใดหอมนั้นนะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายฝุ่นฟ้าอากาศนี่ก็ตกถูกต้องตามฤดูกาลฝุ่นตกยามหนาวเห็บตกแล้วยามหนาวก็มีมาแล้วเนาะศรัทธาเพราะนั้นก็เฮาก็ฟังข่าวเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศนะแต่ที่นี่สงบลมเย็นเนอะตามตีตุลุงเขามานอนคือเรานี่6 ตุนนะก็มาฟังเสียงรถโอ้รถนักรถใหญ่เนี่ยมันเตียวเมื่อคืนเลยฟังมาเนี่ยมันมาเสียงหายไปมันก็เปลี่ยนเก้เนาะมาตัดที่นี่หนาอันดอยนาแก้วมันก็จะยั่งเลยครับจะเติมมันก็ยั่งเติมมันก็ไปพอรถนักเนาะอันนี้ก็คือการเดินทางของรถเมื่อค่ำยามคืนเวลาเปิดมาพักเนี่ยก็โชเฟอร์เปิดจะอู่กันดังนี่ได้ยินเพิ่นอู่กันนะเพราะนั้นดอยนางแก้วหรือว่ามอนภาษีสองเมืองเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะอย่างทีมเจ้าเนี่ยครูบาอาจารย์โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ครูบาสีหมื่นเปิ่นปิ้นประธานในการสวดมนต์ทำวัดการสวดมนต์นี่ก็เช่นเดียวกันเนอะสดาญาโยมมันเป็นเสียงสวรรค์นะสดาอัฏฐบาลีต่างๆออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าเฮาทั้งนั้นนะฉะนั้นเฮาได้สวดโยโกห้องตึงวันจะเป็นวันลุกะเทวดาในเปิ้นก็ลุงมาไหวหมดสดานะเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีอานิสงส์หลายอย่างเป็นการปลุกเสกตัวเองโดยปลุกเสกตัวเก่าโดยแล้วก็เป็นการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยหลายอย่างเนาะเสียงอันนี้แต่ว่าดังถึงไหนขจัดปัดเป่าโพยภัยเสน่ห์จังไรตั้งหลายให้มันหายไปเนาะไอ้ให้ไอ้ขาดให้มันนี้ไกลแสนโยดแสนว่านำปาสิ่งตีปินมั่งกะละปินมงคลมาสู่กับขอบโคกับคุ้มโคหอเฮิรนเฮาเนาะอยู่เย็นเป็นสุขมีอายุหมันควันยืนปราศจากทุกโศกโรคภัยฉะนั้นแต่ว่ามีการสวดโยโกห้องครูบาอาจารย์เป็นเสียงสดๆนำเจ้าน่ะก็ยกมือไหวไปมือสาโอ้ครูบาอาจารย์เป็นสวดมนต์นี่นะพุกแถมเนาะก็จะสวดกันแป๊บถึงวันจนถึงวันที่20เนาะเสียงสวดมนต์นี่เป็นเสียงติบเสียงสวรรค์เนาะนี่ก็ฝากฝังไว้กับบรรดาพอออกแมวศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายโดยนะอู่น้ำเลิงหนึ่งนะฮะญาติโยมทั้งหลายนะตะกี้อาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นก็บอกว่าการสูญเสียเสาหลักดังพระพุทธศาสนาไปแถมตุนหนึ่งนะก็ขอแสดงความอาลัยในการจากไปของท่านครูบาพระครูคำมูลวรธรรมโมหรือว่าราชตินานามของเปิ้นนั้นแปลว่าพระครูวรธรรมวิรัตนี่นะพระครูวรธรรมวิรัตอายุเปิ้นได้อยู่71 ปี71 ปีพรรษา51ญาติโยมทั้งหลายดูคุณเฮาเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางเรียกว่าเส้นชัยสู่เส้นชัยก็ได้รับรายงานจากอาจารย์ท่านพระปลัดเนาะอรุณพระปลัดอรุณแล้วก็กับตังท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ชัยนะหรือว่าชัยยาเปิ่นมาด้วยกันก็ตั้งอกตั้งใจนะศรัทธาญาติโยมโอ้โยมเดี๋ยวเอาปอนนึกก่อนเนาะเจริญปอนโยม
อันนี้ก็ขออนุญาตกันนะโยมเนอะก็เดี๋ยวโยมเปิดมาตาลอันนี้ปินน้ำผึ่งแล้วก็มีตึงข้าวสารน้ำตาลน้ำอ้อยดูห่อยโดยปัจจัยเดี๋ยวก่อนพอจื้อก่อนได้เกณฑ์หนุดรู้ก่อนเกณฑ์ก็เอามือแตะสาธุโอ้ยน้ำอ้อยเนาะกับเขาลำโอ้ปีนานออดธีรชัยนะฮะมีชัยทำบุญตาลเข่าติบเนอะโอ้สันนะเมงสันทรายกะโอ้มาไกลได้สันนะเมงสันทรายเนาะปีนานเอาปอนกันเนอะยะถาวาลิวหาปูลาปาลิปูเรนติสากลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถามณีโจติลโสยะถาอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยาสวัตโกพลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพตาทุกขโรคะพยาเวราโสกาสตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาใจยะสิทธิทานังลาพังโสติปะขยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโปคังวุติจะยะสวาสัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิพระวันตุเตสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสานิจังวุตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังขอบคุณปินานหลายๆเนอะจากสันนาเมงเนาะโอ้มากับวันที่เช้ามากันเนอะวันที่เช้ามาแต่วันนั้นเป็นยอดปรมีบนแห่โคตานปีนั้นมาก็ไผ่เนี่ยนะมาก็ไผ่ปวดตัวบุกเดี๋ยวติมล้ำรถโอ้เราเคืองมาเนาะเดินทางปลอดภัยนะปีนั้นเนอะสาธุเขี่ยวขาดปลอดภัยเนอะนี่ก็ปีนานออดเนอะธีรชัยมีชัยก็เป็นมาตานบริวารที่จะโกนเขาติบเนอะพร้อมกับปัจจัยวันที่สาวเปิดจะมาทำกรรมหนึ่งก็ขอขอบคุณตังปีนานออดนะเปิดปิ้นตูเจ้าเก่าโดยบุคคลเดียวมาคนเดียวเอารถเครื่องมาแต่เจ้าก็ขอบคุณตังพี่น้องตังบันทิโดยนึกพี่น้องบันทินี่เปิ้นก็เอารถเครื่องมามันก็นะมีน้ำผึ่งน้ำอ้อยน้ำตาลมีแขวนโอ้แขวนพระแมนเนี่ยไรนั่นมันน้ำหยั่งเนี่ยมีน้ำผึ่งแล้วก็งาดูฉะนั้นญาติโยมที่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองนี่ก็พุกเอามาเต้นอยู่นึกเปิ้นจะโกนเขาติบกันในวันที่18นะพุกขึ้นนะพุกที่เอามาเต้นอยู่นะก็ไปมีน้ำอ้อยน้ำตาลโถงาเพราะว่าเปิ้นกุนเขาติบใน2หม้อกันเนอะผักตั้งงานเวงป่าเป่าหม้อหนึ่งโดยการนำของท่านอาจารย์ครูบาสมานนี่ก็เนาะตุปีต่างงานสวัสดุเจ้าตุปีเนี่ยตุปีแซมตุปีแซมเขาจะมาโกนขอติบคอเป็นใหญ่นะแล้วก็ฝ่ายตั้งงานโดยสเก็ตในฝ่ายแดงใจสมาร์ทฝ่ายตุลุงแดงนะท่านประกูชลทานพิทักษ์เนี่ยเป็นจะ2หม้อ2อำเภอแล้วก็2จังหวัดเนี่ยทั้งไผ่จันล่ำเลยไผ่เนาะวาลินได้เนอะฉะนั้นก็เขาติบนี่สมัยนั้นพระพุทธเจ้าเปิ้นได้ทัตถราได้ทัตพยาสัพพัญญูเป็นพระพุทธเจ้านางสุชาดานี่เปิ้นก่อนมาหันพระพุทธเจ้าเปิ้นว่าเทวบุตรเทวบุตรเทวดาเปิ้นก็โกนขอติบมาถวายเนาะเพราะนั้นจะได้ญาติโยมทั้งหลายโอกาสในวันนี้ก็มีพี่น้องศรัทธาเอาของมาตานกันหนักกันหลายนะเพราะว่าจะเป็นบริวารที่เขาจะได้โกนขอติบกันนะในวันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองนะอันนี้ก่อนแมนแล้วอันนั้นน้องไผ่หังพี่นานเนี่ยก็ลืมก็ไม่ใช่ก็เนี่ยเพิ่นอาศัยอันนี้มากะดีอยู่แล้วนะเนาะสตั้งมีเขาก็ถุงหังพี่นานออดก็ลืมกันเนี่ยเนาะเปิดใส่เนี่ยใส่นะไปเลยจ้าครับเอาไปเลยครับนี่มันจะอ่านเด้อไม่อ่านเด้อเดี๋ยวได้อ่านต่อ
แต่ตัวพี่หนุ่มเอานี่ไปกันเด้อเก็บกันเด้อดูนะนะเอาพี่นั้นเดี๋ยวเตะทำเลยเดี๋ยวเตะทำอยู่เดี๋ยวเตะทำขอบคุณพี่นานเนอะปุตโตกันมาหันใส่เว้ยก็เดี๋ยวไปถึงปุณอากาศปังน้ำทุกว่ะเป็นยังศรัทธาญาติโยมทั้งหลายต่อนนี้ไปตุลุงก็จะได้น้อมนำอภิธรรมเทศนาเนอะพอเวลามันหลายนะไปก็กลัวว่ามันจะตึกจะสุดถอยสุกกรรมตุลุงก็กรรมว่าทำกล่อมมาดิทำกรรมหนึ่งนะเป็นธรรมที่ว่าเฮาตาลไปหาญาติกาวงศาพีไตเก่าเนามึนเนาะก็มีเจ้าภาพศรัทธาอยู่นะก็ขออนุโมทนากับคุณแม่คำป้ออุดโถจือเปิ้นปื่นเมืองดีนะแม่คำป้อคำปันป้อไผ่ป้อมันคำปันคำป้อแม่คำป้อกุลนันอันนี้พี่น้องแม่แจ่มเนิ่มทุกพี่น้องแม่แจ่มมาจัดหลายเนิ่มเจ้านะเปิ้นแต่งสุดเสียใส่สินตีนโจกเฮแล้วก็เน็บดอกไม้ดอกเอิงยังก็เน็บดอกเอิงเนี่ยมากันจัดหลายก็ได้การเนอะพี่น้องแม่แจ่มแม่เจ้านะเปิ้นมาเปิ้นก็เปิ้นก็มาทำบุญโดยพร้อมกันนั้นเปิ้นก็มาตกแต่งห่างดาตานแปลงสวยก็ห่างขอบห่างโคกันเปิ้นปิกปอนแรงเนอะขอบคุณเนอะพี่น้องต่างแม่แจ่มพี่น้องบ้านไก่ครูบาสีเหมือนว่าพุทธไม่ใช่ของไก่เนี่ยบ้านป่าแดดครูบาเพิ่นเคยไปบ้านป่าแดดอำเภอแม่แจ่มอันนี้แม่กันเตดตุยอง ขอบคุณนะลงเนอะแม่คำปอกกุลนันพร้อมลูกหลานโลมตำบุญกันเตด1 2นะแล้วก็ยังมีแม่มีกาบตุ้มบ้านป่าแดดเปิ้นก็บ้านเราปากอเราปากอเนาะหมู่สีตาผาแม่แจ่มเดี๋ยวนี้แม่แจ่มเปิ้นเปิดอยู่นะเดี๋ยวนี้ถึงเวลา8 โมงเดี๋ยวนี้ทำเปิดเตอเนาะจะได้ก่อนพวกเจ้าตุลุงอ่านกำเนาะ ทำแน่นใจก่อนนะกันเตดตุลุงทำซอง1เนาะแล้วก็มีพี่น้องแม่แจ่มเหมือนกันอันนี้ก็ป่าแดดจันสมศรีเที่ยงบ้านป่าแดดก็โลมทำบุญกันเตดตุลุงทำ1 2แล้วก็มีอันนี้แม่น้อมสาธุเจ้าแม่น้อมสุภาวงศ์อันนี้พี่น้องตาจ้างเวงน้องหลองเนอะโตว่าก็หาเปิ่นขี่รถเคืองมาเลยขึ้นมาบนดอยน้อยตีตุลุงอยู่นะสาธุเจ้าตุลุงเปิ่นเอาน้ำผึ่งมาหอมตัวเอาเม่งมาหอมโดยดูเอาน้ำผึ่งมาทั้ง2 โขดนะแล้วก็อันนี้หอมกันเตตุลุงซอง1แล้วก็แม่น้อมสุภาวงศ์ตาจ้างก็หอมตีมอนพระศรี2 เมืองดอยนางแก้วแถม1 2เนอะเดี๋ยวก็แยกโซนเนาะ ขอบคุณนะแม่น้อมเนอะแม่น้อมก็จักตันนำตันทำอุทิศบุญกุศลแผ่ภายใยบุญไปหาใจยาคากูลแม่น้อมนี่ปื้นเงาเก้าหากเดิมเปิ้นนี้น้ำโถมเนาะเปิ้นอยู่บ้านแอนวะน่ะเนาะบ้านแอนนี่ก็ดอยเต่าวะนะเจ้าหมู่เจ้าฝูงมาอยู่เตียนปักตางเจริญท่านจัดหลายดูแม่น้อมว่านะอันนี้แล้วก็ฝากสะพานบุญนะคุณแม่จันเพ็ญคำโพธานะแม่เปิ้นหับมาก็มีแม่คุณสุดใจสุขันทปรีนะพร้อมลูกหลานเด้อบ้านดอนชัยแม่ริมสะพานบุญก็คือคุณแม่จันเพ็ญคำโพธาโฮมทำบุญมา500 บาทเด้อสาธุอนุโมทนาเด้อกับศรัทธาบุญต่างหลายตอนนี้ไปเปิดบ้างเป็นการเสเวลา ตุลุงก็จะน้อมนำมาประตามบัตรเทศนาพอมีเจ้าภาพแล้วนะเตดน้ำเตดทำกล่อมนะสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ
การทำบุญหรือทำเป็นต้านชนาการทำกุสิ่งกุอย่างเน้อญาติโยมทั้งหลายฉะนั้นตุลุงก็จะเตดนำเตดทำอุทิศบุญกุศลแผ่ภายใยบุญไปหายังญาติกาวงศาเนาะของหมู่เฮาเจ้าขาดทั้งหลายหมายความว่าปิ้นเจ้าภาพโลมกันหมดนะ กึดตึงถึงหาว่าไผจะต้านไปหาไผก็คือตึงเนอะแฮมเบิร์ตตะลุงหยาดตะลุงงานปันป้อนก็หยาดน้ำเนอะรับตาน้อยๆเมื่อนี้ปล่อยแม่จะมากินตัวนะจะเตะทำอันนี้เป็นทำถ้าว่ายองก่อมเซิงจะว่าเมืองก่อมใจลื้อก่อมแมนมันไปตั้งขมุหน่อยๆนะอุ้ยเป็นที่อายจะเตะทำยองในสถานลำไม้เนาะฟังธรรมก่อนนะลงเด้อเพราะยาวสักต่อใดก็เดี๋ยวก็มาอู่กันแถมอาจารย์มหาเปิ้นก็ยังเข้ารายการไปตังปุญโยต่างงานลำปางอยู่เนาะคืนบุญญาวาสเปิดเปิ้นจบหันเข้ามาต่อนี่โอ้ก็เป็นบุญแต่เนอะอาจารย์มหาเนี่ยเปิ้นอู่มิยุทธนะบอกว่าจิตเปิ้นนิ่งปึงเปิ้นนอนป่าเฮวได้กะตัวลุงเนี่ยคุณชนได้มันมีสมาธิเฮ้ยมันเหมือนอยู่ในห้องส่งเขาน่ะเราอยู่ในห้องส่งเขาเนี่ยมันดักหูเย็นใจลูกมามเจ้าเขาได้อู่เนี่ยก่อนลงนี้อันนี้ก็เดี๋ยวผมต้นนั้นมาบังกล่องไปบังความหล่อตัวลุงอ่ะนั่นมาบังกล่องจะคือผมดีได้วาลินได้นะลงเนาะอันนั้นก็ตัวลุงเจ้าวาทำเดี๋ยวเขาก็มาวาด้วยอยู่นะใต้รายการหิมเก่าโมงบนเด้อตัวลุงจะเปิดสายนะแต่ห้างเวลาอาจารย์มหาสมชาชานะชาตะปัญโยคนละชั่วโมงแต่ตัวลุงเอาเปรียบเพิ่นหน่อยกันเนาะตัวลุงชั่วโมงกึ่งเงยกันเนี่ยเนาะเอาถ้าเตะทำก่อนผู้จารเมื่อไหร่มารัตนธรรมกันเนาะผู้จารได้รัตนธรรมกันนิปานังเยนะกัลลังลัมบังเยนะกาสยังบันดิโตตังโนมากังอุติสิตุงธัมมามุตตะมังปัจจังอลัตนังกะโลมาจานก็ดีปินเนี่ยฟังทำยอมลงเด้อก็ทำเก่านะทำนี่มันเตดมอหน่อยเนาะมันพอคุกคักนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอนะเตอุตะกังโวทังยะธานินังปวัตติเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติติสาทะโวดุลาสะปุลิสะทั้งหลายตั้งยิ่งใจหนุ่มเตาอันเมศรัทธาเข้าเป็นประธานตั้งสายวงวันปีน้องเม็ดแก้วป้องสหายคำเมใจใฝ่ฟังธรรมพระศรัทธาจึงนำบุพาดวงดอกตั้งเก้าตอกเตียนไฟจันตุปัจจัยหลายเยื่องอันเป็นเครื่องบริวารมาถวายยอดทานจมจืนมันย่อยืนด้วยใจจืนยินดีแม้นอานิสงส์มีภาเสดใดบังเกิดมีมาขอยอมมือสาส่งอยู่อุติสัมบุญไปหาผู้อันจุติมรณากลาผลากชีวิตจากเสียตนขอกุศลอย่างนี้ไปหลอดตีดังไม้แก่ผู้ตายเตียงแต่แด่เตออนิจจาวัฏสังขารละอันว่าสังขารตั้งหลายเน่นามันบ่เตียงลูกความยังไปมาสัพเพสัตตามวลหมู่อันเกิดมาสู่ในโลกยอมอาโภกแผ่พันมีอานันต์หลายแหลมมีจูงแห่สถาน
กำปาปานจ่องห้อยย่อมกากาดก้อยเป็นปีบ่เมไปเนพ้นจากตังกลาภาควัมวายแม้นจักมีสัมปติหลายมากกวางเป็นกาเจ้าจ้างกาสัตตาเป็นคนอนาถาอยากรายบ่อาจเว้นใดตั้งตายต่างต่างลายเฮ้ยมวลหมู่อันนั่งอยู่ฟังธรรมจงดาจำเมียดมันคือที่สันเทิงสังขารจักเป็นการบอกเราเตือนตัวเก่ายามวานนะการนิ่งหานบ่เหอเทิงการจัดเกิดเป็นหมายเกิดแก่เจ็บตายด้วยมาลู่พิจารณาดังนี้หากแม่นตีกองทำกันว่ากรรมนำมาหลอดตัวจักงามวยหมอดเป็นผีหรือผ่านหยาดมีป่วยใครก็บ่อาจเว้นใดตั้งตายใจก็บ่วุ่นวายหน่วงคอนบ่ลุ่มล้อนมองผ่านหรือสายวงวานปีน้องคนเกี่ยวข้องกับเล่ากรรมเอาว่าตำเจ้าได้ความหนามอนละนาก็บ่ตุขาอ่าวมาย้อนว่าเราในไส้ขวาดลูกกันนิ่งอยู่เป็นหมายถึงการเกิดแก่เจ็บตายปัดปรากบ่อพ้นจากโลกีผู้ใดอาการนิ่งมีดังนี้นักปราชญ์ที่ใครจาว่าผู้นั้นนาภาเสดปาเกิดสดสันดีและนาปันดังพระพุทธเจ้าสอนนางหน่อเนาปัตตาจาลาอันโศกาโศกเศร้าจนกรรมย้อนสามีกระเจ้าวำวายสองลูกเต่าตายกลาปากพ่อแม่จากเมื่อมอนนางอาวรณ์โศกไม่ร้องลำให้ปาลิเวตานาดังจักนำนาตายจากลาลาภาคด้วยตามพระตนงามพุทธเจ้าหันนางหน่อเนาโศกีรู้ก็รู้ดีที่ถอยว่านางย่อซอยนิสัยไปหลุนจักใดเป็นดีเป็นปีคุณนิอัลลาหัตตาพลพระตัสสะพลพุทธเจ้าตึงตั้งเก้าสวาดคาถาวาสติปัลลภากินเนดังนี้พระกันว่าพระเก่าจี้ขียานางก่อมเมสติขึ้นมาบอดจาพระบุญกาก็จะสอนว่าดูลานางสีบางอ่อนเฮยหน้าใจคนบ่เกิดไข่เทิงตัวเต้าเมามัวประมาทบ่เกิดขวาเทิงสังขารเทิงอายุยืนนานแต่ใส่นับอ่านใดพันปีก็บ่เป็นดีแต่โสดมีแต่ทุกข์โสดคืนวันส่วนว่าผู้ใดกานิ่งหันตัวเก่าลูกกึดเล่าพิจารณาเถิงสังขารลามพับแผ่ว่าไม่เกิดแก่เจ็บตายปัญจเป็นจาขันหมายแตกมจากโลกกว้างโลกาคนผู้นั้นนาบ่อไหลแม่นจักเกิดมาได้ยามเดียวก็จะเลี้ยวเก่าแก่ว่าพาเสดแต่นำนาแหล่นาส่วนว่านางปัตตาจาลานั้นลาว
ฟังพระพุทธเจ้าไขกำก่อนได้หันธรรมวิเศษจึงพ้นจากเขตโศกาไปลุนมาผาเสดใดเป็นภิกขุณีเลิศนำนานำถึงพร้อมโดยสัมปติปฏิสัมปิทายานก็มีประการดังนี้แหละนะตัสสัมมาสัทธะโวเหตุนั้นใจคนน้อยใหญ่ยิ่งใจจุงกานิ่งหมายลู่หลอดถึงความตายมวยหมอดมีมากันว่าตัวเล่าลามวยมั่งจากโลกกว้างเมืองคนจักมีสั่งติดตนไปนาจักดำจ้าเครื่องขี่หรือใดสวสดีนั้นเราพระพุทธเจ้าหากเทศนาวากำมังสัตเตภวิสเตเหนามปัญญยาตายามดังนี้ไขเก่าที่ขียาว่ากรรมนา มวลมากยอมจากหลากสัตตาอันนาตนใดกาตำมานั่นโสดกาตำกำโหดอันลายบาปตอบสายปามีเหือใดเครื่องขีอ้าวมาส่วนว่ากันกาตำกรรมดีไว้มากน้อยบุญจองหอยติดวันสุขขึ้นวันคำเจ้าดังนี้แลนาบัดนี้ตันตังหลายหนุ่มเท่าอันมีศรัทธาเก้าเป็นประธานนะเมใจบ้านจื่นจอยพาบ่อนละอันถอยกองดีกะนิ่งเมกืดหลอดเติงคนมวยหมอดตายไปเติงจักหลักกันเพียงใดนั้นใจก็เอื้อเฟื้อกันบ่ได้นานามมีแต่กาทำการตั้งบุญหือตันนุนหยาดนำอุติสะพรำไปหาผู้มอละนามวยมางะจากโลกกว้างเมืองคนบุญกุศลส่งอยู่หือได้อยู่สวัสดีและนาอันว่าบุญกุศลเยืองนี้จักหลีกลี่เนงหายหรือสูญไปได้ปังเป่าคนหนุ่มเท่าหากถามหาเราจักกล่าวจีแจ้งที่ตามไล่บาลีหมายแต่ไทยอันตั้งไว้นำมาว่าอุณนาเตอุตกังวุทังยาธานินังปาวาตาติเอวัมเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติดังนี้ใครเก่าจี้กรรมหมายว่าธรรมดาน้ำฝนไหลตกต้องลงสู่ห้องเมืองคนจากที่บนลงสู่ยังที่อยู่ที่ลุ่มสันได้อันว่าพลาบุญตานไปอันนั้นโสดยังประโยชน์ปัจจุบันแก่ผู้ดับขันกลับภาคชีวิตจากสันดานก็มีประการดังนี้ไขเก่าจี้ไขมาและนาศรัทธาต่างหลายหนุ่มเท่าอันนั่งอยู่เฝ้าฟังธรรมกาทำกรรมล้ำเลิศป่าเหือเกิดสวัสดีอันบุญกุศลมีนิสัยตัณหากได้กาทำมาบ่อนำนาหลีกลีหายไปตีตั้งใดย่อมจักงาใดไปจูผู้ยากุศลส่งยู่แผ่โพดนำได้เว้นจากทุกโดดตั้งบานได้เจยบานคำเจ้าบ่อโศกเศร้าเครื่องขีแม่นลาเนกลาผากตายเสียจากเมืองคนย่อมเอาตนไปเกิดที่พระเสริฐกเกษมใจดังนักปราชญ์ไขแต่ใจจากล่าวไว้นำมาว่าเอวังวาทันติยาตินังเยโหนติ
อนุกัมปันติสุจิปันนิตังกาเลนะกัปปิยังปาชนังปาโพชานังดังนี้กันว่าคนผู้ใดนาหนุ่มเท่ามีใจบ่เศร้าเจยบานใดหือตานเข้าน้ำว่าทุพรำปัจจาเฮือนญาติกาอันตายไปกลอยกลาดหลังน้ำหยาดไปหาอิตังเมยาตินางโหติสุขิตายาตโยขอญาติกามวลหมู่อันตายไปสู่โลกนาอย่าได้ต่ำจ้าสามานได้สำล้านคำเจ้าแหลนาสัพเพสัตตาอันว่าเพศตั้งหลายหนุ่มเท่ามีก็มีใจบ่เศร้าเจยบานกันว่าได้รับส่วนบุญตาแล้วโสดก็มีใจพรำโมดยินดีสาธุการมีสาสาวปันป้อนกล่าวใครจาว่าเฮินญาติกาปีน้องอันอยู่ในแห่งห้องเมืองคนว่าจีลังจีวันตุโนญาติยานติเยสังเหตุลภามาเสอัมหากัญจากาตังปุจจตายากาจาอานิปัลลาดังเนวายาติกาผู้ใดมีใจไฟแฝงมีใจใสแผ่กว้างมาก่อสร้างตั้งบุญหือตานุนมาหลอดบ่อลาตอดตัวเล่าบุญกุศลนี่ลาวขอปอกเต้าคืนกรอบสยองต่อไปหาย้ำญาติกาหนุ่มเท่าเฮมีอายุยืนยาว100 ขวบเขาวาสาฟูงโลกาภายญาติอย่าได้มาปาดอินทรีย์สัมปติมีบ่อไหลดูต่างใจตามใจแต่เตว่าอันหันแลจุมศรัทธาต่างหลายมวลหมู่อันพรำพร้อมอยู่ ได้พรำลู่หันหนยังกุศลบุญกว้างอันได้สร้างมีมาเมื่อจุมวงศาปีน้องมิตรเกี่ยวป้องเจ้าจุมกรรมมาสุมตายกรรมมาถูกกรรมมาสุมตายจากมาละเลิกสากทรงสการกาตำบุญตานหยาดนามอุติสะพรำเป็นหมายไปหาผู้ตายผลากนาอันว่าบุญแก่กาดวงใสแม้นจักตกน้ำก็บ่ไหลเต้สายตกยังไฟก็บ่ไม่หายสูญเตียงจักนูนขึ้นกรอบสยองตอบเล่าลาอานิสงส์มีนำนาเตโสดคือยังประโยชน์ปัจจุบันการตายดับขานมวยมาจากโลกกว้างเมืองคนย่อมเอาตนไปเกิดที่พระเสริฐกเกษมที่เป็นของดีหลายหลากของดีจากงานบุญอันจักนุนจ่องหอยได้จื่นจ้อยเจยบานเฮิมบ่เฮืออาภานต่ำจะมีคุณกว่าเงินคำเป็นทรัพย์เป่าคำนำไปหลอดเวียงแก้วหยอดเนลาปานอันสำล้านคำเจ้าบ่รู้แก่เท่าจันลาและนานิติตังขียาสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุอานิสงส์ทำบุญไปหาผู้ตายก็บางโกมโสมเรสเด็จเลี้ยวเท่านี้ก่อนแลสาธุสาธุสาธุรับไปแล้วก็หลงจบไปนะทำปืนเมืองเขาเด้อศรัทธาญาติโยมมันปึงหยังภาวาคุณเถ่าปนหุมฟังธรรมมรดกทำปืนเมืองถื
ถึงแม้ว่าตุลุงเตนโมนกว่าตามแต่ว่ามันปึงหยังตุมันปึงเป็นวันศีลวันนี้ศีลใหญ่ศีลหลงเนหลงเนอะเดิน6ปิ้งแกงพระขิดเล็กเนาะก็ขออนุโมทนาเนอะโดยเหตุนี้ไล่เจอเตตุลุงอ่านไปที่เปิ้นปิ้นเจ้าภาพเตดไปจิตตุลุงก็ปิ้งไปตีเมตตาบารมีธรรมหลวงปู่ท่านครูบาคำมูลวรธรรมโมนะซึ่งก็เปิ้นปิ้นอดีตเนาะเจ้าอาวาสวัดโสภนารามแม่ริมเปิ้นปิ้นลูกศิษย์กุนกุฏิของตุลุงทองนะราชทินานามของเปิ้นก็ท่านพระครูวรธรรมวิรัตอายุเปิ้นได้71 ปีโยมพรรษา51นะเปิ้นก็มีความสามารถไปหลายอย่างเคยไปอบรมด้วยกันสมัยตุลุงอบทใหม่ ไปอบรมที่จังหวัดนะนครสวรรค์ตอนนั้นเปิ้นเป็นประธานรุ่นกันนะแล้วเปิ้นได้ไปอู่ไว้กะไปอุเรียนประธานรุ่นโอ้เปิ้นมีความสามารถนะแล้วเปิ้นก็เก่งหลายอย่างนะตั้งเตนก้าตั้งผ่ายันก้ามยังหลายอย่างเป็นพระนาเทศด้วยนะเปิ้นมีตุลุงก็ไปหลายเตือไปพร้อมยังไปหับตุปีอรุณท่านปปลัดอรุณเปิ้นมาปฏิบัติธรรมตุปีอรุณเปิ้นก็วันนี้เปิ้นก็มาว่ามานอนได้คืนนึงก็คืนว่า13โทรศัพท์เข้ามาว่าครูบาเปิ้นป่วยหนักแล้วก็ได้เสี่ยงบุญไปมรณภาพไปเปิ้นก็ปิกไปวัดปิกเปิ้นรถมาหับเนาะถึงตุปีลูกศิษย์เปิ้นนะก็นะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอย่างที่ตุลุงเตศทำไปตะกี้มันเป็นธรรมดาการปินการตายเนาะบางคนนั้นก็อายุมันยืนยาว120กบเข้าวาษาบางพองนั้นก็อายุได้4 ปี5 ปี6 ปี7 ปีป้อยตายไปก็มีนะพองก็เป็นอย่างฟ้าแมบยำเดียวอย่างได้ทำเป็นว่าเกิดมาเอาเจอเอาจาดเนาะแต่เปิ้นเกิดมาแล้วปุ๊บเนี่ยเปิ้นได้สู่ล่มภาคกาสาวพัดนะอย่างครูบาคำมูลเปิ้นได้นุงผ่านเลิงมาโดยตลอดนะได้เป็นลูกศิษย์ลูกหาของตันตุลุงทองตุลุงทองสมัยนั้นนี่ก็มีไผจะดังเต่าเนาะสถานเนาะตูจกนะตุลุงแต่เมื่อสมัยเป็นอ่น้อยเป็นละอ่อนแล้วฟังตุลุงทองขนาดนั้นขย่ามาสายหนาวัดนะเปิดเพลงนกเปิดเทปตุลุงทอง ตุลุงทองดังขนาดนั้นก่อนมีงานศพงานสากงานครูบาอาจารย์อย่างก็ตามเปิ้นก็จะมาเทศนะตุลุงคำมูลก็เหมือนกันเปิ้นก็มาเทศตั้งอำเภอป่าซางเนี่ยเปิ้นก็จังมาเทศนะงานเขากำก้ามซับเปิ้นเทศตูจกนะเนาะนะซึ่งก็เปิ้นเป็นลูกศิษย์ของตุลุงทองเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะจาติจาลาพยาธิมรณะเปิ้นลงรับขันไปแล้วตุลุงขึ้นมาปิ้งฮะเปิ้นก็ขอกุศลนาบุญที่ครูบาคำมูลก็ดีที่หมู่เฮาเจ้าขาลูกศิษย์ลูกหาได้ทำมาก็ดีก็เป็นผลสะท้อนย้อนไปหาครูบาคำมูลแม่ว่าจิตตะดวงวิญญาณของเปิ้นนั้นไปสิงสถิตอยู่สวรรค์วิมานแมนจันใดก็ตามเนาะก็ขอได้มาปัตตามโมทนาใหม่ครับเอาส่วนบุญกุศลตัวเนาะถือเป็นการประกาศในความไว้อาลัยการจากไปของท่านพระครูวรธรรมวิรัตตุยเนาะครูบาคำมน51 51เนาะเอาละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในธรรมบทหนึ่งวาเลยเนาะจาติจัลลาพยาธิมรณะการเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นธรรมดาคุณเฮามนุษย์บางคนนี่มาก่อนมาลุนไปก่อนเนาะแปลว่าอย่างไผได้บ่มาลุนไปก่อนก็คือลูกเต่าเกิดรุ่นปอรุ่นแม่ปอแม่ได้ส่งสการตั้งขาบให้ลูกนี่ก็มีนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมันบ่แน่สักอย่างนะบางคนนั้นก็เกิดมาอายุมันยืนยาวมันมีหันลายศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแม่อุ้ยนั่นนี่อายุมันยืนยาวขนาดไหนแต่ว่ามีใครมาดูแลก็ลูกหลานก็มีจะหลายนะแล้วเพิ่นก็ขึ้นอายุยืนนะก็เกตหรือโต๊ะเก่า3หัวโต๊ะเก่า
ที่ว่ากูนี่อย่าอี้ล้ำเลอลูกหลานตานเต่าก็ยืมมาพอแล้วก็เกตเดินจมสามความเจ็บความป่วยความแก่เฒ่าชราหายก็หายตายก็ตายตัวเอาทำหมาบ่าวประเทศนี่ว่าไปลิ้นได้นะไม่ต้องไปจมไปสามหน่อยซะนะเนาะคุณเฮาเนี่ยมันถึงเข้าตายจะได้มาถึงตายนะดีอยู่กับเฮาได้เฒ่าได้แก่โจกดีอยู่นะจงภูมิใจที่ได้แก่แต่บางคนเนี่ยไม่ได้แก่สักคำลูกลุ่มหายตายจากไปแต่อายุ6 ขวบ7 ขวบก็มีนะเนาะสถาไปแน่จะได้นะแล้วคุณเฮานี่ก็เหมือนกันด้วยนะสถานะแล้วก็กรรมของไผของมันบางคนตุกไล่เข็นใจสดามีเขาของเงินคำสัมปติมีลูกมีหลานดูคนเดียวโดดแต่เพิ่นมีกำลังนะฮับจังอ่างใบบกดินสินต่อเปิ้นกินได้กินเปิ้นตานได้ตานเปิ้นไปได้ไปนั่นเป็นบุญน้ำอย่างนะแต่แล้วบางคนสดาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ตามเถอะนะนางอยู่บนกองเงินกองทองแต่ว่าเป็นนางล่อเข็นสดาเนี่ยชีวิตบ่สมบูรณ์นะลูกหลานก็เอาอันไอ้เอ้ยมานี่ก็ล้อเนี่ยอันเฮาแลกเปลี่ยนก็บอกอันเฮาจะไอ้ปอเนี่ยเตียวได้ดุมอย่างไอ้นะแล้วไอ้มันนังนี่นะไอ้เอากี่ล้านนะปวดโทษร้อยเนาะก็เมาไอ้มันบุญภัยบุญมันเลยสดาเนี่ยชีวิตของคุณเฮาเนี่ยบางคนนี่มันเจ็บปิ้นยินอุ่นยังซักอย่างนะเตียวใดไปปิ้นโรคภัยไข้เจ็บโควิดเนี่ยก็มีนะมันถึงมาไก่เนี่ยมันบุญภัยบุญมันแต่บางคนก็ปวดตัว3 วันดี4 วันเมย7 วัน10 วันหมอนัดกรรมไปคลินิกกรรมแม่เนาะเนี่ยมันบันแหน่ฉะนั้นก็จองอยู่ไปกินไปตานไปนะลงเนอการเฮาติดต่างติดเต้งก็ไม่ต้องไปโขดไปเกตเนาะเอานำทำคำสอนเอาสัตว์เอาวิทยุปิ้นกูปิ้นเกี้ยมไปป้าปืดปฏิบัติไปนะเอาใจมาเมื่อแล้วนะโหเขาแข่งขาตุลุงดูตุลุงก็ล้างได้เด้อเดี๋ยวนี้อัน36ก็เสียวเดียวก็บก็ลุกนี่เอากุ่นลุกสระก็ย่านดูเอาลุกเอากุ่นลุกก็มันตะลุกลุกอย่างโง่นี่มันลุกนะมันนอนกุ่นมันลุกลองสังเกตหรอกเนาะเนี่ยสระจะโยมทั้งหลายเนาะจงภูมิใจที่ได้แก่แล้วไผที่มีปอมีแม่ก็ปฏิบัติดูแลเพิ่นเด้อพระในบ้านหรือว่าเป็นพระเจ้าคินเฮาจะไปลืมเบิ่นคุณปอคุณแม่เนี่ยนะบางพร้อมเดี๋ยวนี้มันมีไปตะพืชเนอะลงเนอะพ่อแม่เอาลูกไปปล่อยไม่ใช่ลูกก็ลูกหลานเอาพ่อแม่ไปปล่อยก็มีนะมีข่าวมาแล้วลงไอ้นางก็เอาลูกเอาแม่มาละวะเนี่ยมันไว้ที่กาดวะขอกินก็เป็นออกในกาดนะมันมีนะสระจะไปลืมเนอะบุญคุณของปอของแม่มีนักนาป้าป่านมากปวงหลงหลายนะพระพุทธเจ้าเพิ่นสรรเสริญเลยเยินยอว่าบุคคลใดมีความกตัญญูกตเวทิตาธรรมกับปอกับแม่เนี่ยนะไผที่ว่าปอแม่เจ็บปิ่นยินอุ่นนะไปผอไปกอยไปปนนิบัตไปถอกขี่ถอกเยียวใช่ไหมเด้อนะไปลูกปุกนอนเจ็ดเนื้อเจ็ดโตป่อนข้าวป่อนน้ำลูกคุณนั้นนี่บันทึมตกอับปาละมีธรรมตัวน่ะมันจะมาคุ้มครองลูกคุณนั้นจะต้องจะเลื่อนเก่าหน่ะมีความเทวบุตรเทวดาคุ้มครองเรียกว่าตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ใหม่เนอะเนี่ยตุลุงจะเอาบทกรมันใจบทกรแล้วเขาหำเนาะเขาหำที่ตุลุงวาหลายๆตือพอจำว่าครูบาอาจารย์พองจำว่าแม่ครูโบซอนปนจ่อยพองอันนี้เคยวาหลายเตือนะไปหายนรงเนอะก็ตุลุงวาไปแล้วนะตุลุงวาไปก็กัดอกเหมือนกันนะแต่วาปินเล่าเนาะเฮ้ยดีอายมั้งตั้งใจฟังนะลงนะลูกเต้าต่างหลายได้จำไว้ไม่ใช่จ่อยสุมาเด้อเอาเมืองทำได้เนี่ยลูกเต้าต่างหลายได้จำไว้อาตมาม่อนไทยจักเล่าใครจ๋าพระคุณมารดาแม่มาเล่าเนี่ย
ลูกเกิดออกมาอีแม่มีใจชื่นสู้เป็นดีอินดูเช่นล้ำอดกั้นอาหารคราวหวานหลายครั้งกินแต่ปีต้มพริกดำกำปิและหาบ่ได้กินอย่างกลัวสาบเติงดังพิษเดือนเป็นบ้ากลัวบ่มีไผเลี้ยงดูลูกข้าปุตตาที่ด่าลูกน้อยคนอื่นหมื่นแสนหลายพันหลายร้อยบอดเต้าแม่เจ้าสักคนลูกเคยลองนึกกึดดูเหตุผลได้เกิดเป็นคนย้อนแม่ของเจ้าลูกเกิดออกมายังบ่ได้กินข้าวได้แต่มัวเมาล่ำลองลูกเจ็บในหาเจ็บขาเจ็บท้องแม่เฝ้าอยู่ห้านเจยจมน้ำอ้อยน้ำมิ้นนมข้นนมผงบ่เต้าน้ำนมมารดาสองเต้าดูเนี่ยชนะลูกเกิดออกมายังบ่ได้กินข้าวอิดหิวลอยลาฟั่งเฝ้านะลูกเจ็บในหาเจ็บขาเจ็บท้องแม่เฝ้าอยู่ห้านเจยจมน้ำอ้อยน้ำมิ้นนมข้นนมผงบดเต้าน้ำนมมันดาสองเต้าลูกได้ดูดกินจนอิ่มต่างเข้าแม่ยอมซบเซาแต่ตักแม่สู้พ่ายผอมท่าหนอมความฮักอวบฟักอยู่หั่นจำเจเลี้ยงดูลูกน้อยบ่ได้หันเหอุ้มจอมในเปหลับเดอะลูกลาเนี่ยลูกม้อยลับไปอีแม่ก็ล่นไปซักผ้าอิดหิวโรยราฟั่งเฝ้าฝนตกสุยผ้าอ้อมมอกยาวดังไฟตากแห้งห่มขวัญดูลูกตื่นแถมแล้วกลัวลูกจะกวนอุ้มสี่ลำดวนอาบน้ำป้อนเข้าดูแจ่มแห้มดีนะเลี้ยงลูกนะคุณเถ่าก่อนนะลูกในหัวปีใต้ปีนะลูกในสอมปีสอมป่อลงลูกดังหกดังเจ็ดนะกินเข่าในแบมือซ่องป้อเข่า ยืนมือปอกุ๊กเข่ากองเพราะมันเต้นหมอขอบปุ๊กอ่ะลงกูจักหมอขอบปุ๊กยังบาดได้ไงมันเป็นหมอดินเนี่ยสดาอย่าโยมแล้วมันแจ่มแห้มดีเลี้ยงลูกเลี้ยงเต่าเนี่ยบางพองก่อหายลูกดังหกดังเจ็ดนี่นะสดาบ่เหมือนกันสักคนเลยนะอุปนิสัยใจคอประพฤติปฏิบัติก็บ่เหมือนกันเนี่ยบางคนนี่ก็โตมีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่บางคนก็บอกก้อยดูแลแม่อาศัยต้องแม่มาเกิดนี่ก็มีนะเนาะนิสัยใจคอก็เหมือนกันเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะมันจบตัวดูถึงไหนบางคนเกิดมาดาปอจะเท่าบ่หูบุญกุลอ่อนน้อมทามเตะทามตีเป็นไม้เป็นค้อนพ่องยังเข็มทามเตะทามตีเป็นไม้เป็นค้อนพ่องยังถามเข็นฆ่าฟันแต่งกึดฮอดแม่ฮักเหมือนแก้วเหมือนแสงมดง่ามมดแดงอีแม่บ่ดื้อได้ไก่เนี่ยลูก7-8 คนแม่ทนเลี้ยงได้จนเจริญวัยใหญ่แล้วส่งไปศึกษาบ่เฮือกาดแก้วลาดไปหลงดื่มเหล้าเมาเบียร์เฮียนมานักล้ำเอาขว้างในเหียมีผัวมีเมียซ้ำบ่มาใกล้เมื่อแม่เจ็บเป็ดหนาวเย็นไม่ไข้เจ้าตึงบ่มาใจแถมซ้ำเนี่ยที่สมบัติหลักฐานให้นาป่าตางลูกยังหวังได้คนเดียวน้ำตาแม่ตกอกแม่เป็นเปียวที่แม่คนเดียวลูกเลี้ยงบ่ได้ดุลูกดังหกดังเกตเล่งปอเล่งแม่ทรงคุณอย่างเล่งได้นะอีแม่ก็กึดไปกึดมาเป็นดีใครให้มันเป็นกรรมอันใดเช่นลำที่ลูกทุกจนแม่ทนจ้อยกรรมแม่มีแต่คืออภัยความฮักอย่างนี้จักมีที่ไหนจักมีไผ่คนใดมาเหมือนแม่เจ้าลูกหลานฟังเนอจำเนอลูกเต้าแม่ของเฮาก็คือแม่พระความกตัญญูขอจะไปละอันนั้นมันเป็นร่มแก้วโพไสแม่เจ้าตายไปแล้วเจ้าจักไปหาไหนสุดประเทศใดปึ้งไผ่บ่ได้เนี่ยลองหัวเตลงเอ้ยถ้าปอตายแม่ตายห่อเข่าไปด้วยนะลอยห่อป้านห่อมาถึงบ่เมินอีแม่ห่อสักคนนะไหวมันสนิทเนอะเนี่ยพระคุณของพ่อของแม่ไปลืมเนอะสดาญาติโยมทั้งหลายปิตามารดา
ปิตามารดากวนสากวนไหวนึกกึดบุญกุลตั้นไว้สมบัติทรัพย์สินเหลือกินเหลือใจเป็นของแม่เจ้าตึงมวลเดี๋ยวกันเนอะเป็นของแม่เจ้าตึงมวลเป็นของแม่เจ้าตึงมวลลืมไปแล้วหลงแล้วทำบทเดียวเหรอโอ้เปิ่นหักคะแนนสามคะแนนลูกเคยลองนึกจบไปแล้วบทเดิมนะลืมไปแล้วหลงจะมาเด้อเนาะอันนี้ปิ้นเขาหำโดยสดาเด้อเตดนอกทำมาดนะเนี่ยดูเจ้าเนี่ยรกทำมาด อาจารย์ประครูว่าพ่อข้าวก็มีก็เรื่องตุเจ้ามีก็บัดเต้าตกน้ำ มีอย่างอ่ะได้วันนี้ตุลุงเตดทำยองนะวันพวกเนครูบาสีหมื่นจะเตดทำลือเนี่ยมันไป มันไปคุณอย่างนะเนาะวันนี้ตุลุงเตดทำยองวันพวกครูบาสีหมื่นเปิ้นปินลือพี่น้องไตลือลงเนื้อเนาะลงเนื้อลงไตเนาะพวกแต่ครูบาสีหมื่นจะเตดทำลือก็แต่พองลินพองในลงเนื้อไปว่ากันเนาะฉะนั้นในตอนนี้ก็ตุลุงก็จะได้ประกาศน้อมเอิญเชิญชวนครับเจ้าปีในน้องสถาเนาะประชาสัมพันธ์ว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ส่วนรวมเนอะแหล่งเรียนรู้เป็นตุ่นน้ำนะแล้วก็มีความปินมาของประวัติของพระแม่นางแก้วนะตุลุงก็เอามาถึง2ในนะถ้าวันใดวันหนึ่งจะเอามาเล่าให้ฟังรอบ2เนาะคือประวัติของแม่นางแก้วแล้วก็ในนี้ก็คือแถมในหนึ่งแถมตอนหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกันแล้วแถมอย่างหนึ่งรวมโดยท่านพระครูชลทานพิทักษ์ครูบาแดงนะวัดแม่ห้อยเงินเปิ้นก็เอามาทั้งฉบับนะมนนะมนเมื่อกันทั้งสองนะกันใจมพุกกับวันฮือนะตุลุงจะมาเล่าให้ฟังนะก็ปิ้นตาดิมนดีงานปิ้นความปิ้นมาปิ้นไปนะสมัยแต่ก่อนในหุ่นตั้งสินนี่เนี่ยโอ้ยมันแจ่มให้มันดีพระอาจารย์ปลัดอรุณเนี่ยเปิ้นเคยขึ้นไปขึ้นมาเจ้ามานางอู่ก็ขนาดปวดตดาดมันไม่ปุ้นดาตุลุงนะแต่ก่อนในรถที่จะมากระเซก็เสียที่เนี่ยมันตีสูงที่สุดแต่เดี๋ยวนี้โหนตั้งเดินไปเดินมาสะดวกสบายเนาะฉะนั้นจะได้จะยมทลายในโอกาสนี้ก่อนที่ตุลุงเจ้ายอบอย่างจะเปิดสายสัก3-4 สายนะอาจารย์มหาเปิดมาแล้วอาจารย์มหาก็โอ้นักเผยแผ่ด้วยกำลังจบตั้งปุ่นน่ะเยอะเอามือถือไปไหนกำลังจบตั้งงานปุ่นโอ้ตั้งหลังนะโอ้นั่งถ่ายโทรศัพท์เกี่ยวแตกมั้งกะอาจารย์มหาเปิ้นออก2 ส่วงก่อนด้วยนะเปิ้นออกตั้งบุญญาวาสส่งกระแสเสียงไปทางลำปางเนาะแต่ตุลุงเอาไปทางดอยหล่อวะ อาจารย์มหากับตุลุงเนี่ยเป็นปีกับน้องเปิ้นว่านะตุลุงเนี่ยความจริงเนี่ยพอสิหนุ่มแล้วมันแต่เท่านะแต่อาจารย์มหาเนี่ยเป็นหนุ่มแล้วไปย่ำถึง60ตัวนี้นะเอาละก่อนที่เปิ้นจะมาเข้ารายการได้ถวายเปิ้น1 ชั่วโมงนึงเลยนะอันดับแรกก็จะเปิดสายน้องเบลมาแล้วเจริญไม่ทราบครับน้องเบลเนาะวางอยู่นะครับตุลุงโอ้ดีกะรับเพื่อฟังตุลุงอยู่ครับผมเป็นกำลังใจด้วยครับชัดเจนดีเนาะชัดเจนดีครับผมไม่เสียงดังแรงครับผมขอบคุณน้องเบลเนอะสาธุน้องเบลนี่เป็นนักข่าว เวลาไปหยุดดังกาบ่จะโทรมาบอกตุลุงเวลาลืมปิดเพลงกาไอ้น่ะโอ้แต่หอบโตก่อนขิมดินเนี่ยมาปิดเพลงสกรรมอีกก็มีนะตุลุงมาขี่ลืมสัญญาไม่แน่นอนเนาะมาทำสายหนึ่งตันใดจ้ะอัลลาฮัลโหลไม่สาเจ้าตุลุงไม่สาว่าลากใช้ประการเจ้าโอ้พี่น้องใช้ประการได้ยินทีเหรอเจ้าได้ยินเจ้าพระบาทอุดมเจ้าตุลุงโอ้ดีกะชัดเจนดีเนาะเจ้าโอ้สาธุเนอะขอบคุณเนอะการนะตุลุงแต่เจ้าไว้สาเจ้าเมสาวลักษ์นี่เปิ้นอยู่พุ่นใส่ประการสายต่อไปเจริญปอนธรรมศาสตร์เจ้าตุลุงม่วนที่แต่ทำนี่แต่นั้นแม่อยู่ไหนทำกับเตาเจ้าอันนี้แม่บัวพัดทำตับเตา
อยู่ แม่มอนน่ะทำมาได้ ชัดเจนเลยเนาะ เจ้าชัดเจนดีฝนตกก็ต้องลุงดอย มีฝนลุมมาห่างเดียวครูบาศรีหมุนตะกำเดียวเทคกำเดียวในหายหมด 4 โมงตะกี้อะฟ้าห้องลม โอ้ตกมาปล่อยมาตกก่อนงานหลวงพอจะจุ่มเย็นดีเนาะนะก่อนวันที่22-23เนี่ยสาธุอันวันนั้นก็ปะพี่น้องทางปุ่นน่ะสันมาเข็ดอำเภอพานปุ่นน่ะปอเปิ้นเป็นคุณพี่ปอเปิ้นเป็นคุณบ้านไฮแม่เปิ้นเป็นคุณนั่นปัดแต้นเมืองจีโทรมาเจริญปอน จ้ากลับไปจ้าตุลุงแม่ทุกเกี้ยวศิลพรสิเตี้ยมาห้องละปุ่นเนอติดตามตุลุงไหว้พระฟังธรรมมนต์แต่มนต์ว่าโธ่ฟังธรรมแต่ตุลุงติดตามตลอดแต่ตุลุงชัดเจนดีเด้อ พุกก็มาแล้วมาอยู่พุกเจ้าเนาะ เจ้าชัดเจนดีขึ้นห้วยสองซากนี่นะเจ้าชัดเจนดีเด้อตุลุงเด้อ ขอบคุณแม่ทุกแก่เด้อสาธุโอ้ก็ฟังกันหลายเด้อตุลุง089-955-6506เจริญปอน เจ้าไว้สาเจ้าตุลุง แม่ปราณีเนาะ เสร็จวันนี้เขาถาแต่ เจ็ดทำยองกล่อมเส้นเมืองกล่อมใจข่ายขมุ ย่องกับม่วนเล่ากับม่วนน่ะ ขอบคุณค่ะ มันชัดเจนดีขนาดอ่ะ ดีกันดีอ่ะ อันเดือนนี้กี่ตนกันนั้นอยู่แต่กันห้างกี่ตน โอ้ เจ้า นี่พิมพ์10กะครูบาอาจารย์เป็นมาเพิ่มเนาะวันพุกนี้ก็ท่านพระครูบดิกาประเสริฐประสันโนอาจารย์โหน่งอภิญญาเขาก็จะมาทำลายอยู่ หลวงพ่อจะไปบันไดมั้งเนาะ หลวงพ่อจะมาวันที่เก่าเนอะเพื่อจะมาเป็นพระมหาเถราจารย์เพื่อจะมาอันเป็นอันนางปุกเสกฮะ ไป19ก่ะ ไปวันที่19นะสาธุฮะเจ้าตุลุงมาเก่าครับคุณเถ่าขอโทษอันเอาอันฝากกันประจัยอันที่ตุลุงไปพละเนออันที่อันหลวงพ่อไปพละเนอโอ้ขอบคุณเนอเจ้าสาธุขอบคุณเนอไม่จ่าเจ้าอันนี้แม่ปราณีมณีจรนะจากมแม่เมาขี้เหล็กโอ้วันนี้เป็นแกงผ้าขี้เล็กกันดูเดิน6ปิงเจริญปอนไหว้สาตุลุงเจ้าแม่อยู่ตั้งใดแม่สิกุลจันทราบ้านหนองรองตำบลมันเป้าอำเภอเชียงจังหวัดลำปางเจ้าแม่สิกุลตันตุละอันนี้เขาสารโลเนี่ยแต่ฟังชัดเจนดีเนาะเพศทำกระมวลดีเสียงใสดีชัดเจนดีเจ้าขอบคุณเนอเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณแม่สิกุลหนักๆเด้อสาธุสายต่อไป089-955-6506เจริญปอนภาษาเจ้าชื่อลุงนำชัยวัดแม่อุ้ยอินเนาะเจ้าจริงใดยังก็เจ้ามีด้อยนักเจ้านะเจ้าแม่อุ้ยอินแม่สาบเสมิงมีด้อยนักเจ้าเนาะชัดเจนดีเนาะเจ้าชัดเจนก็ฟังไม่ว่างเรดิโอนะเจ้าพวกนี้ก็ฟังครูบาศรีเหมือนพระเจเตธรรมลือเนอะเจ้าว่าจะสาธุนอนเนี่ยกันนอนเนี่ยทั้ง3 คืนท่านมหาเดี๋ยวมาต่อเนี่ยเจริญปอนเจ้าไว้สาเจ้าแม่บุญปันนะศพเตี้ยเจ้าศพเตี้ยแม่บุญปันเนาะเจ้าแม่บุญปันก็มึนนะแกนิ่มโทรมาเนาะแม่ใจเขาเนี่ยนำหลัดก้าเนี่ยเจ้าแม่เบิ้มจะขึ้นไปจะฟังขึ้นไปเอาเหรียญเจ้าแม่จะมาวันที่19อ่ะไม่ได้ไปแล้วละกาจะฝากที่การไปชมโตเจ้าปิ้งยังก็เขาก็อยู่ทั้งบ้านฟังเนอะเพราะจะถ่ายทอดนะปิ้งยังฟังเจ้าเดี๋ยวปิ้งยังเนอะอยู่บ้านฟังเนอะแม่เนอะแม่บุญปันสาธุตั้งเพกะมงคลวาลีครูบาบุญกรรมจะมา2 ลำรถตู่น้องหายเจ้าเจ
เจริญปอนแม่อยู่ไหนที่แม่บัวจ๋าบ้านหลวงตำบลมาคัวอำเภอแม่ท่าจังหวัดลำปางเจ้าโยมขึ้นมากราบพระเจ้าได้เนอะขึ้นมาเด้อขึ้นมาแล้วขึ้นมาเลยเจริญ ไป ป บ่ อน ได้แม่อยู่คนเดียวเจ้าตุลุงตัวนี้ไปปลาไป เป็นยังอยู่บ้านฟังได้แม่เด้ออยู่บ้านฟังเจ้าที่แม่กับที่แม่ก็ขออนุโมทนาตัวเด้อสาธุสาธุ0899555656เจริญปอนแม่อยู่ตั้งใดเนี่ยมาเล่านิทานอย่างคืนวันนั้นเนี่ยหมอแม่อยู่ไหนมันหม่อนดีชัดเจนเลยเนาะแม่เนาะชัดเจนดีแม่ฟังเมื่อคืนก็ฟัง3 โมงไปแม่เปิดละแต่พวกเจ้าก็ฟังทำเนอท่านมหาจะออกโดยพวกจะเตะทำเรื่องปันเตะทำแม่ก็พอโดยฟังโดยไว้โดยแมนพวกจะเตะทำจะเตะเขาไม่ฟังเราเลยเอาเลยแม่เอาเลยวายนะมันวาโซนกันม่วนดีดีกันพวกก็ฟังทำเนอสาธุวันพุกนี้จะได้เตะทำตันหา3 เหงาตันหา3 เหงาเจริญปอนตั้งแต่จนดวงเจ้ายังมีกระเทวดาจันแฮอยู่ที่ไหนแม่แม่สลัดเจซ่อนน้ำเพลงฟ้าเดี๋ยววันลำปางเจ้าแม่สลัดเจซ่อนเนาะเจ้าดีกันดีชัดเจนดีเลยเจ้าชัดเจนดีเนาะแม่เนาะเจ้าหมอนอกหมอนใจดีเนาะเดี๋ยวก็ฟังท่านมหาแถมก็จะต่อตุลุงเนี่ยเนาะเจ้าสาธุสาธุพี่น้องตามเมืองฟังก็23ปะกันเด้อพี่น้องนะแม่อายก็ดีหน้านุงสูงซองนะคำเขาพอเร่งรถเจริญปอนฮัลโหลเทวบุตรมาละอยู่ด้านใดปอออกสวัสดีครับผมเฮติครับเฮติประทังเจริญครับเฮติกำพลพอเร่งใหญ่แม่คำปันอยากพูดโดยครับอยากได้การแม่คำปันมาเลยแม่คำปันเนาะตุลุงเจริญปอนเด้อแม่เริ่มพุกมาเนาะวันพุกนี้จะไปไหว้วัดแต่ซื้อบัตรแกส้มมันนี่ถ้าจะไปวันที่20จะเอาไปวันที่20เปิ้นพี่น้องเชียงไฮ้เดี๋ยวตุลุงไปปุณละก้าแล้วมันนอนเพ่กับพระครูมาแล้วอันวันพุทธานตุงนั้นแม่ก็ไปลูกตันตุงตุลุงได้ไปสักการหอวันตันตุงนั่นกับอาหารไปปะตุลุงดอยไปกำลังขึ้นดอยไปวันตันตุงนั้นแม่จันเขาเปิดไปกะเปิดไปเล่งเพลนตุลุงมิตินังตุลุงผมได้ไปตุลุงมิรถก็เปิดแม่จันกับแม่เดือนเพลนนี่เปิ้ลหนีห้านแล้วเจ้าไปหน่อยตามอยู่สาธุนะตุลุงเนอะวันนี้30จะไปกราบเนอะสาธุสาธุเนอะตุลุงครอบครัวของเฮียตีเนอะนี่นะเฮียตีปักกลางเจริญเนี่ยเจ้าสัวใหญ่เนอะนี่นะเจริญปอนไปสาเจ้าตุลุงตอนใดเอาข้าวทั้งบนเนี่ยบกก้างกะเจ้าบกก้างได้บกก้างนะเอาผู้สูงไว้นี่ข้าวผู้สูงไว้นี่ข้าวจะบดหน่อยนี่ลุงข้าวจะบดเนาะนั่นยาวกะหน้ากระดานจะ3 นาทีกะเดี๋ยวเอาวาเตียท่านมหาเดี๋ยวมหามาต่อนี่แล้วนะเดี๋ยววาเตียท่านมหาเนาะอัตลุงนี่กะก็เดี๋ยวที่ท่านมหาเนาะเดี๋ยวตุลุงจะจบแล้วอันนี้โบกก้างเนอะคุณเถ่าโบกก้างเจริญปอนเจ้าตะไคร้สาเจ้าตุลุงฟังอยู่เนอะนี่จังซอกะเจ้ากำลังใจตุลุงเนอะหม่อนขอบคุณเจ้าทำขอบคุณได้หลายเนอะขอบคุณของแม่นะเจ้าเนาะขอบคุณได้หลายเจ้ากับวิชาเนอะตุลุงเนอะขอบคุณเนอะสาธุอันนี้แม่สายพินจังซอประจำคืนเรา
เดี๋ยวก็ปจะมาสอต่อเอาท่านสายอ่ะท่านมหาเปิ่นมาพอดีเจริญปอน ไว้สาเจ้าทุลุงที่สามครั้งเยเนอแม่อยู่ตั้งใดแม่กองแรงมือให้น้ำเย็นอำเภอยังปันจังหวัดลำปางโอ้แม่กองแรงกะมาแล้วเนาะจ้าที่สามครั้งตลอดเลยสาธุสาธุเจ้ายังปันทางกันนากันหลายนะโอ้ดีกะดีกะเจ้าเป็นน้องซบลีก็มาจะหลายเนี่ยซบลีอ่ะบ้านป้าเสด็จน้องป้าเสด็จเนาะสาเจ้ากำลังใจเด้อขอบคุณเนาะสาธุสาธุเอาละขอนิมนต์ท่านมหาครับเนาะตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะได้มอบหมายถวายเวลาท่านมหาจมงปลายตุลุงกับเขาจมงปลายไผ่มันได้เปรียบมันได้อย่างกันนะเจ้ากันไปบุกเจ้ากับปะกันใหม่ด้วยจะได้ทำตันหาสามเงาตอนนี้เรายอบยั่งลากันไปก่อนเด้อแฮปปี้เบิร์ธเดย์เจริญปอนตุลุงแฮปปี้เบิร์ธเดย์กับไผ่บ่ฮู้เด้อศรัทธาคนใดเกิดวันนี้ก็ถือว่าโชคดีตุลุงเปิ้นแฮปปี้เบิร์ธเดย์ก่อนจะไปพักผ่อนบัดได้เตรียมกันไว้อาตมาออกไปจัดรายการตะกี้แล้วก็ปิกมาก็จะมาดูว่าโอ้เปิ้นยังดังห่างยังดาอย่างแหมพ่องก็เลยมาแอวพอเนาะสถาทั้งหลายก็เป็นว่ามาปะกับตุลุงจัดรายการอยู่ตุลุงยักกิ้วคือว่าอันกิ้วก็บ่มีคนยักกิ้วว่าเดี๋ยวมาต่อนี่นะวะนั่นก็จำเป็นได้มาต่อกับครูบาอาจารย์เนาะจัดรายการสดอย่างอีบางครั้งบางทีสถาทั้งหลายมันมีเวลาเตรียมตัวน้อยเนาะตุลุงก็เตดด้วยแล้วก็อูจากับสถาญาติโยมด้วยก็อิดก็เหนื่อยคืออาตมาเปลี่ยนก็ขออนุญาตมาเปลี่ยนมาซับมาเปลี่ยนกับครูบาอาจารย์ตุลุงยองของเราต่อจากนี้เนอะเอาละเข้ารายการมาก็ขออนุญาตได้สู่ระเบียบการทักทายกับครูบาอาจารย์เฮียก่อนเนอะนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการอันเป็นสรณะที่พึ่งอันประเสริฐของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายน้อมไว้สาครูบาอาจารย์เจ้าทุกรูปทุกองค์ที่ฟังอยู่ต่างวัดต่างว่าต่างสำนักสงฆ์ที่พักที่ปฏิบัติของท่านทุกรูปทุกองค์ครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัติธรรมที่ม่อนพระศรีสองเมืองร่วมช่วยการช่วยงานกันที่นี่ทุกรูปทุกองค์ไหว้สาบารมีของทุกท่านทุกองค์ด้วยความเคารพอย่างสูงเด้อกลับเจริญสุขเจริญธรรมกับศรัทธาสาธุชนคนเฒ่าคนแก่อีพ่ออีแม่ทั้งหลายติดตามฟังรายการตอนนี้ออกอากาศไปหลายสถานีวิทยุก็ต้องขอบคุณสำหรับสถานีวิทยุทุกคลื่นทุกเครือข่ายที่เปิดรับสัญญาณวิทยุรับสัญญาณออกอากาศจากม่อนพระศรีสองเมืองผ่านจากเครือข่ายลักนะก็คือที่วัดฝ่ายหินได้มาถ่ายทอดสดอยู่ที่ม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่สถานโดยครูบาอาจารย์ท่านพระสมุวิศวัตวรกิจโจผู้อำนวยการสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมวัดฝ่ายหิน 104.5 เมกะเฮิรตซ์ก็ดูแลมอนิเตอร์อยู่ที่ปุ้นวัดฝ่ายหินปุ้นสถานครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์หนุ่มเนาะก็มาอำนวยการอยู่ที่นี่มาเปิดกล้องไลฟ์สดโดยเนอะสถานเปิดกล้องเป็นวิดีโอออกทาง YouTube แล้วก็บันทึกเสียงออกที่วัดฝ่ายหินก็ส่งไปให้กับอีปออีแม่สถานีวิทยุต่างๆเอาสัญญาณลักจากวัดฝ่ายหินไปออกอากาศก็ขอบคุณเจ้าของสถานีวิทยุทุกสถานีที่ตุลุงปุ่นได้เอ่ยไปแต่เจ้าก็มีเนาะตั้งห้วยต่องซักเนาะห้วยต่องซักก็ดีตั้งน้ำบ่อสาวาก็ดีแล้วก็ตั้งเวียงป่าเป้าแม่ขจารตั้งเจียงไฮ้โดยเฉพาะเครือข่ายของคุณดารณีซึ่งเปิ้นได้มอบเวลาให้กับครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวได้นำสารธรรมคำสั่งสอนขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าออกอากาศหลายเวลาด้วยกันสถานบางสถานีก็เป็นวิทยุส่วนตัวของธุรกิจของครอบครัวเปิ้น
เปิ้นก็มอบไว้ให้กับครูบาอาจารย์จัดรายการในช่วงนี้โดยเฉพาะช่วง2 ทุ่มถึง4 ทุ่มก็ถือว่าเป็นเวลาที่ออกอากาศไปหลายจังหวัดด้วยกันจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำปูนจังหวัดลำปางจังหวัดแปร่จังหวัดน่านจังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาสถานทั้งหลายค่ำคืนนี้ก็คงจะมีหลายที่หลายแห่งที่ฟังรายการอยู่คณะนี้เนาะพี่น้องต่างเชียงใหม่ก็ฟังอยู่เนอะพี่น้องฝั่งชัยประการพี่น้องที่คนเฒ่าคนแก่อีปอยอีแม่จากต่างฝั่งตั้งใช้ประการซึ่งก็เป็นโยมญาติโยมติดตีตามฮือความเจริญอาตมาภาพและก็ครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวเปิ่นสร้างเปิ่นเนี่ยสร้างไอ้อย่างที่ไหนร่วมบุญร่วมกุศลกันก็ร่างสร้างแปลงที่ไหนถ้าเป็นครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวได้ออกอากาศไปศรัทธาญาติโยมก็ตีตามช่วยเหลือกิจการงานนั้นๆตลอดมาอย่างที่หลวงพ่อครูบาอาจารย์เปิ่นเนี่ยเปิ่นสร้างอย่างทุกที่ทุกแห่งอย่างหลวงปู่ดอยเนาะเปิ่นก็ได้ทำการพัฒนาวัดวาอารามต่างๆในพื้นที่ของเวียงป่อเป้าเจียงไฮ้ของเฮาถมตีถมตั้งที่ในศรัทธาญาติโยมหู้ข่าวเอาแล้วนะเจิญชวนกันในกลุ่มไลน์ผ่องใน Facebook ผ่องแล้วก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันบ่เมินสักหน่อยจบแล้วดินกี่ดำหมดเซตคนเอากันครบแม้กระทั่งอาตมาภาพเองที่ทำโครงการธรรมญาตราก็ได้ญาติธรรมจากหมู่นี้แล้วเนาะพี่น้องตังเมืองฝางก็ดีชัยปราการก็ดีพี่น้องตังเชียงใหม่ในตัวเมืองเชียงใหม่ตังลำปูนตังติฟังวิทยุห้วยตองซักก็ดีที่ไหนก็ตามก็ได้ให้ได้หอมมาดูแลช่วยเหลืออาตมาตลอดปลูกไม้พระเจ้า5 พระองค์ตั้งใจจะปลูกสัก300-400 ต้นศรัทธาญาติโยมเป็นเจ้าภาพเป็น400-500ศรัทธาอันนี้ก็คือบุญที่เราได้มาพบมาปะกันได้มาสร้างเครือข่ายคลื่นสีขาวได้เป็นครอบครัวคลื่นสีขาวด้วยกันตะกี้ลักฟังตุลุงเปิดสายก็พี่น้องตังลำปางโทรมากันทึดๆนะเพราะเป็นติดตามตุลุงมาเมื่อเนอะสถานทั้งหลายอาตมาภาพนี่บางอาจนะห้องตุลุงว่าปีอ้ายอินะเพราะอะไรอย่างเพราะว่าจัดรายการไลฟ์สดหรือว่ารายการที่ออกอากาศสดตีหม่อนพระศรีสองเมืองก็มี2 คนพี่น้อง รับผิดชอบแทนครูบาอาจารย์อยู่ตีหน้าใหม่นี่เนาะที่ออกอากาศสดไปนี่ก็เปลี่ยนกันกระเดียวก็ตุลุงกระเดียวก็อาตมาพอสีถาดตุลุงจะเสี่ยงคำอูละกาแล้วจะอิดแล้วกาเสียงแหบเสียงแห้งก็สังเกตกันเอาก็มาเปลี่ยนมาช่วยแล้วก็ตุลุงก็เหมือนกันถ้าอาตมาอูไปเมินแล้วกาชั่วโมงไป2 ชั่วโมงแล้วกา4จะหมดคำอูละ4จะอิดแล้ว4จะคอแห้งแล้วตุลุงก็มาเปลี่ยนกันอย่างอีตลอดเวลาที่เขาทำงานกันที่หม่อนพระศรีสองเมืองถ่ายทอดสดที่นี่2-3 ครั้งแล้วศรัทธาก็เลยว่าอาตมากับตุลุงเหมือนกับปีกับน้อง2 คนพี่น้องรับงานนักเองนะแต่จริงๆแล้วก็ในความรู้สึกในความเคารพนับถือตุลุงเป็นครูบาอาจารย์รูปหนึ่งท่านหนึ่งในเครือข่ายคลื่นสีขาวเพราะอาตมานี่เป็นคนสุดท้องลูกคนสุดท้องน้องคนสุดท้ายที่มาร่วมจัดรายการกับครูบาอาจารย์วัยวุฒิคุณวุฒินั้นก็น้อยกว่าเปิ่นมดศรัทธาครูบาอาจารย์แต่ละรูปพระองค์เปิ่นจัดรายการมาเป็น10 ปี20 ปีแล้วโดยเฉพาะผอ.ท่านผู้อำนวยการท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมสุมาเตเปิ่นจัดรายการตั้งแต่เป็นสามเณรประสบการณ์นี่บ่ต้องอู้ถึงแล้วเนาะความรู้ที่ครูบาอาจารย์เปิ่นมีนั่นน่ะ10 วันก็บ่หมดบ่เสี่ยงศรัทธาครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ที่เปิ่นจัดรายการในเครือข่ายคลื่นสีขาวมีวัยวุฒิมีคุณวุฒินักหนากว่าอาตมามีปารมีธรรมนักกว่าอาตมาแต่เปิ่นก็เมตตาชูดูแลอาตมาให้มาร่วมในเครือข่ายคลื่นสีขาวมาจัดรายการด้วยกันบางครั้งบางวันบางเวลาที่ครูบาอาจารย์เปิ่นติดภารกิจเปิ่นก็ส่งแจ้งไปให้ทราบว่าเข้ารายการแทนกำเนิดนะ
ถ้าอยู่ติวัดติวาก็สะดวกน้อย แต่ว่าถ้าเดินทางไปทุดงอยู่บางครั้งบางทีก็ต้องใจวิธีครูบาอาจารย์เปิดไลน์มาก็มีบางทีก็ไล่สดไปเปิดก็เกาะสัญญาณไปออกอากาศเป็นอย่างอีมาตลอดศรัทธาทั้งหลายจะใดก็ตามเนื้อศรัทธาที่อาตมาได้จัดรายการอยู่ที่หม่อนพระศรีสองเมืองนี้นั้นเป็นรายการสดเพราะฉะนั้นกำอูกำจาก็อย่างต่างๆบางครั้งบางทีก็เป็นเรื่องราวในเหตุการณ์ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะที่หม่อนพระศรีสองเมืองแต่ว่าถ้าเป็นช่วงกลางคืนอย่างอีบ่มีคนนักตั้งหลายเท่าใดเนาะก็คงจะสามารถนำสาระธรรมต่างๆมาอูมาจาเป็นสาระประโยชน์กับคนที่เปิ่นฟังอยู่ทางบ้านสถานีวิทยุที่เปิ่นเกาะสัญญาณออกไปเปิ่นก็ต้องการให้เกิดประโยชน์กับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าไปถึงศรัทธาสาธุชนกุฏิกูแห่งศรัทธาเขาเป็นเจ้าพุทธนับถือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าบางครั้งนับถือบดายแต่บ่ปฏิบัติตามก็มีอย่างเขาไปฮับศีลติวัดติวาเนี่ยศรัทธาเนาะก็ฮับศีลมาฮับครบหมด5 ข้อออกจากวัดไปแล้วกาหันมาเดินกายก็เตะมาบุ๊บหัวมาด่าแม่เจ๊ก อย่างที่เปิ้นว่ากันนั้นนะอันนี้ก็คือไอ้อย่างศรัทธาเปิ้นบอกว่าบางครั้งเขาฮับศีลแต่ปากแต่ใจเขาบ่ได้ฮับเนาะฮับศีลแต่ปากก็เหมือนกับนกแก้วนกขุนทองศรัทธามันก็ว่าได้นะทินปานาติปาตาเวละมณีทินนาธานาเวละมณีเนี่ยบอกคือมันว่ามันก็ว่าได้ท่องได้หมดศรัทธาแต่เฮาเนาะฮับศีลกับพระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาไปวัดไปว่าไปไหว้พระไปฮับศีลมาถ้าเฮาบ่เอามาปฏิบัติตนตัวของเฮาบ่อยู่ในศีลบ่อยู่ในธรรมที่ฮับเปิ้นมามันก็เหมือนครับเป็นการหลอกลวงตัวเก่าหลอกลวงตัวเองทุกเจ้าเปิ้นบอกเนาะเปิ้นฮื้อไปแล้วก็แล้วละเปิ้นปั่นศีลฮื้อไปแต่คนที่ฮับไปจะปฏิบัติหรือปฏิบัติมันเป็นเรื่องของบุคคลผู้นั้นถ้าคนปฏิบัติเปิ้นก็ดีเป็นประโยชน์กับตนตัวของเปิ้นศีลข้อที่1ห้ามเบียดเบียนห้ามฆ่าสัตว์ถ้าเขารักษาได้เป็นจะได้ศรัทธามันก็สงบลมเย็นสัตว์ทั้งหลายก็จะเมตตาเอ็นดูสัตว์ทั้งหลายก็จะฮักเฮาแม้กระทั่งการเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาไอ้อย่างกระตังนอกศรัทธาบางคนนี่บ่เอาเลยนะหันสัตว์จริงหิ่งห้อยมานี่บุกตีเปิ้นไล่เปิ้นนะบางพ่องบ่เต่าแต่นั้นนะยังฆ่ามาแป่งจิ้นปิ้งกินก็มีนะอย่างสุนัขหรือว่าหมาเนี่ยที่เป็นเปื้อนที่ดีที่สุดของมนุษย์เป็นสัตว์ที่กตัญญูที่สุดที่เปิ้นได้กล่าวถึงเนี่ยศรัทธาไปบางจังหวัดบางติบางแห่งเปิ้นขายจิ้นถ้าบ่มีหัวหมาห้อยแล้วบ่เข้าร้านวะ จังหวัดไหนก็ไปซ่อเอาเถอะเนาะอาตมาอยู่ที่ดอยนางแก้วนี่หม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่3 วันแรกเนาะอยู่ตนเดียวเป๊กเล็กอยู่นี่บ่ค่ำบ่แรงครูบาอาจารย์เพิ่นกลับกันหมดแล้วเหลือแต่เฮาตนเดียวรูปอยู่นี่ก็มีสุนัขพันธุ์ไทยหมาเมียงนี่แหละเนาะสีแดงเหียตัวขาเปเหียถ้าจะห้องมันไอเปอีกกว่ามันเกลียด หาจะว่าจะดูถูกมันทำวะนะเป็นหมาสีแดงศรัทธาอาตมาหันหมาตัวนี้หันไอ้น้องแดงเนาะห้องเหมือนว่าน้องแดงกันแล้วกันหันน้องแดงหันไอ้แดงตัวนี้ตั้งแต่ครูบาอาจารย์เปิ้นมาเริ่มพัฒนาที่นี่จากการย้ายพระพุทธรูปพระเจ้าศรีสองเมืองมาประดิษฐานที่บนศาลาที่อาตมานั่งออกอากาศอยู่ประเดี๋ยวนี้นะตอนนั้นเปิ้นลื้อจากตรงที่จุดที่อยู่อันเป็นพระธาตุเจดีย์อยู่เนี่ยอาตมาก็หันมาตัวนี้กระเด็กนะอันความจริงเปิ้นขา4 ขาเปิ้นปกติแล้วขาซ้ายด้านหลังเปิ้นบ่ปกติศรัทธาเวลาเปิ้นวิ่งนี่ก็บ่ค่อยเสมอเราได้วิ่ง3 ขานั้นเสมอขาข้างซ้ายเปิ้นนี่จำได้บ่นักสงสัยเปิ้นจะโดนบุบโดนตีขาด้านนั้นมานะแล้วก็หันเปิ้นตั้งแต่หันมาแต่มาที่นี่ทุกครั้งก็ปะอัน
เจ้าแดงเนี่ยตลอดเลยก็กลายเป็นอติคุ้นเคยกันฮะมานี่ถ้าบาหารแดงก็เหมือนกับว่าเอ๊ะมันไปไหนมันไปอยู่ไหนเสาะหาปะแล้วก็ตักกันแล้วก็แล้วละประเดี๋ยวนี้ก็มาอยู่ที่นี่ มาอาตมาจัดรายการอยู่ที่นี่เพื่อนก็นอนอยู่ตั้งหลุมหันนะนอนฟังก็ว่านอนรับแบบมันก็รับอยู่แถวนี้ละแดงจะมาอยู่ติดศาลาตั้งบนนี้ตอนติดพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเปิ่นสวดมนต์บะแรงถ้าได้ยินสีเตียงเปิ่นตีก้องมุยน่ะมาแล้วแดงหล่นมาแล้วเอ๊ะน่ะมาอยู่ตีหน้าศาลาตั้งหลุมนี่มันพอเปิ่นชักกำกับนอนฮะนะสถานอาตมาสวดมนต์อยู่บ่เจ้าเนาะตีศาลาที่นี่ก็เช่นเดียวกันวันก่อนสวดรูปเดียวตนเดียวเนี่ยแดงก็จะมาอยู่ที่หลุมฮะนะมาห้องมาเห่าเห่าได้ยินเหี่ยกำแล้วก็นอนฝังอยู่ฮะเนาะ3-4 วันก่อนก็มีเจ้าแดงเนี่ยเป็นเปื่อนก็เลยสังเกตพฤติกรรมของเจ้าแดงที่อยู่ที่อันหม่อนพระศรีสองเมืองนี้เป็นจะได้สถานสิ่งที่อาตมาประทับใจที่ว่าไปตะกี้ก็คือ1เจ้าแดงนี่ชอบฟังพระสวดมนต์ถ้าพระสวดมนต์แดงจะขึ้นมาอยู่ที่ศาลานี่และถ้าพระบ่สวดมนต์แดงอยู่ที่ไหนเจ้าแดงจะอยู่ที่แถวบันไดสถานแถวบันไดที่สามารถพอลงไปหันคนตั้งหลุมที่จะไปจะมาจะเดินขึ้นบันไดมาเนี่ยแดงจะไปอยู่แถวนั้นแล้วก็ตอนเจ้าอาตมาสังเกตหันเนาะว่าแดงไปอยู่ที่ไหนตอนที่สวดมนต์ก็อยู่แล้วก็สักจำหล่ำหันหล่นลงไปตั้งหลุมฝั่งลงไปเหมือนกับได้ยินเสียงรถสักกันที่มันจำได้ก็เลยทอมโดยไปยื้อพอสถานปรากฏว่าเปิ่นหล่นไปจอกข้ามตังไปหารถกันหนึ่งที่เปิ่นมาจอดทั้งฝั่งทั้งพุทธฝั่งที่จะไปทางเชียงใหม่ปุ่นนะแดงต้องข้ามตังฝั่งนี้ไปหาเปิ่นก็ปรากฏว่าคนที่ในรถเนี่ยเปิ่นก็คงจะจำแดงได้หรือว่าคงจะปะกันบ่อยเปิ่นอาจจะเดินทางมาตังเพศเกือบทุกวันก็ได้เอาเข้าป่าอาหารมาแบ่งให้แดงกินว่าเขาไปหันว่าโอ้น่ารู้อันแดงมันอยู่นี่ถึงบอกไปที่ไหนถ้าจะมีอาหารอยู่ตลอดเหมือนกันศรัทธาตั้งหลายภัยที่มาดอยม่อนพระศรีสองเมืองเนอะวันงานลองมาสังเกตพอเขาจะมีหมาพันปื้นเมืองเนี่ยสีแดงตัวหนึ่งขาเป๋ข้างซ้ายเหี่ย อยู่แถวบริเวณเนี้ย คอยต้อนรับขับสู่ดูแลศรัทธาญาติโยมที่เป็นมาร่วมงานที่นี่อาตมากึดในใจคนเดียวเนี่ยเนาะวันนี้ก็ขอกึดดังหน่อยเนอะพี่น้องตังเวียงป่าเป้าพี่น้องตังเจียงใหม่ถ้าต้องไกลเตียวไก่เตียวไปเตียวมาผ่านที่ม่อนพระศรีสองเมืองช่วงที่เปิ่นบ่มีการมีงานเนอะถ้าแวะมาสักการะบูชาพระธาตุศรีสองเมืองที่นี่ก็ดีมากราบพระเจ้าศรีสองเมืองที่นี่ก็ดีขึ้นมาพักผ่อนที่นี่จะไปลืมเนอะถ้ามีอาหารติดไม้ติดมือมาพ่องมีข้าวมีน้ำติดเหลือกินเหลือใจติดไม้ติดมือมาก็มาปุ๊บกับแดงก็ฝากแดงจิ้มเนอะฝากแดงไว้กับขื่นสีขาวนี่ตัว อินดูมันนะสถาพี่น้องบัดเดียวนี้เท่ากับว่าแดงเนี่ยเป็นเจ้าตี้เฝ้าเป็นคนเฝ้าเนาะเป็นคนเฝ้าเป็นคนดูแลตีพระธาตุศรีสองเมืองนี้แทนคณะศรัทธาพี่น้องของเฮาแทนพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าถ้าบ่มีไผอยู่ที่นี่เนาะม้าก็จะปะแดงแน่นอนส่วนใหญ่แดงจะนอนตังฝั่งอันแม่ขจานเนอะนอนแถวบันไดตีฟังตังฝั่งของแม่ขจานถ้าศรัทธาญาติโยมผ่านไปผ่านมาแถวนี้อาตมาขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของศรัทธาญาติโยมมีหมาไทยตัวหนึ่งอยู่อาศัยอยู่แถวนี้ละแวะไปแวะมาก็ถ้าผ่านไปผ่านมาก็ดูแลเปิ่นจิมความจริงเปิ่นมีเปื่อนแห่มตัวเป็นสุนัขพันธุ์พื้นเมืองเหมือนกันสีขาวสลับดำเป็นหมาโก้งติงามอยู่เหมือนกันเนื้อศรัทธาแต่ว่าเปิ่นโดนกกหางมา
ตั้งแต่ปุ้นแล้วมันการที่อาตมาหันนี่ไผ่เป็นคนกกบอกว่ากกสั้นขนาดแล้วก็อักเสบอยู่จนถึงวันนี้แต่เจ้าก็โทรไปบอกปกำนันสีทันว่าไอ้ป้อถ้ามาพระธาตุสีสองเมืองวันผูกนี้ซื้อยาแก้อักเสบมาฮือจิมเนอจะเอาผสมอาหารฮือครับเจ้าก๊อตมันกินช่วงที่เขาอยู่นี่แหม3 วันนี่ก็คงจะพอฮือการอักเสบของแผลเปิ่นหายประเดี๋ยวนี้เขาเอายาตาฮือมันก็บ่ได้ซะท่ามันเลียเนาะมันจะเจ็บต้องมันแถมว่ามันกินยาที่เขาตานั่นนะก็เลยว่าจะเอายาแก้อักเสบให้มันกินเอาอยากให้มันหายอินดูมันแมงก็ไหลคบไหลตอมตรงที่บริเวณอันห่างของเปิ้นนะที่โดนกกนะแดงจินลืนอย่าอันนะนี่ก็อินดูเนาะนี่คือความมีน้ำจิตน้ำใจศรัทธาทั้งหลายสัตว์สิ่งหิ่งห้อยเนี่ยเปิ้นบ่สามารถจะทำกับข้าวกับป่าเสาะอาหารกินได้บ่สามารถจะประกอบอาชีพอย่างได้เนาะแล้วก็ความจริงเปิ้นก็มีเจ้าของอยู่นะเจ้าของอยู่ในหมู่บ้านเปิ้นแต่ว่าตัวมา2 ตัวนี้เปิ้นฮักสันโดษนะเปิ้นมาอยู่ที่นี่ก็คงจะเลี้ยงชีวิตไปวันๆบางวันก็ได้กินบางวันก็บ่ได้กินมาสังเกตพอแล้วแดงนี่บ่ใจหมาที่อ้วนตัวใดนะแต่ว่าเวลาที่เฮาฮื้ออาหารนี่สังเกตว่าแดงจะบ่มุมมามซะท่าห้องไปกินนี่ต้องเอาจีนเอาป่าหล่อแหมกำก่อนนะมากินข้าวเห็นแดงเอ็น่ะถึงจะกินวะตุลุงผมขอน้ำขวดแล้วอาจารย์นุ่มผมขอน้ำขวดคอสีจะแห้งแล้วตะกี้ก็จัดรายการไปที่ลำปางเนอะสถาช่วง1 ทุ่มถึง2 ทุ่มมาได้สวดมนต์กับครูบาอาจารย์สักกรรมเพราะช่วงนั้นถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยอาตมาภาพจะจัดรายการไปที่สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางที่จังหวัดลำปางเนาะถ้าที่คนอยู่ในเวียงที่ฟังสถานีวิทยุวัดบุญญาวาสได้ก็จะได้ยินเสียงอาตมาออกรายการไปตะกี้ประมาณ1 ชั่วโมงเนาะแล้วก็ตอนหัวค่ำแต่เจ้าก็ได้อู้ไปจัดเป็น2 ชั่วโมงเหมือนกันกระทำให้เสียงที่เขาใจไปตลอดเวลาเนาะมันก็แหบแห้งไปเนอะสถาก็ไม่ได้เป็นวัดอย่างแต่ว่าเสียงแห้งตามปกติของมันขอบคุณอาจารย์หนุ่มเติมพลังเติมน้ำไปสักหน่อยจุ่มคอนะศรัทธาทั้งหลายเนาะค่ำคืนนี้ก็ขอฝากเรื่องความเมตตากรุณาภัยมีสัตว์สิ่งหิ่งห้อยอยู่ที่บ้านที่จองดูแลเปิ่นฮือดีเนาะบางคนนี่โอ้เปิ่นเลี้ยงหมาก็เลี้ยงหมาเปิ่นเลี้ยงแมวก็เลี้ยงแมวแต่เลี้ยงแล้วบ่ได้ดูแลเปิ่นอย่างเต็มที่เปิ่นเจ็บเป็นเย็นอุ่นก็บ่สนใจเปิ่นเนาะแต่ว่าบางคนก็ดูแลดีศรัทธาเหยตีนอนของน้องหมาก็ดีน้องแมวก็ดีนี่โอ้ราคาหลายพันแพงกว่าตีนอนทุเจ้ากันเนาะเพราะนั้นเปิ่นฮักของเปิ่นแต่บางคนตีบ่ฮักแต่เนี่ยโอ้บุบตีเปิ่นกับเขากับป่าเนี่ยเขาก็บ่ได้กินกับเขาลำกันแล้วเนาะแต่ว่าหมาทุเจ้านี่ปะทุศรัทธาเหยอาตมามีอยู่2 ตัวสุนทรมุนีนี่แหละอย่างเดียวกันนั้นห้องกินข้าวอย่างห้องละอ่อนนี่เปิ้นกินอิ่มเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เฮามีสัตว์ทำไมอาตมาถึงพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าปัจจุบันนี้เนาะคนเฮาเนี่ยนะก็มีเปิ้นแล้วเลี้ยงเปิ้นแล้วแต่ทอดทิ้งเปิ้นทำให้เกิดภาระกับพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าวัดวาอารามต่างๆศรัทธาไปพอเอาเถอะบางตีบางแห่งเอาแมวไปปล่อยให้เปิ้นเป็นปั้นตัวนะหลวงพ่อพระครูสันติพนาลักษ์ที่บ้านสาแพะเนี่ยดอยตั้งเทิมศรัทธามีแมวอยู่เป็น20-30 ฝูงหนึ่งเป็นร้อยตัวนะโอ้ไปหันแล้วอินดูครูบาอาจารย์เปิ้นอาหารแมวนี่เอาฮือด้วยกันก็บ่ได้ต้องกระจายกันฮือก้อนมันคบกันวะมันกัดกันนะต้องแยกต้องกระจายฮือเสี่ยงอาหารแมวเดือนหนึ่งหลายตังค์อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นภาระเนาะของพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเปิ้นถ้าบ่เลี้ยงดูบ่พอกอยก็เหมือนกับจะใจจืดใจดำก็จำเป็นจะต้องเลี้ยงดูพอกอยถ้าเปิ้นบ่ได้กินเขาก็ใจบ่ดี
อย่างอาตมาภาพเองก็เหมือนกันโอ้บางตอนที่เดินธรรมยตราเพื่อการศึกษานี่นะไปปะหมาตีข้างต่างบางครั้งบางทีโอ้อันมันไก่บ้านคนนะแล้วเขาก็สงสัยว่าเปิ้นอยู่ได้จะใดสถาเปิ้นอยู่ได้จะใดมันไก่บางคนเกิดไปเกิดมาหลังเตือบ้านเปิ้นไทยจะอยู่ลงไปในห้วยในห้องนี่เนาะแล้วหมู่นี่เปิ้นก็มาหากินแถวนี้นะแต่เขาหันบางครั้งบางทีเดินผอมโซเซเลยนะซ้อกินเศษอาหารที่เปิ้นโยนทิ้งตามข้างต่างเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิบากของเขาเหมือนกันเนาะสถาอาจจัดก่อนเปิ่นบ่ได้ทำบุญสุนทรทานบ่ได้กินได้ทานอย่างเอกเกิดมาจากนี้แล้วเกิดมาเป็นสัตว์สีขาแล้วก็มีวิบากกรรมโดนถอดโดนทิ้งสัตว์บางตัวมาบางตัวนี่เปิ่นเอาปล่อยว่าก่อนนี้อยู่กับเจ้านายจัดดีแล้วพอแก่ตัวมาก็ดีบ่มีคุณค่าแล้วบ่งามบ่สวยแล้วเปิ่นไปเสาะมาใหม่เสาะสัตว์ใหม่มาเลี้ยงเอาสัตว์เก่าเนี่ยไปปล่อยไปทิ้งตามป่าตามเขามันหากินบ่จ้างบางพ่องก็ตายเหี่ยเต็มข้างต่างก็มีสถาบางวัดบางวาต่างเข้าไปวัดวาบางที่บางแห่งเข้าไปตลอดเส้นทางมีแต่หมาเป็นหมู่รถโดยก้นรถสถาอันนี้คืออย่างคือสัตว์ที่คนเอาเลี้ยงแล้วก็ปล่อยเปิ้นไปเป็นหมาจรจัดไปเป็นสัตว์ข้างถนนเป็นภาระของสังคมคนทั้งหลายก็ต้องมาเป็นวิบากมหันต์แล้วก็ทุกอกทุกใจพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าหันก็ทนบ่ได้แต่ก็ใจเนี้ยจะได้บางวัดบางวานั้นลาภสักการะก็บ่มีแล้วก็จตุปัจจัยยังก็บ่มีเต่าตีควรก็จำเป็นเอาตามอัตภาพนั้นเนาะบิณฑบาตได้มาต่อได้เหลือจากฉันแล้วก็เอาศูนย์เอาไหนเอากลไปแบ่งให้สิ่งสัตว์เล็กสัตว์น้อยเป็นหมาเป็นแมวตามข้างต่างคนหันทุเจ้าเลี้ยงเข้าหมาดีก็เอามาปล่อยเพิ่มแหมแล้วที่สำคัญก็คือสัตว์เนาะสัตว์มันก็ขยายพันธุ์ของมันเหี่ยมันก็ซ้ำขยายพันธุ์ดีเนอะยิ่งเปิ่นเอาไปปล่อยกลางต่างอย่างอันทำให้มันดูต่างผลิตลูกมันเนอะสัมปีสัมปอไปหาเราศรัทธาตุกอกตุกใจเรื่องศีล5สดมาเรื่องหมาเรื่องไอ้แดงสดไปเรื่องหมาจรจัดเนอะจะได้ก็ตามคนเฮาเพิ่นบอกว่าจิตใจที่เฮามีเมตตากรุณาเนี่ยต่อสัตว์ก็ดีต่อคนก็ดีศรัทธาเป็นสิ่งที่จะเติมบุญเติมกุศลให้กับตัวเฮาทั้งนั้นบุญกุศลนี้เกิดขึ้นได้หลายทางเนอะทางที่หนึ่งก็คือเกิดจากการรักษาศีลเฮารักษาศีลบริสุทธิ์กาบอกว่าเป็นศีล5ก็ตามศีล8ก็ตามศีล10ก็ตามศีลอันอย่างก็แล้วแต่ถ้าเฮารักษาให้บริสุทธิ์ก็เกิดเป็นบุญเป็นกุศลไปถึงสวรรค์ไปถึงวิมานแล้วก็ถ้ารักษาศีลบริสุทธิ์ปาริสุทธิศีลแท้ๆนั้นก็อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสได้บอกได้กล่าวได้สอนสาวกทั้งหลายบอกว่าถ้าเธอรักษาศีลบริสุทธิ์นั้นแม้แต่เรื่องของนิพพานก็บอกไกลเกินไปสำหรับผู้ที่รักษาศีลบริสุทธิ์ศรัทธาทั้งหลายเอาละในช่วงนี้เนอะอาตมาไปก็เสียงจะแห้งไปจะจิบน้ำไปตัวจะไปตัวก็เก่งใจศรัทธาเพราะฉะนั้นก็จะแบ่งให้ศรัทธาทั้งหลายช่วงนี้ก็โทรมามาจากันเนาะโทรมามาจาตอนเมินเตื้ออาตมาจะได้ออกอากาศแล้วก็ออกอากาศไปถึงเชียงใหม่ไปถึงเชียงรายไปถึงลำปางพี่น้องทางเมืองปานพี่น้องทางแก่ซ้อนตะกี้ได้ยินโทรมาหาทุลุงอยู่บ่ฮู้ตอนนี้ยังฟังรายการอยู่ก่อนเนอะแม่สายพินก็ดีแม่ยายแรงก็ดีแม่ยายคำนวณเนอะทุกคนนะทางเมืองปานก็กึดเติงหาอยู่เสมอแต่ว่าบ่ค่อยได้จัดรายการที่ออกอากาศไปทางเมืองปานของเฮาเท่าใดส่วนมากที่เมืองปานของเฮาก็จะฮับสัญญาณเสียงตอน20 ทุ่มถึง4 ทุ่มแล้วช่วงเวลานั้นอาตมาก็บ่ได้จัดเนาะช่วงที่ผ่านมาเพราะเวลาที่ครูบาอาจารย์เป็นแบ่งให้บางเตื้อมันก็บ่ตรงกันซะท่าแล้วก็ปัญหาของอาตมาอีกส่วนหนึ่งบางครั้งบางที
ครูบาอาจารย์เพิ่นขออยากจะให้ออกรายการโดยเหมือนกัน แต่ทีนี้อาตมาบ่ได้อยู่กับที่แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าครูบาอาจารย์เปิ่นบ่อยู่ในสำนักงานบ่อยู่ที่สถานีวิทยุก็บ่สามารถให้อาตมาออกโดยได้เพราะเปิ่นจะต้องโทรไลน์มาบางครั้งบางทีก็ไล่สดไปให้เปิ่นเอาก็มีแต่จะต้องมีคนควบคุมรายการควบคุมเสียงหรือว่ามอนิเตอร์อยู่หน้าจอหน้าสถานีแต่ถ้าบ่มีอย่างอันก็ลำบากเนาะเอาแล้วตอนนี้นะอาตมาจะขออนุญาตเด้อสถาอีปอยอีแม่โทรศัพท์แหมเครื่องหนึ่งอาตมาลืมไว้อยู่ตีอันกุฏิเนาะบ่ได้เอามาโดยกุฏินะเต็นท์ที่อาตมาอยู่ทางบนพุ่นเนาะบ่ได้เอามาโดยนี่ฉะนั้นถ้าจะโทรมาเนอะขอบอกเบอร์เปลี่ยนเบอร์ใหม่กันโทรมามาจากันที่เบอร์นี้เนอะ098-005-2515ศรัทธาเอาเบอร์นี้เนอะเบอร์เดิมนั่นแหละเบอร์ที่ศรัทธาเคยโทรมาก่อน098-005-2515เนาะเบอร์โทรมาเบอร์นี้เนอะแหมเบอร์นั้นเพื่อนดังอยู่ติกุฏิเพื่อนอยู่ตีอันเต้นเตะอาตมาอยู่ทางบนว่าสถาจะใจไผ่ไปก็บ่มี ใจตัวเก่าไปก็บ่ได้เนาะตะกี้นึกว่ายิบติดมือมาแล้วนะบัดเป็นว่าบ่ได้ยิบมาสักกำโอ้ติดมาแล้วโอ้ติดก็เหรออยู่ไหนนี่โอ้ติดมานี่แล้วติดมานี่แล้วสถาเดี๋ยวพอกันเด้อเจริญพรจากที่ไหนเนี่ยเจริญพรจ้าได้ยินแล้วแม่ไม่รู้ว่าวันเสาร์นี้จะไปวัดศรีสองเมืองครับศรีสองเมืองจากไหนจ๊ะเชียงใหม่ครับโอ้เชียงใหม่เนาะนี่อาจารย์สมชาติเนอะจัดรายการตีม่อนศรีสองเมืองว่าจะซื้อหัวไก่ไปให้ไอ้แดงมันด้วยอ๋อแดงเหรอ มาวันงานก็มาเจอเขาอยู่แถวนี้แหละจ้ะครับมาเนอะถ้าผ่านไปผ่านมาแวะมาก็แวะหาแดงบ้างแดงเป็นหมาที่ดีมากครับผมก็ชอบหมาครับตอนนี้ก็เลี้ยงแมวด้วยเลี้ยงหมาไปติดตัวสาธุบุญรักษาเนอะบุญรักษาเนอะจ้าเจริญพรเจริญพรสาธุครับสาธุครับสายไมเนอร์สายนี้เจริญพร4116จากตั้งใดรายงานตัวน้อยไม่สาเจ้าอาจารย์เจ้าแม่ไม่นี่แต่เจ้าเนี่ยอยู่ดอยนางแก้วกับเจ้าอยู่ดอยนางแก้วอยู่ม่อนศรีสองเมืองแม่นี่วันได้ไปกับเปิดน้ำมันแม่ก็เป็นนั่นกลุ่มเสี่ยงเนาะแม่เป็นลงมะเร็งว่าก็คือแม่เคยไปเสี่ยงกับท่านคนหลายเนาะเจ้าบ่เป็นยังแม่บ่ได้มาบ่เป็นยังเนอะเจ้าประเดี๋ยวนี้บ่ได้ไปเลยนั่นธรรมยาตาแล้วกับเจ้าเสร็จแล้วแม่โครงการเสร็จแล้วจ้ะเป็นกำลังใจนะเจ้าสาธุบุญรักษาแม่เนอะขอบคุณเจ้าสาธุเจ้าเจริญพรรับสายใหม่เนอะพักสายนี้ก่อนเจริญพรไปช้าเจ้าที่ในกันที่บันมะกอกประจ้างขบาที่เนอร์เจ้าแม่ที่เจ้าจันไหนก็เจ้าจันสีแม่จันสีแม่จันสีนะแม่ในดิสที่วัฒนบาลทางผ่าเนี่ยเจ้าแต่
ตอนที่ขายโยมในกดโทรหาเนาะ โอ้จ้าจ้าแม่ ในจิตใจขนาดเลยที่อาจารย์เป็นลูกศิษย์แต่อาจารย์สาธิตอ่ะ เจ้าแม่ ที่จะลูกศิษย์ที่ในจิตใจขนาดเลย เจ้าเจ้า โอ้ที่มันอาจารย์เองบรรยายดีนะมานั่นน่ะคนอาจจะเป็นลูกเป็นญาติจักรยานของเฮาไงเป็นญาติวงศ์คณะญาติเฮาอ่ะคนตายไปแล้วมันอยู่ว่าหอมหูติดไข่ก็คือยังหอมหูติดได้รัฐบาลก็เรียกมาลุงเนี่ย เจ้าแม่ นะเอาไปดินถ้ามันยาวไปนะแต่อาจารย์จะดีนี่เลยกว่าในฝั่งตั้งห้องเป็นอาจารย์อันสูนอกสูดีขบาที่คนนั้นสุดไปอยู่ปูนันนะแล้วเกิดในป่าก็ไปเหลืออาจารย์ก็ทิ้งเขาอาจารย์ก็ทิ้งไปบ้านพอทิ้งหมดตรงเมืองเนี่ยบุญรักษาเนื้อแม่เนื้อขออนุญาตทับสายอื่นก่อนเด้อได้เนาะเจ้าบุญรักษาแม่เนื้อเอาละท่านอาจารย์เบาเสียงลำโพงจังเพกก็ได้เนอะอาจารย์เนอะตุ๊ปีนุ่มตอนนี้มันดึกแล้วเนาะดึกแล้วก็เบาเสียงลำโพงลงแล้วเจริญพรโยมแม่สายโยมแม่อย่างโยมแม่สีทรเนาะเจ้าไอ้สารเจ้าท่านมหาเจ้าแม่เจริญพรนี่แม่เจ้าชัดเจนดีนะท่านมหาดีก้าวันนี้เสียงเขาบอกชัดเจนเพราะเสียงแหบไม่เห็นแล้วอีแม่เสียงแหบๆเสียงท่านมหาเป็นวัดกันนะจ้ากันนั่นแหละเดี๋ยวจะต้องกินนั่นอย่างก็ฟ้าทลายโจรแล้วกันยามีป่ะใจมีแม่มีแต่มันใจเสียงนักลำไปแล้วก็อันอากาศยาแก้วัดมีป่ะท่านมหามีละมดแม่มีละมดละบัดต้องห่วงเนอะอีแม่ได้มาก่อนนี่เจ้าได้มาก่อนเจ้ามาค่ะไปวันที่19ไปวันที่เจ้าดีแล้วปะกันเนาะเจ้าเจริญพรนี่แม่เนอะ080 08088444173เนอะสถา0808844ไม่ใช่สุมาตร09800052515เนอะเอาเบอร์นี้นะเบอร์นั้นมันอยู่ที่เจริญพรจากทางใดเจ้าท่านหลาเจ้าแม่เอาเงินลุงไปอย่างนี้แหละน้องแหละเจ้าอีแม่จากไหนฟังจากสถานแม่โทรมาจากห้วยหลงข้าวเจ้าแม่เนี่ยห้วยหลงข้าวห้วยตกปลาไก่กระเจ้าเจ้าฟังชัดเจนดีเนาะเจ้าชัดเจนดีแล้วชัดเจนดีแล้วเนอะวันผูกเป็นกำลังใจเนาะอินดูเนาะอินดูแหม่เนาะอินดูเขาเนาะเขาก็มีบุญนะแม่เขามีบุญเขาเป็นเนี่ยอย่างนั้นแต่โกงแห่งคนนี้ยังปลาบกหัวแบบแต่น่ะคนเฮามันอย่างอันน่ะของอยู่ตัวเปิ่นไปเนี่ยเปิ่นแล้วก็บ่รักษาเปิ่นแม่เจ้านี่ลูกเป็นไม่จอยนะเข้านี่จะอยู่คนเดียวจ้อยแม่เข้ารีดเลยดินเนี่ยเหลียน้ำจะขวางเอาไก่เนี่ยโคตรไก่โคตรซัดโคตรอย่างเนี่ยดีแล้วเจ้าถือก็แม่ว่ะเจ้าแม่จะแม่แต่เจ้าเลี้ยงแบบจอบอ่ะเจ้าเอาละแม่เนอะแบ่งปันเวลาคนอื่นหน่อยเนอะเดี๋ยวเขาจะทักทายแม่แก้วก่อนเนาะแม่เนาะสาธุแม่เนอะขอบคุณแม่เจ้าบุญรักษาแม่เนอะเจริญพรโยมแม่แก้วจำได้อยู่วะจำได้เจ้านอนบนดอยมันหนาวนะหนาวนะแม่อากาศเย็นอยู่เนอะดีกะน้องมันฝนมันตกวัดเจ้าเนี่ยเกิดบดมันมีทั้งมันตกเจ้าเป็นฝนเป็นลมมาอยู่นอนตกเจ้ามาตกเวียงปะเป้าพี่แม่ตกเตือนเฮ็ดเลยเนี่ยก็กำลังไปถอดเฟือกมามือวันที่10นี่ถอดเฟือกแล้วเดี๋ยวนี้นะดีขึ้นแล้วเนาะเจ้ายกได้ของละยำได้ของละดีละดูแลตัวเองเนอะแม่เนอะเจ้าหมอยังรักเย็ดเดินกันนะ
เจ้า เจ้า แม่บุญรักษาบุญรักษาขอฮับสายอื่นผ่องเด้อแม่เน้อเจริญพรจ้ะ ท่านมหาอยู่คนร้อยก็ขอจากตัวตรงเนอ เจ้าแม่สาธุสาธุ เจ้าขอบสาธุเจ้า เอาเจริญพร6919เน้อโอ้ยมแม่สายทองอินดูอ่ะ6919อุกก่อนเลย เจ้ากับไอ้สาเด้อนั่นแหละไม่สุเปี้ยวศิลาพรสิทธิ์อ่ะมันองละปูนเด้อติดตามท่านหาอยู่เด้อเจ้า เจ้า ต่อจากตุลุงนะเนาะ เจ้าแม่เบอร์ใหม่ เจ้า เจ้า เจ้ากับไอ้สาสาธุสาธุเด้อชัดเจนดีเด้อเจ้า เจ้าแม่สาธุ เจ้า สาธุเอาแล้วเอาสายต่อไปศูนย์เจริญปอนโอ้อินดูแม่สายทองเจริญปอนเจ้าจากตังได้ กับไอ้สาเจ้า เจ้าจากตังได้ กับในกำนันมันดินดำเจ้า อ๋อแม่คำนวณดินดำเนาะโอ้บอกได้ปากคนเหมือนเนาะแม่เนาะ ที่แรกนะว่าจำได้ไปเดียวในโมไมโฮไปถ่ายจะได้ไปอยู่ ดีกะเจ้ามันจะไปที่เช้าป่ะ โอ้ดีมาพอสอฟังสอเนาะแม่เนาะ เจ้าเขาจะไปทำซอยอีก ดีแล้วก็มาหันเปิ่นหมดละแม่มาหันนั่นเจดีเปิ่นประดับประดาชัดเรียบร้อยก็มาฟังซอด้วยกัน เจ้าไม่จะไปเช้าเจ้า เจ้าบุญให้สาแม่เนอะเจริญปอนโยมแม่ เช้ากับไปสาเจ้า เอาแล้วโอ้แม่สายทองประสบความสำเร็จแล้ว เจ้ากับไปสาเจ้าทำไม ติดหลายรอบแล้วหับถึงแบบ ละที่รู้นะก่อนยมแม่ไปมาให้สบายท่านยมแม่เป็นนั้นกระดูกทับเส้นนอนพอได้สุมาได้เด่นจะเป็นเดือนละแล้วก็จะฝากซองไปนะจมูกว่าจะไปวันที่19นี่เจ้าใจโต๊ะว่าข้าจานนั้นน่ะต้นไม้5 พระองค์นี่นะต้นหอมไปอันยมแม่ก็สิลมใส่ซองใหญ่ไปเนาะเจ้าฝากจมูกไปเนาะ เจ้าแม่ดีแล้ว เจ้าอนุโมทนาสาธุเลิศใจโต๊ะแล้วนะเจ้าโอ้ดีแล้วแม่ดีแล้วก็กำลังใจอันพระมหาเนอะอย่างที่3ยังฟังอยู่นะแต่โป้ยใจกายใจบะโป้ยเจ้าดีเจ้าสู้ๆนะทำบุญกันไว้เนาะมันจึงเพิ่นว่าอย่างเนาะอันทำบุญกันเจ้ามันจึงบ่เสียหายจะได้สบายรู้เรื่องไว้หน้าทำบุญกันเจ้าหมู่เฮาเจ้าข้าผ่านนาเฮาเต่งตัดบ่ได้ขัดสนบ่ได้การคาดเงินทองสินทรัพย์จังมีทำบุญกันไว้บ่ได้มองสีสุขแต่บ่ดีขอจันนี้จันหน้านะเจ้าสาธุสาธุใจว่านะเจ้าจะไว้สาเจ้าสาธุเจ้าโอ้กำข่าวกำฟอนมาม่วนแจ๊ะเนาะเอานี้จากทางได้เบอร์ใหม่เนาะเจ้าจังหน้าย่อยเบอร์สุดท้ายเจ้าโอ้ฟังชัดดีเนาะแม่เนาะฟังชัดเจนดีเจ้าใส่แก้วเลยโอ้จะได้มาแอลด้วยเปิ้นก่อนเนี่ยแต่ว่าเนี่ยถ้าจะไปก็ไปที่8เนี่ยเนาะที่8เจ้า18ก็วันพุธได้มานะเจ้าเจ้าแม่18ก็วันพุธแล้วนะเนาะดีกันเพื่อนเขาจะไปวันที่18ด้วยลูกโอ้ดีวันพุธมาแล้งปากกันเจ้าเจริญปอนอีแม่เอาละจะรับสายคนเนอะเอาเจริญปอนสายนี้จากจังใด7900เจริญปอนจากจังใดเจ้าไปสาหันมาหาโอ้อีป่อจากไหนนี่ป่อบริการบ้านเจดีย์3 ยอดโอ้เจดีย์3 ยอดตู้ตั้งแต่ธรรมยาตราเพื่อการศึกษาได้ฟังเสียงป่อฟังทั้งตุลุงมาแล้วเนี่ยโทรหาตุลุงเกี่ยวกับบันไดบัดติดโอ้ดีติดของเขาให้ดีแล้วครับถ้าจะได้ไปอยู่นะท่านดีกันมันโจรงานละอ่อนอันนี้ว่าได้แล้วก็โทรกันเนาะถ้ามันได้ไปก็ไปปัจจัยไปแล้วตัวมาเตื้อแล้ววันเขาขึ้นบ้านใหม่นะจัดกันแต่ว่าไปโจร
นัดกันแต่ว่า ถ้ามันตันก็จะไปอยู่ สาธุป่อของ แต่ ตั ปั น จ เน จัย อะ ไปแล้วไว้สานะท่านเนอะ สาธุบุญทักษาป่อเนอะ กำลังใจ สาธุสาธุเอาละเบอร์ใหม่เบอร์นี้เนอะสถานทั้งหลาย0980052515เนอะ0980052515เจ้าสาธุเจ้าค่ะมาเจ้า เจ้าแม่ เป็นวันมหาที่พุ่นหลายชื่อมาเจ้า อยู่ตั้งแต่วันที่13ไหมแม่ โอ้ไม่ไหวไปเจอเขาวันที่เจ้านี่นะวันที่จะไปหม้อเลยวันที่20นี่แหละโอ้มาเฮือได้กะอีแม่อยู่ไหนอีแม่อยู่ไหนเจซ่อนนะจ๊ะแม่ฉลาดนะจ๊ะแม่ฉลาดแม่ฉลาดเจซ่อนดีแล้วมาเนอะแม่เนอะเจ้าสาธุเจ้าสาธุดีแล้วเอาเจริญปอนพระแม่จ๋าเจ้าพ่อมหาสมชาติเจ้าอีแม่บุญทินฟังอยู่เนอะเจ้าแม่แม่บุญทินอันปันยูสันโปงแม่ลิศเจ้าเจ้าดีเนาะชัดเจนดีเนาะเจ้าตั้งเพศเสียงลำโพงแตกน้อยนะแม่อันแต่เจ้าโอเคละเนาะขอบคุณอีแม่เนอะบุญทักษาแม่บุญทักษาเจ้าเจริญปอน3918กำลังมาจัดการท่านมหาสมชาติเจ้าป่อครับพอแล้วฝนเจ้าซ่อนเลยป่อได้มาแอลก็นี่ป้ากันมาเนอะได้มาครับดีกาที่ป้ากันเพ่ถามหาเฮาเด้อมาวันที่เช้านี่แหละครับดีจะป้าฟังซอท่านมาอยู่นี่เหรออยู่จนแล้วงานพุ่นอยู่จนแล้วงานพุ่นน่ะช่วยครูบาอาจารย์จนแล้วงานดีแล้วสาธุปอเนอขออนุญาตอีป่อฮับสายไม่ญาติแรงคำป่อครับเจริญปอนอีแม่วันนั้นไปบ้านก็ได้ปะกันสกรรมเนอะหน้าเกาหวานปุ๊บจันหวานถูกมาเดียนเจ้าบอกก็เป็นคำไหนก็จะตั้งคือน่าค่ะได้2 เดือนคือจิ้มนะใช่เอาเพิ่มได้ไป5 เดือนเป็นยังเพิ่มเขาจ้องเพิ่มอยู่แล้วเอา5 เดือนหรอกเจ้าแม่วันนั้นบัดได้ไปแอวหาไปสักคนนะไปเยี่ยมปอจันไปเยี่ยมลุงมีไปเยี่ยมปอทองแล้วก็ปิกมาบ้านปิกมาก็ไม่ได้อู้อย่างไผนักพ่อฟังไปประจ้าแม่ก็ว่าจะไปนอนกุฏิเก่าที่ประจ้าเนี่ยจะไปเพียวไปพัดทุกปีคำจะได้ปะกันสักคำว่านั่นน่ะบัดได้กับยาแรงมาปาไปกิตุมานี่โหยังบอกตั้งหน่อยยังบอกคำไหนกันเจ้าน้องสบายดีเนาะสบายดีเนาะดีแล้วดีมาเขาไปไปอ่ะเนาะเจ้านักอะเจ้าสาธุแม่สาธุบุญทักษาเนอเจ้าเอาแล้วสถาญาติโยม098เนอะ098005215เบอร์ติดใจกูเตือนนี่แหมเบอร์1มาอยู่นี่เจริญปอนมัสการเจ้าเอาจากทางใดอีแม่จากทางใดดีฮะโอ้ยอันเสียงมัดแตกตอนเข้ารายการตะกี้ว่ะเป็นอย่างว่าแม่นอาบน้ำมาใหม่อ่ะบอกว่าหอยมเปตะกี้ตอนวันนี้ออกอากาศหลายชั่วโมงแล้วไปบอกตอนเจ้ากะตอนมาแรงนี่กำ1แล้วก็ตอนตะกี้1 ทุ่มเขาไปออกอากาศไปที่ลำปางน่ะเสียงก็เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเร็วลงไปอ่ะพอมานี่ก็ต่อตุ้ลุงยองมาสัก10 นาทีรู้สึกว่ามันเสียงแตกไปเลยนะก็ยังดีกว่าเจ้ากะเจ้านี่เสียงตุ้ลุงนี่เสียงเหมือนคนเฒ่าอ๋อล่ะ
เจ้าแล้วไม่เจ้าเจ้า เจ้าโยมปี้จะขอฮับสายอันนี้กำเนิดเปิดมา2-3 รอบลุดติ๊กติ๊ก เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งขอนมัสการแทนที่ไทยเพื่อนไทยตัวเนอะ อ๋อเจ้ามัสการมาเจ้า เจ้า ถ้าจะอู้ร้อยเปิ้นขอกลัวว่าไปเจริญพรแทนท่อนวะ บอกเปิ้นเนอะคือเติงหาเราไปทั้งปุ่นเดี๋ยวจะแวะหาเปิ้นอยู่โยมปี้ จ้านมัสการเจ้า สาธุโยมปีอัมภัยเนอะปีอัมภัยปีประภัยเนาะโอ้เปิ่นช่วยอาตมาโครงการธรรมยาตราเพื่อการศึกษาเจริญปอน ไปเจ้าจากลำปางนะจ้าไม่น้อยอุตุดีอะเจ้า โอ้อีแม่ได้ยินเสียงอีแม่แล้วตะกี้บัดตันกะที่ออกลำปางอะ บัดตันสกัมนะเจ้า บางโทรลูกโทรมาว่าแม่อันหลานโทรมาแม่ก็ปอดที่โควิดโอ้นั่นเนาะเจ้าเดี๋ยวเนี่ยว่าเป็นยังรักษาได้อีแม่โอ้ไปให้มันเป็นอย่างเนาะพระอาจารย์เนาะมันจะมีภูมิต้านทานดีขึ้นโดยซ้ำไปน่ะบัดต้องวิตกบัดต้องกลัวขนาดนั้นเพราะว่าทุกคนจะเจอหมดไอ้แม่บัดต้องห่วงมันเจอหมดแต่ใช่เจอเร็วทุกคนนั่นเนาะใช่ต้องบัดต้องนี่บัดต้องไปให้ไปห้องไว้อย่างเสียกำลังใจบ่ได้กินยุกกินยารักษาตัวเองบัดต้องห่วงกันนะมันจะดีขึ้นแน่นอนแม่แม่หูกับลูกมาลาที่อยู่สหรัฐมาแม่ลูกอันปีลงติดโควิดนะแม่พี่หลานโทรมาให้ย่าน้องอยู่กับไฟแม่ติดโควิดปอดติดโควิดว่ะถ้าน้องถ้าตรวจอันนี้มาตรวจส่งมาตรวจเท่าไรน้องเป็นนะมาอยู่กับยาเพ่นกตูเจ้าโอ้ดีบ้านไหนเพ่เจ้าไว้สาเนอสาธุบุญรักษาแม่เนอเจริญปอนแม่ย่าโอ้หายไป10,000นี่แม่ย่าสมจิตนี่หายคือไอ้ตัวบัดตันมาคนเท่าตัวบัดตันนี่ร้อนบัดตันน่ะ80 ปลายแล้วผมก็เลยแต่ก็ฟังอย่างเดียวฟังทุกวันนะทุกลูกไก่หันหน้าหย่าขนาดบัดเดียวนี้บัดได้จะไปแอวสวนทอนมุนีนะก็นั่นกะม้าบัดได้ส่งออกอากาศจะไปเนอะอย่าไปหาเนอะเจ้ายกแม่ก็กดบัดได้ก็มตันกดบัดได้ก็มตันก็ว่ามันเท่าแล้วมั่วมาตันอ่อนนี่แหละสาธุตันแล้วเดี๋ยวฟังอย่างเดียวนั่นแหละชัดดีเจ้าโชคดีเจ้าบุญรักษาแม่เด้อแม่ยาสมจิตเจริญปอนจากตั้งได้จากห้องแม่หลวงห้อยไข่แม่สายเจ้าโอ้ห้อยไข่แม่สายเขาไก่ไปแม่สายมันปะกันสักกรรมน่ะเจ้าอันเป็นเรื่องมาที่มันเจ็บหางมันอ่ะเจ้าแม่พระอาจารย์มีหญ้าหงใบแถวนั่นก็หญ้าบอกอันอู้กับอาจารย์ที่เปิ่นเคยรักษาแล้วเปิ่นว่าอันหญ้ามันจะเลียอยู่ไหมบัดเดี๋ยวนี้จะใจอันยาอันปฏิชีวนะยาแก้อักเสบน่ะคือมันกินช่วงที่เขาอยู่นี่3 วันต่อจากนี้นะจะตันอยู่มันแผลจะแห้งอยู่ไหมที่ผ่านมามันไม่ไผดูแลมันน่ะที่จริงมันก็เป็นอย่างยาถ้ามันเลน่ะคนเรายังเอามาต่ำดีกินหน้ามันได้อยู่ยาหงไว้เอาใส่แผลเดี๋ยวทำมันมีเดี๋ยวจะลองใส่ผ่อนเนาะแม่เนาะเจ้าบุญรักษาเนอะแม่เนอะโอ้โทรมาถามหาอีกก๊อตจะเล่นก่อนจ้ะเนาะเป็นประเด็นเรื่องมาเนอะเสถาจะเล่นปอนน้ำมันกระจานเจ้าเวิร์กไผ่เดิมไหมยายพรยายพรกะเจ้าอ๋อเจ้าอาหมาเจ้าเป็นที่ไงมีแล้วแม่แต่มันมีเวลากินเดี๋ยวก่อนออกรายการแล้วจะมาบลื้นสักครั้งเดี๋ยวจะชมกินหมดเลยกันยังมีอยู่โยมแม่ไล่ถึงวันเม็ดเมื่อที่5 วันถึงแค่นั้นจันโควิด
ดีกันเอาต่ออีกก่อนนะอย่าหับสายอื่นก่อนเนอะยายเนอะจ้าลูกบนหับสายยายเนอะจ้าใส่ได้ที่บ่ได้วางกำเตอวางเฮากำเจริญปอนนี่แม่จากไหนเจ้าอยู่สันทรายเจ้าโอ้สันทรายเนาะเจ้าสันทรายคลองน้อยกะเมืองฝางเจ้าสันทรายเชียงใหม่เจ้าอ๋อสันทรายเชียงใหม่ฟังชัดเจนดีเนาะจะได้ไม่แอลกว่านี่เราแม่คนถ้าโดนกักตัวแม่ใครไปกันนาหากิจกรรมวันหลังก็โทรมาเนอะแม่เนอะออกรายการแล้วโทรมาก็ได้ถ้าเขามีโอกาสไปทางพุ่นเนี่ยเขาก็จะแวะหาเจ้าถ้าใครหันกันก็หันกันเนี้ยแล้วไปเจ้าขอบคุณสาธุขอบคุณนี่แม่เนอะบุญทักษาแม่เนอะเจ้ากล่าวไหว้ศาลเลยเจ้าสาธุสาเลยเจ้าฟังเสียงแอบแหกไม่ออกนั่นครับมีเวลากินยาเถอะแม่เจ้าเจริญปอนแถมสาย1 7274โอ้อันนี้ดังใดโอ้มีเพลงให้ฟังนะขอเปลี่ยนสายเนอะจะรับสายแล้วเจริญปอนกำนมัสการเจ้าแม่ฟังอยู่เนอะฟังจากบันไดแนะนำตัวจีมเจ้าอยู่เจ้าโฮมเนาะตำบลวิเศษนครลำปางเจ้าอันนี้เมตตากันบ้านใหม่เรายาวไม่เรายาวแหละอันนี้เบอร์ใหม่นี่ไม่เรายาวนี่เจ้าเขากุเตียมันติดพระอาจารย์เจ้าอีแม่ชื่อหยังแม่แสงเดือนเจ้าแม่แสงเดือนบ้านใหม่เรายาวอีแม่ฮู้จักอันนงก่อนอันนงรูปดีอีจ้ะไม่เรายาวอันนงรูปดีแม่นก่อนบักกอนเป็นอยู่กรุงเทพเดี๋ยวมาอยู่บ้านเฮาขนาดนะมาอยู่บ้านใหม่เรายาวนี่แหละใช่อันนงอีกอ่ะชื่ออันนงอีนะอันนงรูปดีจะแม่นรูปดีก็แม่นมันอันนงมีหลายคนบ่เป็นอย่างเจ้าสาธุบุญทักษาแม่เนอะเจ้าขอบคุณอีแม่เนอะบ้านใหม่เรายาวเปิ่นฟังอยู่ดีใจคนบ้านเดียวกันเจริญปอนเจ้าแม่บ้านนาแก่เจ้าเขาไม่เหมาะจังหวัดลำปางเจ้านาแก่วันนั้นเขากายอยู่จ้านาแก่นี่นาแก่วันนั้นไปบ้านผาแมวนะแม่ฮะโทรยากอะเนาะโทรยากล่ะบทติดเห็นเลยคนเปิ่นโทรนักเนาะเจ้าอาจารย์เจ้าสาธุแม่บุญทักษาเนอะบรรณาแจ้โยมเรนูชัยวงศ์โยมแม่เรนูกำไม่สาเจ้าติดแล้วเลยกันดูด้วยเจ้าเนาะวันที่3นะเจ้าแม่จะไปนะเจ้าแม่ปากันนี่เนาะวันที่20กะมาฟังซอไงแม่เจ้าจะไปฟังซอเจ้าพอเข้ามาฟังซอเนอะเจ้าหอไม่ค่ะถ้ามี5ปัดหูจีเอามาหูจิบสาธุเจ้ากลับไปสาธุแม่เจริญปอนกำนมัสการเจ้าระมหาอีแม่อย่างนี้เสียงเฮาสายเป็นคิดกันเชียงมันหมู่3อำเภอเจ้าโฮมจังหวัดลำปางเจ้าเชียงวันฟันกันหลายก็เจ้าหลายเจ้ากันทั้งทุกตนทุกองค์แล้วก็ดีกันบัดนี้เจ้าน่ากะเปิ้นนั้นบัดเดียวแฟนรายการเปิ้นโทรกันนักอันนี้เขาแบ่งเวลาให้เปิ้นโทรจัดนักนี่นะก็ยังบ่หมดคำเดียวนี่เองแม่ก็ปั่นกันโทรวันนี้นะเป็นดีเด้อสาธุบุญทักษาอีแม่เนอะวันหน้าจะไปแอวใจโฮมกันก่อนสาธุเจ้า
เอาเจริญปอน1262พ่อสุชาติบ้านประแดงหลังมอเลย โอ้อีปอมาแล้ว มาหำแล้วฟังตลอดแล้วได้ละ โอ้ดีแล้วเนาะทุกตนทุกองค์ อยากให้ถามว่ากับเจ้าเลยเพิ่นปุกเสกเกี่ยวพระเวทสุวรรณ เจ้าปอง เอาไว้บริภาคโดยภาพนั้นเป็นยังไงท้าวเวสสุวรรณ เอาไว้ตัวพระอีกอะเอาไว้บริภาคโดยภาพเวลาเป็นยังไงก็ท้าวเวสสุวรรณก็อยู่ติดตัวเฮาแล้วเนาะถ้าอู้ถึงว่ามูลนิธิมันผ้าหลายองค์เลยเอาไว้ที่บริภาคจ้ะแล้วแต่เขาหันเหมาะสมกับอีปอเนาะเขาอีปอหันเหมาะสมว่าใจถ้าเขาว่าเหมาะสมมันก็เป็นยังเป็นยังเนาะจ้าปอได้จ้าสาธุปอบุญทักษาปอเนอบุญทักษาอีปอเนอเอาสายนี้4823จากดังได้รายงานตัวจิมจากไม่อายเจ้ารู้จักเวลาไม่อายขอโทษเวลาน้อยอย่างก็เวลาเจ้าเลยไม่อายขึ้นมาเจ้าอันตุเดินไก่แล้วนะเดินไก่ไม่อายวันนั้นตุเจ้าวันนั้นท่านมาเจอกับเจ้ามากะวันนั้นสมัครประกาศเจ้าลูกค้าสมัครประกาศเจอก่อนเจอตุก่อนผมเจอกะบัดได้เจอค่ะบัดได้ลงไปไม่อายอะค่ะบ้านอยู่สูงขึ้นไปแหมล่ะบัดได้อยู่ใกล้ตางเนาะขึ้นดอยมาแหมประมาณ8 กิโลอะค่ะโอ้วันหลังบอกเนอจะเดินขึ้นดอยไปได้ท่านเจ็บขาหายแล้วยังค่ะดีขึ้นแล้วพอได้พักแล้วก็ดีขึ้นแล้วนะเพราะว่ามันอักเสบข้าเจ้าขอแนะนำนะของท่านเอาไปบอกด้วยการเนี่ยปะแกมันนุ่มนะเจ้าสักกำมือสักนิดกว่าใบนะเจ้าท่านเอามันล้างแล้วก็เอาไปต้มมาเจ้าพอน้ำเริ่มเดือดท่านก็เอาไปบอกด้วยการต้มนะเจ้าน้ำบอกด้วยการต้มแล้วก็ท่านก็เอามาฉันทายน้ำชาท่านฉันน้ำชาก็เจ้าดีล่ะดีกะท่านมาต้องปวดท้องผูกขอสิมาเลยเจ้ามันต้องกลัวว่าจะท้องจะผูกกันอย่างไม่จะทายสม่ำเสมอเลยนะเจ้าดีเดี๋ยวจะสงสารวันนั้นนะแต่ว่าถ้าอยู่จำบุรีจะเอาไปแล้วคิดให้ฉันนะเดี๋ยวจะไปเมืองฝางอยู่เนี่ยไปเมืองฝางนิยมมาแอลก่อวัดน้ำบ่อสวาจะมาก่อนนี่ข้าเจ้าขัดไปเจ้าเขาอยู่ข้าเจ้าขัดไปเจ้าอยู่คนเดียวเจ้ามีลูกมีหลานเจ้าอยู่คนเดียวมาบ่ได้เนาะสาธุเจ้าอายุ7มันก็มาไก่กันก็น้ำบ่อสวาสางเจ้าบ่มีโลดแต่เจ้าเนี่ยกระจวนกันหลายคนกระจวนคนมีรถจวนคนมีรถไปถามท่านมหาก่อนต้องไปถามท่านมหาท่านมหาจะไปก็ถ้าไปจะไปเจอคนที่ได้จวนกันมาเนื้อมุทิตาสักการะมุทิตาจิตวันเกิดของหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ครูบาอาจารย์ไปกันนักเองไหมเจ้าอันนี้จะฟังเตียนนั้นนะเจ้าจ้ะเนื้อปากันพูดจะฟังอยู่ที่9175เนี่ยก็ที่ใช้ประกาศสถานที่ก่อนปะกันปุณเนอขอให้ท่านสุขภาพใจสุขภาพกายแข็งแรงนะคะสาธุบุญทักษาเนื้อมาเนื้อสาธุค่ะเจ้าศรัทธาทั้งหลายเนาะอันนี้เบอร์ใหม่แน่นหนานะอาตมาแน่นหนาอาตมาบัดได้จดสักคนเนอะกลายเป็นว่าวันนี้มันบ่มีประกาศจดด้วยจัดรายการสดบางครั้งมันบัดได้เตรียมตัวศรัทธาไม่ก็ดีกรรมอาจจะจดจะเขียนก็ปัดตันนะขอสู่มาเจิมเตะบัดได้บันทึกเบอร์ไว้สักคนละวันนี้นะตอนยังมีเวลาอยู่0980052515เนอะเจริญปอน8664โอ้เล็กดีติดแล้วว่ามาได้แล้วนะอีแม่อู้เลยกะอู้เลย
อู้เลยจากไหนจากทางใดไอ้แม่ปิดวิทยุก่อนบอกอ๋อแหละอู้เลยกะจากไหนรายงานตัวจีมอ๋อดีกะฟังชัดอยู่เนาะแม่เนาะก็อยู่ฝั่งซ้ายๆมันจากเมืองพานจังหวัดกระจายจ้าโอ้เจียงไฮ้ดูเมืองพานจะได้มาแอวได้เบิ่นวันนี้ด้อยนางแก้วเมืองพานนี่มาก่อนโอ้เจ้าไอ้เนาะก็อยู่ฝั่งซ้ายใช่เจ้าฝั่งซ้ายเคยไปแอวตุเนอแม่เนอไม่ก้านดูขนาดคอแตกไม่ก้านอยู่สาธุนะแม่นะบุญรักษาแม่เนอจ้าโอเคเอาสรับสายก่อนนะแม่0383เนอจากทางใดจ้าไปฝากจ้าแม่อุ้ยอินเนี่ยเจ้าโอ้แม่อุ้ยอินแม่สาบเสมออันนี้นอนดึกนะเข้าใจกินยาเลยแม่เจ้าอีแม่เดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวจะกินข้าวทางไหนบอกออกเจ้าเป็นวันได้เป็นไส้เป็นเฮ้ยนะเจ้าเนาะเป็นดูล้ำพอมาได้ทานได้ยังเนาะเจ้าไม้มันดูดเสียงไปหมดนะเจ้าไม้ตุปินุมบดีไม้ตุปินุมบดีมันดูดเสียงเขาเจ้าไม่อุ้ยเป็นกำลังใจท่านนะเจ้าเจ้าขอบคุณอุ้ยเนอขอบคุณอุ้ยเจ้ารักษาสุขภาพเจ้าบุญรักษาทุกอ้าวสายตีลุดไปเนอะไปพอจะมีเวลาอยู่แหมประมาณ10 นาทีกันแล้วกันเนาะศรัทธาญาติโยมวันนี้สารธรรมบ่ได้อู้อย่างนักอู้แต่เรื่องนายแดงกับอันนายก๊อตเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่เมตตาเขาเนอะเจริญปอนเนอะฮับใส่แล้วเนอะจะได้เขาบ่ได้เปิดไมค์บ่ได้เปิดลำโพงอย่างโอ้เดี๋ยวเนอะเขาบ่ได้ยินเนอะเขาบ่ได้เปิดลำโพงที่พอก่อนสายตะกี้บ่ได้เกิดลำโพงเนอะสุมาเตอเจริญปอนเจ้ากับนมัสการเจ้าแม่1971จากตั้งได้รายงานตัวสถานีวิทยุฟังจากไหนเจ้าฟังจากที่ลำปางเจ้าอยู่หน้าวัดจิตสาวเจ้าโอ้ไข่นี่ป้าจันเจ้าป้าจันกะโอ้ป้าจันกะฮู้จักเฮาอยู่กะถ้าป้าจันฮะคุณโทรมาครั้งแรกแต่เจ้ามาตั้งหลายครั้งป้าจันเขาเป็นปีอ้ายของเป็นตุ๊กปีของปีนานวิชานะแล้วเจ้าป้าจันฮู้จักก่อนปีนานวิชาที่อยู่กับหลวงปู่พระราชจินดานายกเจ้าฮู้จักอยู่เจ้าโอ้เนาะฮู้จักกันอยู่เนาะเจ้าขอบคุณป้าเนอโทรมาเป็นกำลังใจกันเนอะเจ้าเป็นกำลังใจโอ้สาธุมีความทุกข์เยอะๆนะเจ้าสาธุบุญรักษาป้าเนอสาธุเจริญปอนจากตั้งได้
อ๋ออาจารย์สมศาสตร์กับเจ้าแม่นแล้วตัวจริงเสียงจริงบ้านนาแจ่เจ้าเราบ้านแม่บุญรักอุทิเดชบ้านนาแจ่เจ้าเขาเป็นหมอดลำปางน้าแจ่อยู่แถวใดนี่เห็นไหมฮะเขานึกเขาไปวันนั้นเขาไปซบปาดนะซบปาดซบเตินจะเข้ามาแหมจัดไก่เจ้าอ๋อวันน่าจะไปเอวเดอแมนเนอร์เจ้าจุดกดจึงบัตันเขาจึงบัตันนั่นสักเดียกำลังดีจุดนั่นติดข้างแรกเจ้าโอ้ดีกะดีแล้วเขาซ้ำบัได้จดเบอร์อีเมลไว้ประเด็นนี้นะไผเป็นไผบอกว่าเปิ่นโทรมาพ่อเขาบ่มีประกาศจดอีเมลไม่กดดิกรรมโทรศัพท์กดดิกรรมเนี่ยมันมีอันประกาศจดนะบุญอย่างบ่โหนี่เนาะโทรติดเนี่ยโทรประกาศแล้วนะถ้าโทรมาตั้งจังหวะน่ะทุกส่วนทุกวงดีแล้วกันดีแล้วเจ้าเป็นกำลังใจให้กันเนอแม่เนอบุญรักษาแม่เนอเจริญปอนเอาละครับสายนี้ก่อนสายนี้จากทางใดเอ่ยโอ้ดับปิ้งเห็นหรอครับแล้วนะจะได้อีก8 นาทีอีก8 นาทีสายนี้จากทางใดเจริญปอนนมัสการเจ้าอีแม่จากวันที่14แม่โทรมาจากไปบุญรวงปัญญาดอยสะเก็ดเจ้าแม่เจ้าวันนั้นแม่ขึ้นไปวันที่14อีแม่เจออันติมาส่งหาห้องป้ากำใจกันไป3 คนจึงลูกเขยกับลูกสาวอีน่ะวันนั้นอันเขาลุกไปว่าอันเขาตื่นตี 2นี่แม่เขาตื่นตี 2มาจัดรายการแล้วก็อันตอนกลางวันเขาก็นั่งนี่ถึงฉันเพลนแล้วสักกรรมเนี่ยก็ทำมีไผมาศาลาเป็นเนี่ยการนี่เขาก็ว่าศาลาเขาอยู่นี่เขาก็คงจะพออย่างอีเนี่ยก็เลยเข้าไปไหนบอกเขาอีแม่เขาบอกเขาอีแม่ไปสักกรรมเนี่ยเขามาบอกเขาว่าตะกี้มีโยมมาหนังท่าท่านอาจารย์นี่ว่าโอ้อินดูแต่เนาะมันกัดตายามแต่เขาลุกไปกำเดียวอีแม่มาลูกเจ้าแม่ขึ้นไปไหว้พระธาตุแล้วขึ้นไปไหว้พระเจ้าศรีสมรแล้วแม่ก็ทำบุญแล้วเนาะพอดีแม่ลืมแว่นจ่าที่แม่ขึ้นไปแล้วก็แม่ทำคนงานว่ะบะมีพระเจ้ามาแต่คนงานบอกว่ามีตุ้ลุงเพิ่นมาปักคดอยู่ตะวาแล้วโลเลยแม่บอกคนอย่างใดเนาะเพราะว่าคนสูงดำๆอย่างเนี้ยแม่ก็ตึ้งนึกถึงใครอยู่ท่านมาหายเนาะแม่ก็เดินเลาะไปติดข้างครัวฮะนะแม่หักเป็นหันตางพวกแม่ก็เลยกลับมาเดี๋ยวลูกเคยแม่ว่าเพิ่นลืมอ่านโทรศัพท์มาแล้วแม่แม่ลืมเบอร์เพิ่นนี่เนาะแม่ไม่ได้โทรเบอร์แล้วก็เลยน้องแล้วก็เลยไปห้องหาทานตัวลุงเนี่ยผมได้ยินเนาะเจ้าแล้วแม่ก็ลุงแล้วก็เลยกลับมาเหี่ยอินดูอีแม่อินดูอีแม่บ่ได้ปะกันสักกรรมนะอุตส่าห์มาแต่วันหน้าลูกเคยจะปาไปพอดีวัดบุญยวาสก่อนนะเจ้าอันเปิดโทรอีแม่นี่เบอร์เดียวนี่เขาบัดตันจดจะได้อันวันหลังอีแม่โทรมาแหมไม่เด้อเป็นอย่างเจ้าวันข้างหน้าถ้าแม่ไปว่าคุณแม่จะโทรไปแหมแม่ได้เบอร์แล้วเนาะแม่ได้เบอร์แล้วเนาะเจ้าเป็นคนก็เคยแม่เป็นคนแจ้งโฮมมาเจ้าโอ้ดีกะคนแจ้งโฮมนี่หูตีตังหมดอ่ะคนแจ้งโฮมสาธุบุญรักษาแม่เด้อสาธุแม่เจ้าได้หันบ่ได้หันกันสักกรรมได้ยินเสียงกันกับพ่อแม่เฮ้ยเขาก็ข้องใจว่าไผมาหาเนาะฮู้แล้วอีแม่โทรมาก็ดีแล้วเจริญปอนแม่น้อยตาถูกเจ้าอีแม่โตยมาเพ่อยู่รู้บันนอนบันรับบันนอนทั้งเดียวพ่อว่าอย่างวันเดียวนี่มันได้ยินเสียงท่านเดี๋ยวไปกินยาเห็นเลยเนาะเจ้าเดี๋ยวก็จะกินแล้วอีแม่น้ำอุ่นมีหันละกินน้ำอุ่นกินอย่างกินน้ำอุ่นเจ้าหายกับวันผูกหายแน่นอนเสียงยังก็บันนี้วันนี้น่ากาลำโพงแตกกินยามันหายกันนะลุงเนอะสาธุบุญรักษาอีแม่บุญรักษาแต่ตัวไม่หายอยู่ก็ได้ยินเสียงมันออกอันนี้ลงไปน่ากา
เจ้าเจ้าไว้เจ้าเจริญปอน3903เจ้าดูโทรใหม่ล้อไหนจะได้กำลังจะได้แถม5 ตั๋วอ๋ออินดูอ่ะอันนี้มาจากเจ้าเจ้าอีแม่ยังด้านไหนเจ้าเมตตาเมตตานะกะเจ้าเมตตาได้ยินหมาจะได้จัดเงินเลยนะกะถ้าเพิ่นออกอากาศอย่างอีกก็มีโอกาสได้อู้กับอันศรัทธาญาติโยมห้องเหมือนกันเนาะเหมือนเตื้อยังแควนหน่อยเจ้าเจ้าได้ไปตัวเองได้ไปมันไก่เนาะเจ้าแม่วันหน้ามันไก่ๆกันเนาะไก่ยังมาเจ้าโฮมจะเนาะเดี๋ยวถ้าไปเจ้าโฮมเขาจะไปแวะหายแม่อยู่บ้านแม่ตาในเขาจะไปแอวสักวันเจ้าตื่นแม่พองตัวเจ้าเขาจะไปแอวหาสักวันบุญรักษาแม่เนอใจเนอท่านเจ้าเอาละศรัทธาญาติโยมเนอตอนนี้เวลาใกล้จะหมดเวลาแล้วค่ำคืนนี้ศรัทธาทั้งหลายที่เป็นกำลังใจเจริญปอนเป็นสายสุดท้ายเนาะเจ้าแม่ทองคำเจ้าเสียงเป็นวัดอ่ะลูกใส่หมวกก่อนอ่ะใส่กายแม่เมื่อนั้นจะได้ฮะแต่เจ้าเมื่อนั้นวันนี้มันจัดรายการอยู่2-3 รอบใช่ไหมไม่ใช่เสียงนะไม้ตุ้ลุงหนุ่มมันจะดูดเสียงเขาอ่ะเสียงแม่นะกระทั่งแม่เนี่ยมันอู้หนักหรอนะเจ้าแท็กกี้อย่างตอนผ่านพ่อครูนะแต่ถ้าฟังพ่อครูที่ไปวาดรูปอ่ะเจ้าแม่ต้องมีเสียงอ่ะเจ้านั่นน่ะมันเตือเสียงถ้าเขาของเขานี่เวลาใจเสียงนักปั่นป้อนอย่างนี้แต่เขาจังใจเสียงนักมันเลยมีปัญหาเส้นเสียงว่าหลังต้องถนอมเสียงไหมเจ้าลูกป้อนตุ้งผ้าเห็นเนอะตุ้งผ้าหนาๆเนอะเจ้าแม่ขอบคุณเนอะเป็นห่วงแม่ทุ้มแม่นี่ไปหมดแล้ววันมันต้องนอนในป่าแล้วเนอะอยู่ในป่าพวกเพราะว่าเดียวฝนจะตกอ่ะบอกเป็นยากางเต้นอยู่พุ่นอะไรขี้ข้านรอดได้ไหมเป็นห่วงสาธุเนอะแม่เนอะบุญรักษาเนอะบุญรักษาเตรียมเพลงเนอะเอาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกสายทุกเสียงเนอะตอนนี้ก็งดโทรแล้วเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรายการสารธรรมในช่วงของยามกลางค่ำกลางคืนอาตมาภาพพร้อมกับท่านพระอาจารย์ชัยวัฒน์นาคเสโนตุลุงยองต้องขอบคุณศรัทธาญาติโยมที่เป็นกำลังใจกันบุญกุศลที่อาตมาและครูบาอาจารย์ได้มาก่อร่างสร้างแปลงยังพระธาตุเจดีย์42 เมืองที่นี่ก็ขอปกปักรักษาศรัทธาญาติโยมให้ท่านเจ้ามีความสุขความเจริญทุกผู้ทุกท่านทุกผู้ทุกคนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังนิพพานังปรมังสุขัง